คุณหลวงปู่ทองสิริมังคละมหาธีระขอน้อมบูชายังถวายความเคารพหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมทองวรวิหารขอถวายความเคารพท่านอาจารย์เจ้าคุณพระอมรเวทีหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปอาจารย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมทองพระมหาธีรานุธีระอันมีท่านพระครูพุทธศาสตร์สุปฏิพระมหาประเสริฐสิริปุญโญเจ้าคณะตำบลดอยแก้วผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมทองพระมหาธีรานุธีระพระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนเจ้าองค์ขอโอกาสกับบรรดาศรัทธานักศีลนักบุญพระโยคาวจรผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนทุกท่านในกาลค่ำคืนนี้หากว่าเป็นวันสำคัญของโลกที่เรารู้ว่าเป็นวันวิสาขบูชาในวันนี้ได้มาตรงมาแม่นตั้งในเดือน15ขึ้น15ค่ำเดือนเก้าเหนือหรือว่าเดือนเก้าปีอันเป็นประเพณีแห่งพระราชเจ้าเข้าพรรษานับตั้งแต่ได้สักการะบูชามานานประมาณได้หลายร้อยปีนับตั้งแต่ในปีพุทธศักราชจะได้2660ปีนั้นพระรัตนราชพระเมืองแก้วได้มาอัปปนาสร้างยังวิหารจตุรมุขอันเป็นที่บรรจุแห่งพระบรมธาตุเจ้าพระกิณธาตุเจ้าสรีจอมทองนับมาถึงกาลปัจจุบันนี้ได้509 ปีศรัทธาพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้มาอัปปนาบูชาศรัทธามาบูชามีข้อสร้อยแม่เมนเป็นต้นได้มายังสร้างยังวัดวาอารามวันนี้ศรัทธาเราท่านทั้งหลายได้มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาได้พบแต่งหน้าตาตานมายังเข้าดอกดอกไม้รูปเทียนมาบุภูคาราชาทั้งหลายได้มาสักการะบูชายังพระทักษิณโมนีท่านเจ้าอันเป็นที่ภาคไหว้สายังเทวบุตรเทวดาของบุญมนุษย์และเทวดาทั้งหลายในหมื่นโลกจักรวาลจะได้เสด็จมาบูชายังพระทักษิณโมนีท่านเจ้าในค่ำคืนนี้เมื่อเวลาอันเป็นมหามังคละได้พร้อมกันก็จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยโดยหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมทองจะได้จุดธูปเทียนบูชายังพระติอะไรลักษณะพระแก้วเจ้าต่างๆประการและหลังจากนั้นท่านพิธาจารย์จะได้นำเอาท่านทั้งหลายได้กล่าวคำบูชาไปไหว้พระตั้งใจสมาทานเรียนจะสิ้นสืบไปพระกาลปัจจุบันนั้นจะได้จุดเทียนอันเป็นมหามงคลต่างๆโดยหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปอาจารย์จะได้จุดเทียนพุทธวิปัสสีและจะได้รับเกียรติจากผู้ล้านคุณหลินหมู่ฉลามเยาวราชอันมีคุณแม่จิราพรนัทธรรมนัทนัทธรรมพัฒน์คุณสิริทิพย์นัทธรรมพัฒน์หลินสีนุ้งและคุณปาริชัดนัทธรรมพัฒน์แนนวิทาทั้งสามท่านจะได้ตั้งจิตบูชายังเทียนมงคลหวาบูชายังพระทักษิณโมนีข้าเจ้าและจะได้รับเมตตาจากหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปอาจารย์จะได้เมตตาจุดเทียนมงคลซ้ายตามลำดับและจะได้เรียนเชิญท่านแม่ชีอมรศิริอินทร์ปทุมได้จุดเทียนยังนวโมพุทธรักธรรมในเล่มที่1และแห่ง8ท่านนั้นก็ขอเมตตาได้รับความกรุณาจากผู้ปฏิบัติธรรมนักศีลนักบุญที่อยู่ร่วมประ
พฤติปฏิบัติธรรมมีคุณแม่กนกวันสิทธิบางบุญเป็นต้นพร้อมกับคณะแห่ง8 ท่านได้อธิษฐานจิตสุเตียนนวโรกุตระธรรมเป็นเล่มและก็ได้รับเกียรติจากคณะผู้ปฏิบัติธรรมวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมทองจุดเทียนยังทักกัน4 แห่ง 4 เล่มในการรับปัจนั้นก็จะได้เข้าสู่พิธีการและท่านอาจารย์ทุกคนได้มารับเวทีพรชยาพินันโทผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมทองจับเมตตาอธิษฐานจิตจุดเตรียมทำบาตรน้ำสาครน้ำพระพุทธมนต์ในค่ำคืนนี้และหลังจากนั้นจะได้เชิญคุณแม่กนกวันสิทธิบางบุญจุดเทียนยังขัน5 โอชาอันเป็นบูชายนคุณแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าคุณครูบาอาจารย์ผู้เวิร์กรรมฐานบูชาคุณแห่งวัดกรรมฐานสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานและหลังจากนั้นท่านพระครูพุทธศาสตร์สุปนิพระมหาประเสริฐสิริปุญโญเจ้าคณะตำบลไรแก้วผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระคณะเจ้าสรีจอมทองจักได้เมตตาเยื่นโยงองค์การยังขันแก้วเจ้ากัน5 ประการเป็นที่เรียบร้อยจะได้รับเมตตาในหลวงพ่อเป็นเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีจะได้โปรดเมตตาอธิษฐานจุดเทียนใจอันเป็นมหามังคละเป็นใจยามงคลกำเอาท่านทั้งหลายศรัทธาพ่อแม่พี่น้องในค่ำคืนนี้นั้นหากว่าจะได้เริ่มประกอบพิธีกรรมศรัทธาพ่อแม่พี่น้องเมื่อได้ปิดโทรศัพท์ใจระบบสั่นในขณะที่พระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ก็ได้จำเริญบทพุทธคุณด้วยบทว่าพุทโธภควาพุทโธภควาไปใกล้ๆอาลาต่อเต้าจนกระทั่งได้พิธีกรรมการที่พระสงฆ์จะได้เจริญพระพุทธมนต์นั้นเพื่อแล้วเสร็จศรัทธาพ่อแม่พี่น้องจักได้บูชายังบุญแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายหากว่าจำไม่พบพุทธคุณแห่งพระพุทธเจ้านั้นอัปปมาโนพุทโธคุณแห่งพระพุทธเจ้านั้นหาประมาณบ่ได้หากว่านับโดยพุทธคุณโดยพิสดารมี56นับเอาคุณแห่งที่เราตั้งทั้งหลายได้กล่าวบทนมัสการมี3 ประการมีพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณแห่งเอาเจ้าตั้งทั้งหลายหากว่านับเอาพุทธคุณทั้ง56 ประการนั้นเจ้าโดยย่อเอาไว้9 ประการก็คืออักสัมวิสุโลปุสัพุภะนะโมพุทธายะเป็นต้นเอาตั้งทั้งหลายจะได้จำเริญบทพุทธคุณบูชายังคุณพระสักกินะโมลีข้าเจ้าอันเป็นพระบุคคลป่าแห่งพระคำมองจงเจ้าแห่งอุสลีสัมปัญญูพระพุทธเจ้าเบื้องตั้งขวาเอาจะได้มาสักการะบูชานอกจากเราจะได้มาสมโภชยังองค์พระมหาจินาคเจ้าแล้วเอาท่านทั้งหลายจะได้มาเริ่มมาบูชาสักการะผู้เป็นมหามังคละเจ้าทั้งหลายหากว่าวันนี้นับโดยวิชาดาราศาสตร์ครูบาอาจารย์ก็กล่าวว่าสำนักการะวันนี้นั้นเอาท่านทั้งหลายได้มาพร้อมการนั่งมนตสถานที่พิธีแห่งนี้แล้วเพื่อจะได้เข้าสู่พิธีการขอเชิญเอาท่านทั้งหลายได้สำรวมกายวาจาใจมั่นได้ตั้งใจได้กระทำใจบริสุทธิ์บรรลุพระพุทธได้ทำกายวาจาใจบริสุทธิ์บรรลุพระธรรมทำกายงานคำบรรลุพระสงฆ์ณการะวันนี้ศรัทธาเราท่านทั้งหลายได้ถึงมหามังคละจักได้เริ่มประกอบพิธีการณการะวันนี้ขอกราบแก่ใจไว้สาหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสพระคณะเจ้าสรีจอมทองประธานสงฆ์ในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอน้อมเรียนเชิญศรัทธาพ่อแม่พี่น้องศรัทธาทุกผู้ในคน
ได้ตั้งกายวาจาใจน้อมปนมือปฏิบัติบุญกิริยาวัตถุสัมมาปฏิบัติร่วมกับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีดร.นาการัปณีขับและนาการัปณีศรัทธาเอาท่านทั้งหลายจนท่านพิจารณ์เดชาได้ประเคนกันหัวศิลป์ที่ได้โอกาสในขณะนี้นะครับได้ปฏิวัติน้อมเอาท่านทั้งหลายตามคำบูชาไฟพระสืบไปนาการัปณีจะได้ทุกท่านครับรวมพร้อมกันนะครับอิมินาสังกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสังกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสังกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมาปัญญังหันเตติสารเนนะสหะปัญจศีลานิยจามะตุติยัมปินะยังหันเตติสารเนนะสหะปัญจศีลานิยจามะอาทิยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหะปัญจศีลานิยจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นาทิยัมปิพุทธังสรณัง
งคัจฉามิ ยาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ นาทิยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ยาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ นาทิยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ยาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทิสรณะกัมมังนิจิตา นามาพันเต นานาทิปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาตาแม่เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นาตินานานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิตาจาลาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุลาเมรยาปัจจปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัจจปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิทิเรนะสุขติยันติทิเรนะโภคสัมปทาสิเลนะติปุติยันติตัสสมาสิลังวิโททาเย สาธุสาธุสาธุ กับนับเป็นมหามังกลาในโอกาสดีเอาตั้งหลายจะได้รวมกันอธิษฐานน้อมบูชาไฟบูชายังเทียนบูชายังพระมหากัจจินะบุรีท่านเจ้าขอน้อมรับเมตตาจากหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ผู้ช่วยเจ้าวาดพระประธานเจ้าสรีจอมทองที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7จะได้เมตตาอธิษฐานจิตจุดเทียนพุทธวิปัสสีและมงคลวาตามลำดับในโอกาสที่ขอกราบไหว้สาหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ได้เมตตาอธิษฐานจิตจุดเทียนพุทธวิปัสสีและมงคลวาตามลำดับศรัทธาเอาตั้งหลายพระพุทธเจ้าในโลกจักรวาลนี้บทที่เราตั้งหลายได้สวดพุทธการะบูชามีบทสัมพุทธีเป็นต้นโปรดจายังคุณแห่งพระพุทธเจ้าตั้งหลายวันนี้จะได้จุดเทียนมงคลวาแห่ง1 เล่มนะครับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์เมตตาได้จุดเทียนมงคลวาอันเป็นมหามังคละกับเอาตั้งหลายมงคลนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสมงคล38ประการและในโอกาสนี้ขอได้รับเกียรติจากร้านคุณหลินโอชรามเยาวราชมีคุณแม่จิราพรนัทธรรมพัฒน์คุณสิรินทิพย์นัทธรรมพัฒน์และคุณปาริชัดนัทธรรมพัฒน์ทั้ง3ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานจุดเทียนมงคลซ้ายอันเป็นมงคลแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหากว่ามี38ประการพระสิริมังคลาจารย์พระมหาปาแห่งล้านนาได้ย่อเอาไว้ในใจความว่าได้หลีกเลี่ยงคนพาลสังสรรค์บัณฑิตทำดีเป็นนิจ
คิดถึงความเปลี่ยนแปลงได้บูชายังคุณมงคลทั้ง3ประการมงคลทั้ง38ประการแล้วขอได้รับเกียรติจากท่านแม่ชีอมรศิริอินทร์ปทุมได้อธิษฐานจิตจุดเทียนนาวะโภพุทธระธรรมในเล่มที่1เรียนเชิญท่านแม่ชีจะได้อธิษฐานจิตบูชานำเอาท่านทั้งหลายได้บูชายังบุญแห่งพระพุทธเจ้ามีพระสัมมิสุโรปุสะภูภะเป็นต้นก็คืออาราหังบูชาบุญแห่งพระพุทธเจ้าในเล่มที่1นะครับในโอกาสนี้และก็ขอได้รับเกียรติจากคณะผู้ปฏิบัติธรรมในคณะพระพุทธเจ้าสรีจอมทองมันมีคุณแม่กนกวันสิทธิวางคุณและคณะแห่ง8ท่านนะครับคุณแม่ขออนุญาตเรียนเชิญคุณแม่ได้จับเรียนเชิญทั้ง8ท่านได้อธิษฐานจิตจุดเทียนทั้ง8เล่มนะครับในโอกาสนี้จะได้อธิษฐานจิตบูชาสักการะยังพระปฐินโมลีท่านเจ้าบูชายังคุณแห่งพระพุทธเจ้าทั้ง9ประการหากว่าแห่งในยักษ์หนึ่งนั้นเสมือนว่าเป็นการบูชาแห่งคุณพระแก้วเจ้าได้น้อมบูชานะครับทั้ง8ท่านคุณแม่กนกวันสิทธิวางคุณได้เรียนเชิญนะครับได้นำคณะผู้ปฏิบัติธรรมอันเป็นตัวแทนของเราท่านทั้งหลายเมืองจอมทองได้กล่าวได้บูชายังคุณแห่งพระพุทธเจ้ามีพระสัมมิสุโรปุสะภูภะมีอรหังเป็นต้นมีสัมมาสัมพุทโธฉะนั้นทั้ง8ท่านจะได้อธิษฐานจิตบูชายังคุณพระพุทธเจ้าเมื่อกาละเมื่อพระเดชพระคุณพระมงคลหลวงปู่ทองท่านยังดำรงท่านขันอยู่ในยามยังเก้าครั้งหนึ่งนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่หากว่าในขณะนั้นก็ชราภาพก่อประมาทพระเดชพระคุณหลวงปู่นั้นเมื่อได้อยู่มีอาการเกินมีอยู่จนจบพระธรรมเทศนากันที่1แล้วจะไปเปลี่ยนอิริยาบถในขณะนั้นก็องค์ติดตามดูแลในพระเดชพระคุณหลวงปู่มือซ้ายมีท่านพระมหาไพบูลย์มีมือขวานั้นมีท่านบัญชาการเอกสิงห์ธรรมด้านหลังมีเก้าประคงเป็นผู้ประกบในพระเดชพระคุณหลวงปู่เมื่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ขึ้นส่วนหนึ่งกุฏิพระเดชพระคุณหลวงปู่จึงเหลียวเข้ามาหากระผมว่าโอ้นึกถึงบุญขององค์สมเด็จพ่อเอายังก่อนถึงเซี่ยวหนึ่งของพระองค์ท่านในขณะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติในการเพื่อที่จะได้บรรลุโพธิญาณนั้นก็หากว่าเป็นถึงเวลาปฐมยามมัชฌิมยามจนกระทั่งถึงมัชฌิมยามเป็นที่สุดก็มีความอุตสาหะวิริยะนั้นมีการทรมานพระวรกายเป็นอย่างมากเอาท่านทั้งหลายที่มาปฏิบัติบูชาได้เป็นบุญที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นบุญที่มีอายุยืนยาวและเป็นบุญที่ได้มาพบพระพุทธศาสนาเป็นบุญอย่างยิ่งและขอโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคณะผู้ปฏิบัติธรรมแห่ง4ท่านจุดเทียนกันธาตุกัน4อันอยู่ในมุมแห่งพระบรมธาตุในภายในมณฑลพิธีนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณแม่แล้วก็อยากเชิญท่านพิธีนงรับได้คุณแม่เรียนเชิญได้อธิษฐานจิตบูชายังเตียนธาตุทั้ง4เล่มที่1ครับขออยากเรียนเชิญท่านพิธีนงรับได้อธิษฐานจิตระดับได้น้อมบูชาท่านแม่ชีกัลยาเยาวันครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับได้อธิษฐานจิตบูชายังธาตุทั้ง4อันไหนที่ไหนคณะผู้ปฏิบัติธรรมนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณแม่กันลงวันสิทธิบางคุณเป็นต้นนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับในโอกาสนี้ครับ
ได้พร้อมสี่ท่านนะครับได้บูชาร่วมกันเด้อวันนี้มาปฏิบัติบูชาแล้วอามิสบูชาด้วยไฟทั้งหลายอักขิพุทธังพุทธายัญญาการบูชานั้นมีไฟเป็นต้นดังนั้นปาพุทธในเกณิยอนุโมทนาคาถาอันนี้อักขิพุทธังพุทธายัญญาวันนี้เราบูชาด้วยไฟทั้งหลายไฟนี้ค่ะไฟนี้จะได้สำเร็จทันจิตสำเร็จทันใจเกิดตั้งจิตอธิษฐานเลิกท่านใดที่ประเทศทุกข์อธิษฐานเสมือนว่าเอาท่านทั้งหลายเป็นผู้ได้ยุดด้วยตัวของเราเองศรัทธาเอาท่านทั้งหลายจะได้น้อมบูชาไฟไหว้พระและบูชาเทียนทั้งหลายเพื่อเอามีธาตุสี่นั้นมีดินน้ำลงไปในร่างกายก็คือธาตุสี่มันแยกจากกันมาได้เป็นอวินิโมคารูปที่แยกกันมาได้จะเป็นธาตุน้ำจะเป็นธาตุไฟจะเป็นธาตุดินก็ตามหากว่าธาตุทั้งหลายในร่างกายเราสมบูรณ์แล้วสุขภาพเราก็จะสมบูรณ์ตามก็ขอให้มีสุขภาพอนามัยมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเพื่อมันเสมอเพียงกันอาจจะได้มีอายุยืนยาวนะครับได้อธิษฐานจิตบูชานะครับตั้งจิตคือใสตั้งใจคือดีน้อมบูชายังธาตุทั้งสี่มีดินน้ำลมไฟเป็นต้นนะครับเมื่อได้ตั้งใจศรัทธาเอาได้เพียงแค่ประนมมือนึกถึงบุญแห่งพระพุทธเจ้าบทใดบทหนึ่งจะเป็นบทอรหันต์ก็ได้จะสัมมาอรหังสัมมาอรหังไปใจก็ได้จะบทพุทโธภควาพุทโธภควาไปจนกระทั่งพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ได้จำเริญพระพุทธมนต์เพื่อแล้วเสร็จเป็นที่สุดนาการะวันนี้ขอได้รับเมตตาจากท่านอาจารย์ทุกคนร่ามระเวทีได้เมตตาในการคิดทุกเทียนขันสามพรน้ำพระพุทธมนต์น้ำส่งยังพระตะกินักโบรีทัดเจ้าน้ำบ่อน้ำทองยังบะเต้าน้ำมนต์น้ำแน่น้ำฝนก็สู้น้ำมนต์พระตะกินักโบรีทัดเจ้าสรีจอมทองมาได้เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำมนต์มีฤทธิ์เป็นน้ำมนต์ที่เราตั้งทั้งหลายที่ปักไม่คงแล้วจะเป็นมหามังคละกับเราตั้งทั้งหลายเป็นมงคลโชคเป็นมงคลใจในการรับบัดนี้ขอได้รับเกียรติจากคุณแม่กนกวังสิทธิบางบุญได้อธิษฐานชุดเทียนยังบูชายังขันแก้วทั้งห้าโพธาในโอกาสนี้เป็นตัวแทนนักศิลป์นักบุญในเมืองอังกฤษจอมทองผู้คนผู้ท่านเลิศศรัทธาเอาที่นั่งในมณฑลพิธีแห่งนี้ก็เพื่อได้ตั้งจิตตั้งใจน้อมบูชายังคุณแห่งพระพุทธเจ้าคุณแห่งพระธรรมเจ้าคุณแห่งพระสังฆเจ้าคุณแห่งครูบาอาจารย์ผู้พระกรรมฐานผู้บูชาคุณพระกรรมฐานทั้งสองมีพระสมถกรรมฐานอันสงบใจวิปัสสนากรรมฐานที่เรื่องปัญญาเอาตั้งทั้งหลายได้บูชาคุณแก้วเจ้าทั้งห้าประการเราบอกว่าได้น้อมบูชาเรื่องลึกถึงยังคุณแก้วเจ้าทั้งหลายที่จะได้มาพบเก้าเอาตั้งทั้งหลายและหลังจากนั้นท่านพระครูจะได้กราบนิมนต์ท่านพระครูพุทธศาสตร์สุบดินเจ้าคณะตำบลโดยแก้วผู้ช่วยเจ้าวาดพระประธานเจ้าสรีจอมทองจะได้เมตตายิ่งยงคงการเจ้าสุมาคาเก้าบูชายังขันแก้วห้าโพธาศรัทธาโมตันตั้งหลายเพื่อเป็นใจเพื่อนิ่งเสียงมั่นเอาจะได้บูชานาการะบัดนี้โยสันติสิโนวะปุถิปุเลมาลังสัสิตังกัปติวิจโยสัมโพธิมากังกิงานังสัญญาโนโลพุทธังโอตังปนะมามิพุทธังตังปนะมามิธัมมังตังปนะมามิสังฆังตังปนะมามิอัจจาริยะตังปนะมามิกัมปนานะกัมปนานังสาธุโอกาสพันเตเนพระปัญญาลักษณะพันเทวพระเกี้ยวเจ้าตังแงพระกานังตะลงยังนันตาติปุญญา
อันวิเศษนั้นเป็นเดชพึ่งแก่เทเวและสัพพะมูสัตตาส่วนนั้นจะในวันนี้ก็เป็นวันเดชทิฏฐิอันวิเศษเหตุวันเดือนเก้าเป็นปเวณีสลงน้ำพระบรมธาตุเจ้าบัตตินาภูริธาตุก็แม่จุจรละดึงตึงยังเจ้าสมณสัทธาและมูลสันดาผู้กาตั้งหลายตั้งสองกันนะตั้งภายในและภายนอกคนแห่งห้องภายในภายนี้ไว้สาตันระดิษฐ์พระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีเจ้าอาสามาที่ปฏิบัติประหารเจ้าสี่ยอมต่อกับตัวเองผู้ช่วยเจ้างาวาเป็นผู้สามเณรเจ้าชุตนโยมงมองเลือเด็กมองไฟหลอกไม่มีคณะสัทธากุลูปัญหาสันติบันตันเขายกลงเขายิงใจก็ได้ฟ้ากันสนุกวงไวตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำแม่ยันตุปปุภาลาญาดวงดอกคำตอบดอกไม้และลำเทียนมาจำเนียนเปลี่ยนวางต่างไว้ใส่ในยาคำปั้นเป็นแม่ผู้ถาส่วนปัตมวิภาคเพิ่มต้นวันดีผู้ค้าทั้งหลายปลอดภัยผู้ญายังพระมุนีตนสักสวดกับตั้งพระบาทและสลีละธาตุดีตั้งกำไม้สลีที่มาโพธิลูกาจารย์มีหลายกุฎมากนาส่วนตุติยาภาการงานพ้นสองงานปอดเศร้าปอดลอยผู้ญายังพนวลูกุตละธรรมเจ้าเก้ารักการสิบจังพระปริญญาติธรรมมนุลาเลิศแล้วอันเป็นพระที่เกี่ยวสมมาการต่างส่วนตานียาบานนันวันสร้างงามปอดเศร้าปลอดภัยปุญญายังมาลิญาสังขัดเจ้าตั้งหลายไม่มีพระปัญญาบุญขันยาจิตเจ้าเป็นเก้าตลาดต่อเต้าถึงสมุทรนิสังขาบัดนี้เป็นปริโยสารสุวรรณจตุธาวันอันควรสีงามล้นที่มหาสังฆญาก่อนไหวปุญญายังบุญวัสมภะกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานดูวิเศษนั้นเป็นเหตุปัญหาสัตว์ทั้งหลายได้ลอดยอดถึงเวียงเกี่ยวยอดเทลปานส่วนปัญจมาบานโคตาพันดวงพกแม่ผู้กาทั้งหลายความไหวปุญญายังบุญมาอย่างเจ้าตั้งหลายผู้สั่งสอนยังกรรมฐานตั้งหลายไม่มีพระบางแห่กัสสะกินเจ้าเป็นเก้าทลาบต่อเต้ามาถึงครูบาเจ้าสี่วิจัยครูบาเจ้าพรหมาจารย์และครูบาเจ้าใจเนื้อวงศาลำดับลำดามาถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลเป็นครูบาอาจารย์แห่งผู้การทั้งหลายบัดนี้ใส่ผู้การทั้งหลายขอนอบน้อมไปรวมพอสุมาหลวงพระสมณสัทธาและบุลาสัทธาผู้การทั้งหลายในพระมหาสังฆเทศญาติดอกด้วยกายวจีวัตมโนกาอินทรีย์ตังโมอริยาโพทั้งสี่รู้แจ้งดีได้กระทำปฏิบ่รู้แจ้งดีได้กระทำดังอันก็ดีผู้การทั้งหลายก็ควรเป็นตัวปอบระเกียวจงโพดคุณแน่จุงดีทำพระเมตตาไว้นะปฏิการแน่รับเอาเพื่อคือสมดังกับนักกรรมขาดนาแห่งกุลสัทธาผู้การทั้งหลายจุโกจุปนจุใหญ่
มีเตียงแต่ติลีพุทธปุจจามาติจากรรมปุจจามหาปัญญาสังฆปุจจามหาลาภาปุจจาลาหิปุจจายโตปุถิยติจาสาวกเกปะปัญจสมาธิกันเตตินเตสุกัปปะริเตเวตานิสีปุญญายโตนิพุตติงาพุตโตอัญเยนะสักกาปุญญสังฆาตุงนิเมตมะปิกินาจิมินาอาเกตุปาอุปาลาจาปุจจาคลวะกัมเมนะเมตายามุตัสสะรัสนัจจาลัพพามิอังยาวะนุปัญญโตปุโตเมตายโยเทวะปุณิโตสังสะเลสังสลันโตวิอัปปะเยนะขัมมามิอังนิพพานะปัจจโยตุโตนิจจัง สาธุสาธุสาธุนาการะบัดดีขอยกมือ10 นิ้วกราบแทบใจไว้สายังเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีดร.รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมทองเมตตาเป็นประธานจุดเตียงใจยะมหามงคลอันบูชาคุณแห่งพระพุทธเจ้า56คุณแห่งพระสัทธรรมเจ้า38คุณแห่งพระสงฆ์14น้อมน้อมกี่บูชาได้108ศรัทธาเอาตั้งหลายได้น้อมปนมมือสั่งจิตอธิษฐานน้อมบูชายังคุณแห่งองค์สรีสัพพญูพระพุทธเจ้าทั้ง56คุณพระสัทธรรมเจ้า38คุณแห่งพระสงฆ์14น้อมน้อมบูชานาการะบัดนี้หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีได้เมตตาอธิษฐานจิตเจิมอันเป็นเจิมด้วยแป้งอันเป็นมหามงคลแล้วจักเจิมด้วยสุวรรณชาติอันเป็นทองที่มวลมนุษย์เอาตั้งหลายต้องการบูชาต้องการไว้ครอบครองด้วยสุวรรณชาติมีเงินคำเหมือนดังมงคลนามราชนามหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีได้มีเงินมีคำเป็นดังมงคลนามที่หลวงพ่อได้เมตตาอธิษฐานจิตเจิมยังเตียงใจยะมหามงคลละการะบัดนี้และหลังจากนั้นหลวงพ่อจะได้เมตตาจุดเตียงมหาใจยะมงคลเตียนใจพระเจ้าพระสงฆ์จะได้โปรดเมตตาสวดพระคาถาจดเตียนใจเจ้าหน้าที่จะได้รับฟ้องบูชาอันเป็นมหาใจยะมงคลจะได้อาราธนาคุณแห่งพระพุทธเจ้า3,584,192 พระองค์พระเถระอรหันต์ผู้ใหญ่108 พระองค์คุณแห่งพระเทรีผู้ใหญ่13 พระองค์และบัดนี้พระสงฆ์เมตตาสวดพระคาถาจุดเทียนใจนาการะบัดนี้พุทโธสัพพัญโยตัญญาโนธัมโมโลกุตตังโลวันโลสังโฆมัคคะพัลลังโอยังอิเจตังรัตตังนัตตังยังเอตัสสะภาเวนะสัพพะทุกขาอุปัฏฐังวาอันตังลายาญาณสันตุสัพพะโสติอาปันตุเตสัพพดีหลวงพ่อท่านเจ้าคุณจะได้เมตตากับนั่งที่รับรองเดิมศรัทธาเอาตั้งหลายได้ตั้งโสตาภาษาปานุตปนังภาชนะทองคอยรองรับพระปริตธรรมเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์เอาตั้งหลายจะได้สดับรับฟังเพื่อขจัดจังสัพพทุกข์สัพพภัยและสัพพโรคเพื่อขจัดจัง
โรคต่างๆต่างๆนานาบางคนช่วยใจยากมงคลกับเขาจันต่างหลายนักการะบัดนี้ อิปัตติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัมปตุกะวินาศยาภริตังรูทะมังคลังวิปัตติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะพยาวินาศยาภริตังรูทะมังคลังวิปัตติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะโลกาวินาศยาภริตังรูทะมังคลัง ปริตวานาเมตังสมเมตาปนันตาวิกิตาจิตาปริตังปนันโตสัพเพกาเมจารุเปกิริสิกรตาเตจันตริเกวิมานเนติเปลเตจะธรรมเมตรุวัฏมะมันเนเกวัตถุมิเกเตภูมิทานโยจัตุโลกปาลลาจายามลาจาอินโตเวสุวรรณราชาอาลิยเมตโยโพธิสัตตาวกาโยอริยสาวกาจาปุถุชนะกังกายานาจาสมาธิติเอวาพุทเทปัสสันนา สัมเมปัสสนาสังเกปัสสนาพุทเทสักกะละวะธัมเมสักกะละวะสังเกสักกะละวะอิโตนานาโตญาวะปลังปลายมัสสมิงสุจักตวเลสุเทวตายังมุนิวรวัจจนังสานาโคเมสุนันตุธรรมสวนาการโลยัมปทันตาธรรมสวนาการโลยัมปทันตาธรรมสวนาการโลยัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัมมาเลจิโนนาโตปัตโตสัมโพธิพุทธังมังยันตุสัจจังปะคะเสสิธัมมัจจะกังภวันตาเยเอเตนะสัจจวะเจนะมุตุเตจัยยัมมังคลานิปัปปุโกปังกิเตตัปปะสิติกัปปะโกรติโยอะมิโลโภมหาปัญโยตาเลโตปิตังกัตตายังนังพลังมังสุขังพุทธังสารนังกัจจามิธัมมังสารนังกัจจามิสังฆังสารนังกัจจามิทุติยัมปิพุทธังนังกัจจามิทุติยัมปิธัมมังสารนังกัจจามิทุติยัมปิสังฆังสารนังกัจจามิตัจจิยัมปิพุทธังสารนังกัจจามิตัจจิยัมปิธัมมังนังกัจจามิตัจจิยัมปิสังฆังสารนังกัจจามินะโมเมสัมปะพุทธังตังตัจจิสาภลังลังกะโตโลมาวิโลเมตักกะโลมาหายาโสสัลลังกะโลโลกาหิโตติปังคาโลโยติกาโลกนตันโยตันนาสัพโพโกมังกาโลโกติสาสัพโพโสมาโนโสมาโนเทโรเลวัตโตลัตติปัตตโนโสมิโตปุณณสัมปันโนอะโตมัตตสิจันตุตังโมปะตุโมโลกะปัญโยโตนาลโตวัลลัสสะละติโตโมตาโลสันตัสสะโลโสเมโตอะกะปุคคะโลโสจัตโตสัพพะโลกะโกวิยาตัสสิสัพโพอะตัสสะสิกาโลนิโกตัมมัตตสิสัพโพโลโตสิตัตโตอัสสะโพโลเกติโสอัมมัมมัตตา โกโสจังวาลโตโพโตเว
กังสัมมายังปัคขวาวิหารติกัมพิลังวัตถุยังมิงมหาวะเนวะมัตตาวิโกสังเกนัสสติปัญจมัตเตนิภิกขุอิสัพเพหิวะหาระพัตเตนิตัสสะหิจาโลกัจจตุเนเนวะตาเยปุเยนัสสันติปันติตาโหติปังขวันตัสสัสสะนายาโกตังกัจจานัตตาโกจัตตุนังสุสัมวัสสะกายิกัตตังเทวะนาวิตัสสะโหเจนะยังโกปะกะวะสัพเพโสเปหะนันเตกัมพิลาวัตโตสัพเพมหาระเนมหาตาเรโกสังเกนัสสติปัญจมัตเตวิโกสังเกสัพเพมานาเตตัสสะหิจาโลกัตตาโตหิเทวตาปุยนัสสะเนปฏิตาโหติปัคขวันตัสสะนายามิโกสังขัญญายันตุนามายามิเยนะปัคขวันเนโนปัสสังกัมมายามาอุปัสสังกัมเมตวะปัคขวันโตสันติเกยันเนกัสสะตาปัสสยามาติอัตตะโพธาเทวตัสสยะตตินัมปะโมละภาภูริโสสัมมิติตาวานาปัสสะยะปัสสะลิตาวาตัมเมจยะเอวะเกวะสุตาวาเสตุเตเวสุอังกาลเตหิกะภาวะโตโมระระโตมานุระหังสุอันตะโกตะเทวตาปัตตะวันตังกะมิวามิวะเอกะปัตตะปัตตะโสเอกะปัตตะจิตตะโกสะเอกะเทวตาปัคขวันโตสัตติเกหิมัคคะตังอะปะเสนะสัพพะโยปะปังนัสสะมิเอวะกายะสัมมาสัตตาคะตังนะหิมังธัมมัสสัพพะยังตะกิตาเยวะอัตตะสะกิตาสัมปันติอัตตะโกอัปปะลาเทวะตาปัคขวันโตสันติเกหิมังกาตะอะปะสิตัตตะปิกขโวสัมมาจาหังสุจิตตังอัตตะโนจุมังกังสุจิวานิตานิกาเขตายิตานิยานิรักขันติปันติตาเจอัตตะโกอัปปะลาเทวตาปัคขวันโตสันติเกหิมังกัตะอะปะเสปะกิลาเนปะปะเนกาเนตะกิลาโคอันตัมมะเนจัจจะจัลันติสุตาวิปัสสะจักขุมัตตาสุตันตาสุสุนังกันเตอัตตะโกอัปปะลาตาปันโตสัจจิเกหิมังกังกัตถะปัญเยเจเกเจโพธัสสะลัตถะกันตาเสนัเจนะหังเมสันเตอะปะยะภูเมฆะหายะมนุสังกายปะริโกเรสันติเจอัตตะโกปะกวะภิกขุอามันเตเสเดวะเยนะภิกขเวทัสสะตุโลกัสสะตุสุเทวะตัสสะเนปันติสะโหเจตถา ดายาภิกขุสังฆัจเจเยปิเตภิกขเวนะเอสุตังจิตตัมมัตตังนังอานะอันโตตัมมังสัมพุทธัสสะสัพเพปัคขวันตังนังเอตาปัญเยวะเทวตาสัจจิปันติตาเอสุสยะสัพเพไมหังเอตาลาหิเยปิเตภิกขเวนะวิสันติอัตถังกัตตัมมัตตังสัมมาสัมพุทธัสสะสัพเพปัคขวันตานังเอตปัสสัมมาเยวะเทวตัสสะนิปติตาภวิสันติสยะสัพเพมหังภิกขเวเทวะกายานังนัมมามิกิตาจิตามิภิกขเวเทวะกายานังนัมมามิเจจิตามิภิกขเวเทวะกายานังนัมมาสุนันตัสสะกัมปันตัสสิกาโรตะภามิสัมหัสสิสัมมิเตเอตัมปันเตติเตภิกขุปัคขวันโตปัญจโสโตปัคขวันโลกัสสามิยัสสะปุมมันตัสสะจิตาเยจิตากิเลกะวะล
ปะอิตัสตัสสะปะอิตาปุตโตสิงหาวาสันติตาเอตังปุตโตตัสสะปันนัสสะโตตามิปัสสันตังปันนาเวลาภิโยปัจจัสสะเตยัตถะปันเนกัปปิลวัตตเวทัตโตอามันตะเยสัจจเนนะตัสเตวะกายาภิกัตตะเตวิชานาตาภิกขโวเตจาอัตตะปะมะกะโลสุตตะพุทธัสสะสะสนังเตสัพพะโกละโหยานังสายทัสสะนังสัตตะเกตาหัสสะตะกามัตตุสาปัตตะสุอาเปเกตัตตะมัตตะโกติสัตตะปะพุทธะสุตัญจะสัพพะกาปิญญาญาปะกิตตะนัจจักขุมาปัตตัญญิสัตตะสัตตะเกสัตตะเนลัตตะเตวะกายาภิกัตตะเตวิชานาตะภิกขโวเยโวหังกิตตัญญิสัมมิกิลาเกอะโนลาวันตวะอิทิปันโตจุติปันโตวันตะปันโตยัตสัจจิโนโหตะมานาภิกขโมมุภิกขุนังสัมมิจิวานังจัสสะจะเทวังสัตตาปันโตจุติปันโตปันตะปันโตยัตสัจจิโนโหตะมานาภิกขโมมุภิกขุนังสัมมิจิวานังจัสสะจิลาติจัสสะวันเจโนเอเกมันโตจุติมันโตวันตะวันโตยัตตัจฉิโนโมตัสมานาภิกขโมมุภิกขุนังสัมมิจิวานังเกเจเตนัตตะวันเจโนเอเกมันโตจุติมันโตวันตะวันโตยัตตัจฉิโนโมตัสมานาภิกขโมภิกขุนังสัมมิจิวานังเวสามิตาปัญญาสัจจยะอานัตตะวันเจโนเอเกมันโตจุติมันโตวันตะวันโตยัตตัจฉิโนโมตัสมานาภิกขโมภิกขุนังสัมมิจิวานังปุพเพโลราชกายโกเวกุลาชานิเวชานังวิโยนาสัตตัสสะสัยยะอานังวายิโลปัสสะติปุพเพโลราชกายโกโสภคัสสะนิจิวานังปุริปัญจายิสังกัจจารัตนะโตปัสสัจจตินายัปปะนังปะจิมหานายัตตัญจิโสพุทธาปิตังสัพพะโมหิตานามามะปะราอิติมันโตจุติมันโตวันตะวันโตยัตตัญจิโนโมนะมันนาภิกขโมสัมมิจิวานังนินันจักขิสังกัจจาวิโรโหตัปปะสัจจะเจมุปันตานังกัจจิปะจิมหาราชายัตตัญจิโสพุทธาปิตังสัพพะโมหิตานามามะปะราอิติมันโตจุติมันโตวันตะวันโตยัตตัญจิโนโมนะมันนาภิกขโมภิกขุนังสัมมิจิวานังปัจฉิปัญจปิสังราชาวิโรปะเกนะสัจจะตินาอานังอธิปาติมหาราชายัตตัญจิโสพุทธาปิตังสัพพะโมหิตานามามะปะราอิติมันโตจุติมันโตวันตะวันโตยัตตัญจิโนนะมันนาภิกขโมภิกขุนังสัมมิจิวานังพุทธาราชาติสังราชาคุเวโรตัปปัสสัสสติยัปปะนาติมาติมหาราชายัตตัญจิโสพุทธาปิตังสัพพะโมหิตานามามะปะราอิติมันโตจุติมันโตวันตะวันโตสัจจิโนโมนะมันนาภิกขโมภิกขุนังสัมมิจิวานังปุริมาทิสัจจตาระโสติเยนะวิรุฬาหังโอปัชชิเมนะปะโปปุเวโรอุจจารันติสัญญัตตาโลเตมันหารัญญังสัพพันตัญจตุโรจิสารนานามานาอัตถังสุวรรณเอกาเมตาปัจจาเวติสัมมายาวิโนรัสสาภูวัจจานินัสสัจจามายาภูเตตุเวเตโตวิโตจาวิโตโตสาจันทโนกามันเตโต
จักขิโนกันโดนิกันโดจักปันนาโดโอวะมันโยจักเทวังสุโตจักมาเมจิตาสิโนจักกันตังโกนาโนมาจักจันโนสัพโพราภูปัญจสิโกเจวังเจปะโมโสริยาวัสสะเอเจจันเยจักราจันโนกันตังปาอายาติภิลายุเวโนทัมมานาเปรังภิกขุนังสามิติปะลาภาปุณาวาสานังกาเวสารสาจัสสะกะอรสัตตาลาภูปายานาสายาติปิยามุนัสตตาราชามุนังกายัสสิโนเอลาวะโนมหาปุโสปะกันสาเทวานาเยนะกัลเจสาสารันติทิปาติจัปปะกิเวโนตัจโกเวหะจัสสะเจวานามัสสะปัตตะติสาติโสวันนาอิเจเจสันนามาลัพยัญชันตานาคาราชาปัจจิสุปันนันโตเทมะมะตัสสิพุทโธสันนิวาจาหิอุปวะหายันตนาคาสุปันนาสารันนามังกัสสุพุทธังชิตาปัจจิราหันตินัสสะมุตตะอสุลังจิตาปัตตาโลวัสสะวะสิเตเตเตปัลโลยันตัสสิโลอารังกัญจามหาริสัมมาสุสะตัตตะเวภัสสะเวปัจจิติสุจิจิจัมมหารังโลหะโมติสาหัสสะตัญจัปปะริปุจจตังสัพเพเวโนยามาตัสสะยะอิตัปปะริเชนะลาอุปะทะมุปะกะมุสัพพโยนาลิปัตตะเตภิกขุนังสัพพิติวานังอัปโปจังเทวาปัญจวิจติโนปโยตัสสะภะโมวัตโนนาวาหุนาเทวาโสโมจักจัสสะสัสสะเวตาคารุณังอธิกาคุเทวายัสสัจจิโนตัสเสเตตัสสัตตะกายาสเมนันตังวันจิโตอิติมันโตโยเตมันโตวันตังวันโตยัสสัจจิโนโมทัมมานาวิกังโมภิกขุนังสามิติปะนาวินโดจักเทวัสสามิตังอัสสะมาจังโกเวยามาตังสุปานิสันเทวาจันตังมาโวรักขิกาสุริยสุปานิสันเทวาสุริยมาโวรักขิกาอัตตานิปุระกาโกนันตวาลากาวาสุนังวาสโวสิโตสัพพุปัฏฐาปุริสาโตเตระสันดาปายาสเปนันตวันนิโนอิติมันโตติมันโตวันตังวันโตยัสสัสิโนตัปานาอริกามุขิปุณัสสะปิติวานังอัตตามุตรามุเทวาชนะมังกิสิตาวิราหิตังกัจจโรจัจจาสุตามุมานิกาสิโนวะโนนัสสะตัมปัจจาจุตตะจาอันเตตังกสุวายาสุขิราโกะโกวะสวะเสสิโนตัสเสเตตัสสัทธกายาสเปนันตปันติโนอิติมันโตโยติมันโตวันนาวันโตยัสสัจจิโนโนตานาอภิกามงวิปุตตะสัพพิติวานังสัมมานามาหัสสะมานามานุสัพพานุสุรามันติตังปะตุจิอังวะโกมาโนกัจโยสิกาตะปุอะพะโยเทวะเนจาโนหิตะวัชชิโนปาลกามานะปาลกาโคเทวะยัสสัจจิโนตัสเสเตตัสสัตตะกายาสเปนันตะวันนิโนอิติมันโตโยติมันโตวันตังวันโตสัจจิโนโมทัมมานาอภิกาโมภิกขุนังสัมมิติวานังสุกาการุมหารุณามุระกันนัสสะสาโอนังนายะอาโมคามุนิวาวิจักขานัสสะตัมมันตะตักกัจจเกจักกัจจยัสสัจจิโนมานังยังอาคัปปะตุโตโยติสามิวัสสันติตัสเสเตตัสสัตตะยัสสะเปนันตวันนิโนอิติมันโตโยติมันโตนะมันโตยัสสัจจิโนโมทัมมานาอภิกาโมภิกขุนังสามิติปะกาอิมิยาทุติตายามาตั
นทักกะจักยังสัจจิโนลมิรักกะลัมมาสิตาโยจินามาจะอัสสวะนาราติโนอัคูอัฏฐาภูปรานิมิตาทัสสิเตทัสสะตากายังสัพเพนันตาวันติโตอิติมันโตโยติมันโตวันตาวันโตยัสสัจจิโนโมทะปัญญาภิกขมัมภิกขุนังสัมมิติวันนังสัจจิเจเอวานิกายังสัพเพนันตาวันติโตวันจีวันอังคันโสเยจันเยสัจจิสัจจาภาวุตตะจันติปักขิรังกัจจิตามานัสสวังตะเกรัตตังลังสังกังจันตังวะหัสิจันจิตังสุปังมาราโตจัมมุตาเอติมันโตสารังสันนังกุบาโนติโตยะโสภะกัสสะมิติวานังสังนัสสะพระมังโลกันนังมหาพระมาวิเยตันติอุปาโนจุติมันโตวิสามังกายโยยัสสะสิโสดังสิตายัสสะตะคะโกเจกาวะวะยิโตเตสัจจามันสังโฆอัฏฐามิโตปะทิวามิโตเตจัสสะเมหะเปกันเยสิติเทเวสัมรัมปะเกระเจนาภิกขามิปัสสะกันนัสสะติจักเกตังนาคามันทาการะเจนะมันตังมัตตุโมสะมันตะปะนิปาเรตังมะโมจิตังโกจินาปิติจัตตานาเสโนกันนะเสนาเปจายิปะอินาชาลาปะหัจจัสรัตตะปะเอกวะยะตะปะโวสะโกเมโกตันนายันโตจังมิตุโตตัสสะโสปัจจุตาวันติสัพพโตอัสสยาวะเสนายัสสะปะหะปิญญายาวะเกตวานัจจังกุมาตัตโตอามันตาเนสัตตาสาภะวิสาสะเนสัตติปะรักเสนาภิกันตังเมสัตตะภิกขโมติจักขันตปะมัตตะมุสุตามุตตัสสะสัจจนามิตารังเกปักขมุเตสัตโตปะเวชายุสะเมวิจิตาสังฆมาปยาติกายัสสัจจิโนโมตัสสิสาภูเตสาวกะเตยันเตสุตาติมังคัสสะมายาสุติยะอนุมังกาลาสุราเกสัมมาจิเตนาภูโลภะเกสัมมาจัตเกปัลลาเวเทวตาสัมมิติกันตาอัปปะมายาอนัปปะกามังอาภิสัมมโยเจตานานันโตอัสสัมภายโยติสันตสันตจิตาติสาลานาสาลานาเอตาโลกันตาเทวามุมมามุมมาจัเทวาสุนักกังกานาปายังวาทัสสะปังกาลาเมเทอายันตุเทวาสักรักขันนังกัมมะเยเมเทวะสันโตสันโตสันโตชาเหตุโมนิวาระวัจจานังสุโสมังกัสสัมมังคังเปโสจักขวาเรโสยังอาทิวายังพรหมุโนยังอัมเพกัตตังมุญญังสัพพะสัพพัญญิสัตตะกังสัพเพตังอนุโมทิตัสสะมังคัสสะเนรัตถะกัมมังนาอิตาอุจโตอะระหะโตเวเจจันโตสัจจานัสสะยาโลกัสสะโมเจตวะโตสัมปันตัสสะสัจจังปิจโลกัญญาเทวะรักขันโตสัมปันตัสสะเอวโตโสเกสัพเพปะริวะเมอัตตะโนอานิทัสสุปันโนโตสัพพะเมยะติเกรายัตโตวันโตละโตวามโนสัตโตวามโนสัตโตวาเกตุวาโอตัคคะโตวาปิสัจจโตวาขาโตคะโตวาขันจักขันโตวานาคัตตะโตวาจานาปัตตะโลกัตโตวาอัสสะธัมมะโตวาอัสสะนิธิโตวาอัสสะปุริสัตโตวาจันตังอันเตอัสสะเมฆะโกนังกุโกระหิเมนิขัมมัญเยสัมปะติปิอัสสะตังรัสสะสุตังลังนาหิสยักขาลังกาตินานาปยาโตวานานาโลกาโตวัตตะโอปาจังวะโตวะอะระกังกานันโตปานิกานันโตปัฏฐายัตตะสังฆตัสสะตัสสะปะระมิโยตัสสะอุปะปะระมิโยตัสสะอะระมะตะปะระมิโยปัญญมะปะเม
วิจเกโสจักวิยาปัสสิมปะเวกัปปะวะกันติจาติกามินิกัมมันังปัตนาปุริปันลังเกปะราวิจยาสายุตัญญาณปัจจิเวดานาวโลตระคัมเมติสัพเพปิเมปุญญังกุเนอวจิตวาเวสัตติยาติสุปะการันตเวสุติยาปารติปาริตการุณโตยัสสมานันตเตโลวิยาญาติตังอุปัฏฐะเวทโกติสัตตสหเสสุตังกวาเรสุเทวตายัสสนัมปะเดอนันติยังจาเวสนิยังปุเรโลกามานุสันโนเวกัสสัมมุตันติวิตังวายังจิปปะมันตังรัตถาเรเจวะเรตันตามะนามาเอวังเมสุตังอิตังสัมมายังภะคะวะสาวานิยังปิยรัตติเตตะปะเนอะนันตปิณิยังสังฆาราเมอะตะโกอะญะจังละเตโยตาภิกันตายรานิยาภิกันตาวันนาเมวะรักกะปัจเจตวันนาโอวะเจตาเนตารักกะวะเจโนวะสังฆาเมอุปสังฆาเมตวารักกะวันตังนาวิวาเนสายกะตังอาจันสิกะมันจันติตะโกยเตวันตาปังกะวันตังกัจจายาสัพพะเสนาหุเทวะอนุสัจจมังคารานิยาติจันตุอังคังคัมมานาโสตนะโวยมังคาราโมตมังอัสเสวนาจัปปารานังปันติตานันจะเสวนามุจัจจโกนิยานังเอตัมมังคารามุตตมังปาจิโรปะเทสาวะโสจักขุเปยังกาตะปุญญาตาตัสสัมมานิเตจาเอตัมมังคารามุตตมังอาหุสัจจันจันสิปัญญาเวตาโยตัสโสเสเกตโสตัสสิตาตยาวาจาเอตัมมังคารามุตตมังปะปิโตปัจจานามุตตะนารัสสะสังฆะโหอานังกุลาจักขมันตาเอตัมมังคัลลังโพธามันตังนันจักขัมมัญจวิยาจายาตักขานันจักสังฆะโหอานาวัจจันเจกัปปะเนเอตัมมังคารามุตตมังอานัตติวิรัตติปัปปะมัญจปานันจักสัญญังโมอัปปะนะโสจักขเมโสเอตัมมังคารามุตตมังคาราโมจาเอวะโสจัสสันโนติจักขตัญญุตกะเวนะตัมมังสัพพะนาเวตัมมังคารามุตตมังปัญญิยังโนวัจจัสสะจัสสัมมานานันจักกัสสะนังกะเวนะตัมมังสักกะฉายตัมมังคารามุตตมังสัพโพจักขัมมัญจวิยัญจาอริยสัจจานัมทัสสะนานิปานาติกิริยัญจาเอตัมมังคารามุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิตังยัสสนาปัจเจอาโสกัมมิระจังเกมาเอตัมมังคารามุตตมังเอตาติสานิกัสสนัสสะตัปปะปะราติตัสสะมะระโสติกัสสันติตันติสัมมังพุทธมันเตมะหามังคาราสุตังญาณิทาพุทธานิสัมมาคัตตานิภูมาหิจันติวิวาอันตาลิเกสะเปวะพุทธสุมานาปะวันโตอะโตปิสังกัจจาคันโตปะสิกานัสสัมมาหิโพธานิสันนิตัสสะเปเมตังกังโลตามะโนหิยังปัจจายานิวันกะวะโตจาอะระติเยวะมิตัสสะมาหิเนรักขันธะอัปปมัตตายังปิเจตังอิทาวะอุราวะเนโตปะยามัตตานังปะนิตังยันโนสัมมังอติยันตะกะเจนะอิตัมเปโวเตระตานังปะนิทังนาสะเจนะโสวะเจโหโตขยังเวรังกังอามัตตังปะนิตังยัตตัจจกาขยะโพธิสัมมาอิโตนะเตนะกัมเมนะสัมมาติปิเกตัมเมตัมเมปานิตังอิเตนะสัจเจนะโสวะเจโหโตยังพุทธัสสะโตนาเยสุติสัมมาทิมันจาเมปัญญามาอุสัมมาทินาตินัสสัมโมนะเปนะเอตัมเปรัตนะวานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเจโหโตยิพุทธะราอัตสันตังปัสสันตจัตตาเรตันติโลกานิโอเจเจตักขิกายาสุขันตัสสะสาวกายเนโสตินานิมหาปะลานิก
ตัมเมสังเกรัตานังปานิตังเอเตนะเงินเดนะโสภะเทวโตเยทุปายุกามานัสสะตันไลตันลิกามิโนโคมัสสะสนามิเตปะจิปัตตามันตังเวกายารัตตาพุทธานิปุณิปุญญามานาเอตัมเมสังเกรัตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสภะเทวโตยังปิตาปิโลปัตตาเวสิยาจัตุปิวาเจเกอัสสัมปะอันปิโยตัตถุปัมมังสัพพุริสามัตตาคิโยอนิยสัจจานิอเวจจาปัสสันติอิตัมปิสังเกรัตนังเอเจนะสัจเจนะโสภะเทวโตเยอริยสัจจานิยันติคัมภีราปัญเยนะโสเจสิตานิกินจาปิเตหุติโสสัพพมันตันนันเตมะมะกัจจามัมมานิยันติอิตัมปิสังเกรัตนังปฏิตังเอเจนะสัจเจนะโสภะเทวโตสหปัสสัตตัสสันนะสัมปัตตายะตายะโสตัมมัจจหิตาภวันติสักกายะนิเจเวชิกิชิตัญญาสิลปัตตวายันตัตติกิจิระตุมะปะเยยะวิปัมมุตโตสัจจาวิชาตาวิคาภโคกัตโมกิตัมเปสังเกรัตนังปะนิตังเอเกนะสัจเจนะโสวะเทวโตกิจาปิโสกัมมังคาโรติปะปะกังกายตาวันจายุตาเยตัสสะภะโคสัพพัญจิสัจจยะปัมปัตตานิตัปปัตตสาวุตาอิตัมปิสังเกรัตนังปะนิตังเตนะสัจเจนะโสวะเทวโตวะนะภะคุเปยันนะปุจิตาสิกิมิหานัมมะเสปะธัมมัสสมิกิเมตังโหอะมังธัมมานังอัจเจจายเยเอปานังคามิปาลามามิตายะอิตัมปิมุเจรัตนังปะนิตังเอเจนะสัจเจนะโสวะเทวโตวะโยวะรัญโยวะราโตวะราหะโลอะโนใจจัมปีรัมเมรัตานังวะเอตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเทวโตอินังมุรานังนาวันสัพพวังนิรันจาริกายาติเกภวัสสะเมเตตินาทิสารุลายสันดานิปัญจิติรายะตายาปานิโคอิตังเตเกรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเทวโตยานิทาภูตานิสัมมาจันติภูมานิวายานิวาอันจามิเกตัตถะกัตตังเทวมนุสังอุสิตังพุทธังธัมมัสสุวะเทวโตยานิทาภูตานิสัมมากัตตานิภูมานิวาอังกาลิเกตัตถะกัตตังเทวมนุสังอุสิตังธัมมังมัสสุวะเทวโตยานิทาภูตานิสัมมากัตตานิภูมานิวาจัตตากังเทวมนุสัพพุจิตังมัสสะมัสสุวะเทวโตรัตนาสุตตาสังฆาวัตโตยัตถาเทวตาเสติวิชัตตังยามิเทวะโตโยจันโตรัตติเทวะปัตตันติโตสุขังสุปฏิสุตโตจักขังปังกินจิตังปัสสันติเทวะมาติอุโนเกตังปริตันดาปะนามาเยยมังกังพุทธะเยนะยัตตะตัตตะปัตตะกัปปิตะเมตตาสักโกโจตัสโสโจตัสโสวะโจตัสสะโพโตอันนัตติมานิสัตโตสัพพุทธะสุปาโลตะกิโยตัสสะโลกาโลติตันติจาวิโยตัสสิปะโกตาปะกะโกเรโตอานามุเกโตตัสสะโกตัสสะมาจาเอกิเจเยนะเมโยบาเออุปาวะยโยโสเกโนวะเทเมโนโตตะเมนัตถะภวันโตโลเกตัสสะเอกิเจปันตะพุทธติสัสสะนาวะนาวะนะติคาวะเยปะหันตวะปัจฉิมาราชกะอาโลกาโนลาเตสะปะเยจักะติตะเยจัตุเรวังสัญเยอเมโตเลมุตตาวะสัมปะเมสิวะสัพเพสัตตาวันโตสุขิตัสสะนังปะโลภะรานิอุเปยะสันติ
มันเยตังอาคาติจังกิเจปัญญาลสันนาปะริกัสสัญญาณัญญมัญญสันตุกาเมชยมัตตายตามิยังพุทธังอายุสาเอกพุทธังอนุรังเกบังเป็นสัพพะโมเตโสปานังสัมภวะเยอะปาริมานังมิตันตัสสัพพะโลกัสสมิมานังสัมภวะเยอะปาริมานังอุตตังอตุจัจเจริยัญญะสัมปันนังอเววังอาสัพพะกันติตัญจารันเนสิโนวาสยานโนวายาวัตตานามิกัจจเมโตเวสันสันติงานิจายะพลังนาเมตตามิหารังเกตัมมาหุติติจาโนปาธรรมศิลปัตตัสสะเมตัสสัมปันโนกาเมโสเมนายะเกยันนาหิสาธุตามัสสยามุนาเวนิติกาลังยะเมตตาโสตาสีวิสัจจินาทิปะมันตังกัตตังยะยันตัสเสเจเวสังโฆลังสิสัจจะปิปะปิสัยยังอนังกิตัมมิสัพพะทาปัตตะสัพพะปาหินันสัพพะโสเมนิวะเรติมะเมตังจาปะนาเยนุปะเทหิเมเมตังเมตังเอวะปะเทหิเมละพยะคุเดเมเมตังเมตังกัญญาโกตัมมะเกยะปะตะเกเมตังเมตังทิปะตะเกเมตังตุปะเทเมเมตังปะอุปะเทเมมัมมะจัตตะปะระปุยสิมัมมะอิเจนิปะระโกมัมมันจัตตุปะโตอิสิมัมมะอิเจปะอุปะตัสสะเปสัตตะสัพเพปันนัสสะเปปุตตะยะเกมะระสัพเพปันนาลานิปัสสันโตมะกิจิปะปะมะกัมมะปะมะโนโกโตอะปะมะโนธัมโมอะปะมะโนสังโฆปะมะนิเสวิสัพพะเยอะหิวิจิกาสัจจังวานิอุณานาภิสาระโภสิกาอัตตะเมระขะกัตตะเมหะริตะปะริกัมมันโตโหตานิโตอะนะโมภะคะวะโตนะโมสัจจะนะสัมมาสัมพุทธังนะตินะปะริตังโพนิสังโฆติสัมภะเวนิปัตตะวะไรโยนิยังเยนะสัมมิตาลังหัมมะหันสัตตะวะเทตังราจิรัสสัพพยัคมาสัพเพเทวะสักกิโตขันยิโตภังมัมมันตันเตอะกัตตังปะริสัตตังปะนามะเยจายัญจังปุกาอิกะกัจจาริสัมมันโนปัญจเวปะวะโสตังธัมมัมมัสสัมมิอาริสัพวันนามัตตะวิปะมัสสัมยะจังปุตตะวิหาเนโมนิวัตตังเยปะปะนาเวตะโพสัพพะนัมเมเตเมนะโมเตจัมมัปปะอะริยโตสัพพะโตพุทธังนะมะโตโพธิยานะโมเมโมนะนะโมเมโพธิยาอิมังสุปาริตังกัตถะโมโรยังติเอตานาปิอาปิตายัญจักขุมาอิกัสสัญจาริสัมปันโนปัญจวิภาวะโสตังธัมมัมสังเกยาริสัมปันนัมปัญจวิภาวะสันตายัญจักขุตังวิรังเกโนราติเยปะมังนะเมยังโกสัมปันนะเมเตเปนะโมเตยัมมังปะยันโตนะมัตโตพุทธะนะนะปะโตทิยานะโมเมโมตัสสะนะโมเมโมทิยาอิมังสุปาริตังกัลลาโภวะสัมมาปะอิริโมลังปาริจายัสสะนุสะละเนนะเวยัตตานิเกติปานิโนปานิกัมมังเจกัจจันติโภมิยามิยัสสะมัตตะสะโภปัตตวาจัลลัมหายัคคะโตรันติสัมภาวังคันนันนันนาจัมโมตันนาปะริตันตังปะนามาเยวังเวสุตังเอกังสัมมายังมัคคะวะสาวะติยังมิหาราติเจตวันเนอานันทปิติกัสสะอาราเมกัสสะโภวัคคะวะวิโภอามันเตสิมิกาโมติมาตันเตติเตมิโภอาภวะโตปัจจันโตโตมัคคะวะอิตันจังโมจังจังมุปังวิภาเวเทวาสุรังสังฆโมจันโมปังพโยโนอาโหสิกาจังโกภิกขเวสัพโพเอวานังปิโตเทวตาวัติเสรามันเตสัจเจมริสัจเจวนังสังฆังมังคังสันตังอุปัจจยปะยังวะกัมเมยังจักวังโลมังโสวามังมิมัจจัสสมิจัมมะเยตัจจกังอุโลกัญญาจาหะ
วิสันติปัญญาวัฏสัมมิตัสสะวะโลมาภวันตังยิสันติโนเจเมสัจจกามุโลกัญญาตนาตังปัญจวัคคิสันติโยราจันตังจักขมุโลกัญญาตังปัญจวัคคิสามิโกเอวราจันตาราจักขามุโลกัญญาตัญญังภวิสันติปัญญาวัฏสัมมิตัสสะวะโลมาโสวังสุปายิสันติโนเจปัญจวัคคิสันติโยราจันตังจักขมุโลกัญญาตังธัมโมรุตตัสสะเทวราชสัจจังกังปังโลกัญญาจังวารุตัสสะหิโมเทวราชสัจจังกังโลกัญญาตัญญังภเวสันติปัญญวัฏสัมมิตัสสะวะโลมาโสวังสุปายิสันติโนเจวารุตัสสะเทวราชสัจจังกังโลกัญญาตัญญังอิสานัสสะเทวราชสัจจังกังโลกัญญาตัญอิสานัสสะหิโมเทวราชสัจจังกังโลกัญญาตัญญังภเวสันติปัญญวัฏสัมมิตัสสะวะโลมาโสสุปายิสันติตังอุปันนาภิกขเวสัพพะวะเทวานังอิกัสสะนังอุโลกัญญาตัญญังกาภิสาวะเนวราชสัจจังกังโลกัญญาตาวารุณัสสะวะเทวะกัจจสัจจังกังโลกัญญาตังอิสาสวะเนวราชสัจจังกังโลกัญญาตัญญังภเวสันติปัญญวัฏสัมมิตัสสะวะโลมาโสวังสุปายิขาปิโนปิปายเยตัญญังวิกายรุจักขุมิกเวเตวานามิโนอะปิตังราโกอะปิตังโมโสอะปิตังโมปิรุสัมปิพุทธราสีนายิเตอัมจะปุปิกาเวเทวังวัฏมิสัจเจตุมังกัปปิกาเวระรัญญาตัณวาลุกังมุลกังตัณวาสุญญารักขันตัณวาอุปาณัญปัญญวัฏสัมมิตัสสะวะโลมาโสเยวะจันสัมมิสัมปะเยอนุสรายตาอิติปิโสวะคะวะอะระหะสัมมาสัมพุทโธวิจารจารณังสัมปันโนสุขันโตโลกัปปิโตอนุตตโรนิตัตตัมมัสสารติสัตตะเนวะมนุสสะนะมุตโตภะคะวะติมัมมังหิโกเอกเวอนุสสะตัญญังภวิสันติปัญญวัฏสัมมิตัสสะวะโลมาโสวังสุปายิสันติโนเจมังอนุสรายตาตังธัมมังอนุสรายตาสหะโหภควตาธัมโมสันติติโกปาติโกเจโกวันไนโกปัญญาตังเวทิตาโอเอนโยเอเตนะมังหิโมปิกาเวอนุสรตัญญังภเวกัยวังสัมมิตัสสะวะโลมาโสวังสันติโนเจตัมมังอนุสรายตาอัตสังฆังอนุสรายตาสุปฏิปันโนตัสสะภะคะสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติสัจจตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสาภคาราอิสาภะวะโตสาวกสังโฆอุจโยปะอุจโยทัตถิรโยอัจจริกรานิโยอนุตตรมุญญังเกตังโลกัสสะเอสัมปันหิโมภิกขเวอนุสรตัญญังเปตัสติปัญญวัฏสัมมิตัสสะวะโลมาโสวะสุปายิสันติตังกิสะเหตุระตาคัตโตเอภิกขเวอะระหะสัมมาสัมพุทโธวิจัตตะโกยัมพุทโธวิจัตโนโลอะเมโลอะสัพเพอนุตตรังสิอาภายันติอิตัมมะโนจักขะกะวาอิตังวัตตานังทุกขันโตอัตตะปะรังอิตาโนจัสสะทารัญเยลุกังโมเนวะสุญญากาเรวะภิกขวะนัสสะเยตาพุทธะปะยังตุมังคันโมติยานุจิปุกังสรายตาโลกัสเสตาอัลลังนังปะคันธัมมังสรายตานิยานิกังสุเจเจตาโนเจตัมมังนัมยันตาติยานิกังสุเจเจตาอัตตะสังฆังสรายตามุญญาหิตังอนุตตรังเอวังพุทธังสรณังนัมธัมมังสัมปัญจวิกาโวปัญญวัฏสัพพิตัสสะวะโลมาโส
โสได้จัตติเจรังสัตตังปริตามัปปัสสันเนวินาทัสสะสันเนสัตถุสัมมันเตอามานุเสกันเนกิวิสัตตาวิปิปริสานันจัตสันนามาหิสายะจัปโปหิยะตัตเตเตมหาเวโนปริตัตตะปะนังมาเหตัสสิสันนัมมนุจักขุปันตัสสะสิริมันโตเสเกสะเปนัมมันโตสัพพะพุทธานุกัมเปโนเวตานุตันนามันโตนาตังตัสสะตังอาทิโนนามันโตกังโกสันทัสสะมารัสสินะตัมมันอิโนโกนานัมปันตัสสะนัมมันโตปรามัสสะมุสิมันโตกัสสะปัสสะนัมมันโตวิมังโตตัสสะสัมปันติหังเกรัสสะนัมมันโตสัพพยาโตตัสสะสิริมันโตโยวิบังนัมมันมาเตสิสิตาปัจจุกัปปะโลตัสสะเจจะเปนิปุตตะโลกิยันอาหุตาวิปัสสิสุเตจันอาภิสุนัมมะหัสสามิตัสสะละจามิตันเตวะมัตตุสัตตัญญามัมมังสันติโกตัมมังวิจัตตัลละนัสสัมปันนัมมะหัสสามิตัสสะตัมวิจัตตัลละนัสสัมปันนัมพุทธังมะนัมมะโอตัมมันเตยันเนจัสสัมพุทธะอเนกาสัตตะพุทธโยสัมเสพุทธะอิจิสัมปัจเจกัสสะรูปิตาเวสารเชวปัสสะกัสสะเป็นเตจานันเตอะสัมปันตานัมมุตตะมังสีรัตตังตังสันตังเตเตปะริสัสสุริสัตตะตังนัมปัญจังอังมัมมะเตติโลเกอะปะติปะติยะโมเวตามุตตังตัมเมอะทะรัสสะหินายังอัตโตอิชาลังคะโนเวตัสสิกายังโนปะยังจันนันตะลายังมะปะปะยังสุปะปะสะเวเตปุเนกุตตะนามุตตังตัมปังโนตะเวเตสัพเพอิทังสวากิตังมหัมปะรามหะเนตังมหาจัมมหาปะลามหะกัปปุเนกังกิลาตัมเมหะนังสุตาวะหะอิปานันทานิกัจจตนาเลนะจะปะเนนันตัติปันโตมาหังสัสสะสะระนันจาริเจเจโนสะเจวังสันสะโลกัสสันสัมเมเจปะระยะนันติตาสิตัสสะปะเนวังตาเมกุริสุตะเมวังจัสสะปะนัสสะเนวะมันตัมเมเตจันทาเกยะเนยัสสะเนตันเนสัพพะเนยะมิสัพพะตันตันตังลุกิตาตังปันโตพุทธังสันติกาลันโตวัตเตโตวัตติเกโตสันโตโพโตตัตตังไปเยนะสัพพะโลกัมเมเนมุตตะปังสันตาภวันติโตสัพพะเวรามานิกันโตเนมุตโตจัตโตวังภวังสัพพิติโยเมวะจัตโตสัพพะโลโกเยนะสัตโตปัสสะภวัตตัตตาลายโยตุกิเตกายโยโกภวะเมวะตัตตาเสสันนิจังมุตตะปัจจายโตจัตตารโอตัมมาวัฏฏันเตอายุวันโนสุขังภลังวิตัญญังพันนังนัสสะเนจันนังตันหะโตวะนาหุตังกัมเปเวนัสสิเจสัมมังเมวะปะเรสายังสุตินาคัมปะรุตังนังยัจจะสะเตจิตังคะเนรัสสังปุริมารัสสะภะเวนะตังปะรามะเหยัตโตปังกินิกามิยะยานัตติยัสสะโตนะปิตามันวิสันติจัปปะนังชีวิตาโมโลเปตานัสสะเจนะสุติเตโหโตสุติตัปปัสสะตังสาลิสังสารังกังอังสัพพะโลกามินัสเตกัสเตเมจัปปัจจังเกมารัสเสนะปัตติโมโอเนโตเนปิเนนัสสะลิงกัมมะพุทธังพุทธัมมาจันติกัสสะระมายะเอมัตตังติเมยังตันใจวะมาติกุโตเปตะคะเนกังพุทธังสังฆะหะโอสัมโตสันติสังฆะโตธัมมานังวิจโยตัสสะวิริยังวิจิปานาติพุทธังกัจจตถาภะเมสัมมาโนเปกะพุทธังกัสสะเตเตสัพพันตาตินะโมนิยัสสัมมาสัมปัตตะภะวิตาภะเวนะนะสัมมาเตอะปิญญายะนิปานายะจามนิยานิเตตัสสัญญามัจเจนะสุนิเตโหโยสัพพันตาหิตัสสะหิสัมมาเยนะโตโตปารานันจานะปักขิรานิตุกิเตติสวะโตชังเกสัตตะเนนิเตจัตตังอภินาทิสวะโลกามุติสุตังกะเนเจนะสัจจวะเจนะโตเอเตโหโยสัพพันตาหิกะเน
ตานัมมารัญญาภิเกนันเจนะภิเปนิโตตุนตะเตนะตะเจวะปะนามิวะสังฆรังสัมโพธิปัญญาอัปปะตานัมมาอุตจิตาโสริเกนะสัญญาปะเจนะสุติเตอุจโตสัพพะนาภะอินาเตตะอัปปะตาเนนะนัมเปสิตัมมะกาตักขิเลสวะปัตตานุปัฏฐิธัมมังสังเอเตนะสัจจวะเรนะสุติเตอุจโตสัพพะทายันตุนิมิตังอวะมังคารัญจโยจามะนะโพยังนัสสะโตวะปะคะวะโตตวินาคันตังมุตังปารินาวินาเป็นโตยันตุนิมิตังอวะมังคารัญจโยจามะนะโพสัมโพยังนัสสะโตวะปะคะวะโตโสเปตะคันตังธัมมังปารินาวิตังสัมมิโตยันตุนิมิตังกาลังใจโยตามะนะโมสัมโพนังสันโตวะมะเอาเตโตเวนะนังกัจจตังคามาเวนะวินาสัมเมโตมะตารุณิโกนังโกริตายาบัพพะเนนังกุริสวะปะมิสัมปัปะโตสัมโพธิมุตตังมังเอเตนะสัจจวัตเตนะโหตุเตกายะมังกรัจจยันโตโพธิยามุเรสัทธายานังอันเตนะโตเอวังตัมมังยะโยวิตัญญาสุจัญญามังกะเลอะปะราจิตังสิเสปะระมิปุกะเลอะภิเสเกสัพพะโมจันนังกัมมัตโตปะโมจันเยสุนังกันตังสุมังกะรังสุปัฏฐานังสุโหเนตังสุขังโตโตจัสสุยิตังวังมัจจานุปัฏฐกินังกัจจคัมมังกัจจคัมมังกัจจกินังปัฏฐกินังมโนมังคะยิเจเตปัฏฐกินังปัฏฐกินังเนกัตตนาตาปัฏฐเตปัฏฐกิเตยัตถะปุตตะนังปะปะกานิปัฏฐานังปริตัสสะอุปะเวนะตัสสะอุปะตะเวนะกัจจยะกะปุตตะนังปะกานิปัฏฐานังปะเวตัสสะอุปะเวนะตัสสะอุปะตะเวนะกัจจยะกะปุตตะนังปะกานิปัฏฐานังปะเวตัสสะอุปะเวนะตัสสะอุปะตะเวนะสัมระโตสุขิโตเวโรโนอุตตัสสะสะเตอะโลโกสุขิโตอิสาสะเกยะเทวิสาตันตะสุขิตาเวโรนะสะเตอะโลกะสุขิตาอิสาสะเมยะติปิเตอะตันตะสุขิตาเวโรนะอุตตัสสะสะเตอะโลกะสุขิตาตาสะเตยะติปิทัตติเมสัพพะนังพุทโธเมสัพพะนังวะลังเอเจนะสัจจวัตเจนะอุตโตเตจายะมังคารังนัจจิเปสัตตะนังกายะคัมโภเมสัลลังวะลังเอเจนะสัจจวัตเจนะอุตโตเตจายะมังคารังนัจจิเปสัลลังกายะสัมโภเมสัพพิเตนะสัจจวัตเจนะอุตโตเตจายะมังคารังอิจิรัตนังโลเกจัตเตเวเวตามุตโตรัตนังมุตตัสสะมังตัสสิตัสสะมัสสุเตภวันโนเจยังกิเจตัสสะโลเกเวจัตเตเวเวตามุตโตรัตนังธัมมัสสะมังตัสสิตัสสะมัสสุเตภวันโนเจยังกิเจรัตนังมุเกเวจัตเตเวเวตามุตโตรัตนังสัมพัสสะมังตัสสิตัสสะมัสสุเตภวันโนเจตัปปะสัมปันนังสุขังธัมมัสสะมัยตัสสะโยสัพพุริสานุเกเตวะธัมมังติมุจจาเรสันติภะคะปัจจันนังสันติภะคะวันจันนังวัฏฏปิตานิกัตตัจจตาเวกะปฏิกัมมานิอันติปุณัสสะวิจัยโยธัมโมโลเกมุตตะโลสัพพะสัจจานิกัตตายะสัมโตอิเอวะเตปาลิวะเตระจัตเตระมโนสีปะวะเกวะยะเกนะเกวิสิมุเตระกาลมาเตตัจจสัพพะสัมมาปะระตามุตโตตะเปตวะกาลาทิตัมตัสเสวะอนุภาเวนะมุตโตเตโวสุขิสัตตาสัพพะทายะธัมมังพุทธาวิกัจจาริตัสเสวะอนุภาเวนะมุตโตเตโวสุขิสัตตาลิกิตังกิจิตังอรนังวัจจันนังคารุปะเวสันเนตัสสะโสตัสสะอายุปะวันตัสสิสังฆตวาคุณารัตนังโมทนาธัมมะวะลาอิดังเทวะมนุสสานั
นะโมตัสสะเยนะตุตินะนัสสันโตวันตวะสัพเพทุกขาอุปาทะเมโตเตสัตตะถามาลาดังดังโมตัสสะโมตัสสะมาลังปะรินะอุปสัมมานันตัมมาเยนะสุตินานันโตวัตวะสันเตปยาปัสสะเมโตเตสัตตะถาสังฆะตัตตานาโอสัตตะโอตัมมาวัลลังโอตยาภะคุตยะสังฆะเยนะสุตินานังสันโตวัตวะเมโลกาอุปัสสะเมโตเตสัตตะนิวามนุสสนังนัสสุปฏิติกาลสัพพะเมลังลาวันตัเทวะสัพพะวะยันติเวนะสัตโตเอกาโตวิเจนะตุปัญจสัตตะเจนะตัคามัตโตกะเวนะสันตุติเวตานัตตะโตเจติเวตานัตตะตัสสะอายุวัฒนะสุขังบาลังนิวิตานังภาเวนะอุตโตเตโวตุกิสัจจานิวิตานังโอสัจจะโอจัมมังปานังสาริกันตุกังนัสสิเวสัจจังนะนะมุตตัมปังดัสสัมภะกัตยะกัลยะนามิตยะสัมปะยะยะติวานะโลกัสสะปิปันติตาอุจิปานินามินาจิวิตาเนนะตุมะกะเกปะเวสัตติสิกายุตัตตะตาอุตุโลกิตาอุตุสัพพะตายุโสตัตตะสิสักกัจจังเสียวันเจโตตังเนโสตนันตัมมังปะรันตัสสะเอเวมาปะลังเอวังมาหิเจกะเอสยันติสัมมุตตะสะวันตันตัสสะปฏิลาภะสัพพันติปันติสาสัมปะยันติยันติอุนัสสะมิจายโยติโตโชติมันติจิโตจยัสสิติมาหิติมาอุตตปะริมิตะปุญญติกะรัสสะสัมปันตะยะนิวารัตสัมมันตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะปฏิสัมมาปุริสละกังนานุภาเวนะจิตตายานุปัญญจนะนุภาเวนะพุทธะสัตตมังคลานุภาเวนะสัพพันตรานิยานุภาเวนะเอตุมาลานุภาเวนะสัพพะลามิตานุภาเวนะสัสสะอุปปาลามิตานุภาเวนะสัสสะปะละวัตตะปะละมิตานุภาเวนะสิลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเนตานุภาเวนะอินทานุภาเวนะปัญญานุภาเวนะยะนัมมานุภาเวนะจตุรสิทธิสาสัตตัมปังคัสสะภาเวนะนวโลกุตตะธัมมานุภาเวนะนักกิกัมมังกานุภาเวนะอันตัสสะปะปะติยานุภาเวนะจารปิญญานุภาเวนะจตุสัจจายนะนุภาเวนะทัสสะกัลยานะนุภาเวนะปัญจุตายนะนุภาเวนะเมตตากรุณาอุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปะริตานุภาเวนะรัตนังกายจานะนุภาเวนะสัพพะโลกาสุขปัตตวันตุกานุปันนะตุปัญญาสัพพินาสันตุสัพพะอันตรายามิเวนะสันตุสัพพะภะคะตุยังสันตุลิกายุกะตุยังหุนตุตัจจวัชเชวินาสัมมังเกโกหุนตุสัพพะตากัตตะปะปัตตะปัตตะมุเมกังกามหาสมุทธาลักขะเดวตาตะนะโมเมอนุรักขันโตยิโยติสิลาโพโนสัจจังสัจจยานันตยเตนะสัจเจนะตามิสัจจกิริยามนุตตะรังอวัชชิตาปัปปะนังสันนิตะโภคะเกสิเนสัจจพลังวัสยสัจจกิริยามังคันตะสันติปะกะปัจจนะสันติปัตตาปัจจนะมัตตะมิสัจจนิกันตะตะมิตะปัจจิกัมมันตะสัจจิกัจเจเมนะปะหาดิโตเสเกวัจเจติโสตัสสะกะเวสันติมุตตะกัปปะตะยะถาสิกิสันเจนะเมสะโมนันติเอสะเมสัจจะภารมีลีเมยังสนังกังกะกังสิตวะพลังสวานันตตุกัจจะมัตตะนังสัจเจปิเมโสนะระสัพพะตัณหังกะรันตโยกุตตะอันตวิสตินายะกะสัพเพปัญญิจิตะเมหังตักขิเตโมเชสันติเสปัญญิจิโตเมหังพุทโธธัมโมตัมเปโรจเนสังโฆปัญญิจิโตเมหังอุเรสัพพะกุณังกะโลอันตะเจเมอนุโลตสาริปุตโตจักขังกิเนนันโยเทปะคัสสะนิโมกขลังนุจาวังนังเกตักกิเนสัพพะเนมะยังอาสุอันตันตะราหุลาคัสสะโพจัมมานา
โสภะมะโสตะเกเกสันเดริมาตัสสะมิโสริโยปะปะกันโลนิสิโนสิริสัมปันโนโสมิโตปนิปุกะโลกุปาระกัสสะโมเอโรจัตตาลังโมโสแมงวัฏฏานิจัตตานิตานิปุณณกาโลกุโนวังกุลิมาโนจักขุปะรินัจจสีวะอิเมปัจจามาเตวานัสเตทัตตะมะมะจิตตะเตจามาเตระจิตตะวัฏฏานิโตรัสสัจจานันตสีลาเอจิตาลักขังอัมมะเกโสสันนิตารัตนามุระโตเสยติเนเมตาสุตตะขันธ์จักกัมมัจจโตเสวะมิอังคุลิมารังกัมมันตะโมระปณิตันตะตันตะเนยสุตตะกาเสสัสสะนังเสจสังฆะการะสันติตาจิตาปะระสัมยุเตตัมปังปังกะลังคะเตวะสัตโตเมสักกะเจนะสัพพะสัมพุทธะปัจจเนวัตตะปิตาตะไปรานันตุปัญญวาเจตาหินายังยันโตอันนันตะมุนะเตนะสัตติกะปัจจวังมัจจปิเปียรัตตะไมตะเนสัพพะริตุวังสัพเพเตมหาปุริสัตตะไปเจวะเมตะโตระโกตุระโกโตอังเมหะโยมัตตะวังธรรมานุปาเวนะจิตตาริสังโฆสังฆานุปาเวนะจิตตัสสะระโยจันติธรรมานุปาวะยะโตติชยปัญจยปันตะระสังฆานิติกาโอมังคละสังคุโตเทวะจงจำโมตัพพะมังคละนาคัมมาสัพพะทุกขามุญจริธัมโมวังละสัพพุทโธกัมมิโยจัสสุนันโนนัมมะมังคละมายัมมะสัพพะปะยะมุญจริสัพโพมังคละสัพพุทโธอินายโยอนุตตโนสังฆปังคละมาคัมมาสัพพะโลกามุญจริโยโสวังกวาสัมปติสัมปะเมโยปุเรตาปะกิเดเจกาวันจิตวาอนุตตโนสัมมาสัมพุทธินามิสัมพุทโธเทวะนาเทวะสังฆนาปฏิสัมโฆปัปปะนันติปัปปะโลกานาโตปังกายปันตันติกาลเตวังกวะเตรัตนะโมสัพพังกวะอิจิอาระวัตโตวังกวะอานาตัสสันตัญญากัจฉามิอาระตัสสิรัสสะนามามิปัตตโมปัจจิระปะกะโลสุปังกวะอิติมิสัมมาสัมพุทโธสัมมาพุทโธวัตโตวังกวะสัมมาสัมพุทธังนัตตังกัจฉามิสัมมาสัมพุทธังเจรัสสะนามามิตุติโยปัจจิระปะกะโลโสอิเจเปมิจัจจารันนะสัพพะโนวิจัจจารันนะสัพพะโนวัตโสอังกวะวิจัจจารันนะสัพพะนังสัลลนังกัจฉามิวิจัจจารันนะสัพพะนังสิรัสสะนามามิตานิโยปัจจิระปะกะโลโสภะคะวะอิติปิสุขโตกัตโตวัตโสภะคะวะสุขตาสัลนังกัจฉามิสุขตาสิรัสสะนามามิจัตตุโตปัจจิระปะกะโลโสภะคะวะอิติปิโลกาวิโตโลกาวิโตวัตโสภะคะวะโลกาวิจัตตานันตัญญาโยตาวิตาสิรัสสะนามามิปัญจโมปัจจิระปะกะโลโสภะคะวะอิติปิอนุตตโลวัตโสภะคะวะอนุตตรังสันนังกัจฉามิอนุตตรังเสรัสสะนามามิทัตโตปัจจิระปะกะโลโสภะคะวะอิติปิปุริสานัมมัสสารติปุริสานัมมัสสารติวัตโสภะคะวะปุริสานัมมัสสารติสัลลังกัจฉามิปุริสานัมมัสสารติสิรัสสะนามิสัจจโมปัจจิระปะกะโลโสภะคะวะอิติปิสัตตะเทวะปัตตสัตตะสัตตะเทวะปัตตสัตตะปัสสัทโธสัตตะระเทวะปัตตสัตตะสัตตะกัจฉามิสัตตะระเทวะปัตตสัตตะสิตัสสะนามามิอัตถโมปัจจิระปะกะโลโสภะคะวะอิติปิพุทโธวัตโสภะคะวะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสิรัสสะนามามิตัมมะโมปัจจิระปะกะโลโสภะคะวะอิติปิภะคะวะภะคะวะสังฆะภะคะวะตัสสะนะนังกัจฉามิภะคะวะตัสสิรัสสะนามามิตัสสะโมปัจจิระปะกะโลโสภะคะวะอิติปิภะตัสสะนะนังกัจฉามิภะตัสสิรัสสะนามามิจยะภะคะนาเสติตา
ปัตตาจนิโต สุขปยาปัตตานิปยาสุขปัตตานิปัตตาตุสัพเพวิปาอิโนเอตวัตตาอภิเนสัมปัตตะ ปุญญาสัมปนังสัพเพเทวานุโมทันโตสัพพะสัมปติสิทธิยานาสัตยาสีหลักขันโตสัมปทาวันนามิราชาตุวันยัตโตเทวตายตาสัพเพพุทธะพลังกัตตาสิกานันจยามะละมะละจานันจเยเจตาระภาวันนามิสัพพะโสพุทธานังโลกาโตตัสสะสัมมัจเจสัตตะสุขัสสัมตัสสะสาอิสัมมังกานันตะโมปุอันเยโยเนโตจันเนตัสสะมิเยโกตัปปาติสายิโนวิชาจันลัตตะสัมปันโนโสจันโตเทวะมานโนเสนิปาปาติอาติโยอันติปาปาติจันติปังสันตังโตคัตติโยตัปปาติชายะปาติปัมมาโตอันตัสสะปะปะหุระกัปโตโตตัปปะเตเจจัสสะยาปะตัมมาลัปปันตัตโตเจปาลัมปัตตานาเวสัสสะปะลัมปะยะเตเตปานาปะอะมังโสภาสาธุสาธุสาธุ สัพนาการบันดีประสงค์ได้โปรดเมตตาจำเริญพระพุทธมนต์สวดมนต์กันเป็นที่บรมวลในภาคที่หนึ่งและในโอกาสนี้จะได้รับเกียรติจากท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่ได้อยู่ในบริเวณมีคณะกรรมการแนะนำปฏิบัติธรรมทุกท่านและจะได้ร่วมกันถวายยังไตรยธรรมถวายแด่พระสงฆ์กับในโอกาสนี้ขออนุญาตเชิญนะครับคณะท่านแม่ชีโยคีคณะกรรมการพระประธานเจ้าสรีจอมตองกับขออนุญาตได้รับเกียรติจากท่านปรักวิทยาวัฒน์จ้างนะครับได้เข้าถวายแด่พระสงฆ์กับขออนุญาตเชิญคุณแม่อนงวันสิทธิวานปุณนะครับและคณะแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมนะครับได้โอกาสนี้ได้เข้าถวายบูชาไตรยธรรมแด่พระสงฆ์นะครับเรียนเชิญท่านปรักวิทยาวัฒน์ได้เข้ามาเห็นนะครับเอาเดินก็อยู่ทางข้างซ้ายข้างขวา ผมกับท่านนายกหลวงพ่อเช่นนั้นบางบัญญินวัดปัญญากับท่านนายกหลวงพ่ออย่างที่คุณศรีศิลปัญญาที่มองพ่อท่านประเคนบาวสิเดียขับพ่อเจ้าวาดและประเคนบาบุญบัญญิน นิมนต์หลวงพ่อท่านยมพระศรีศิลปาจารย์ที่ถวายในพระภูมิกัลยาณิวิทย์นะครับวัดศรีเตียนนะครับครูบาอาจารย์ศรัทธาเนื่องที่อยู่ด้านนอกได้ร่วมอนุโมทนาน้อมประนมมือด้วยกันเริ่มเหมือนว่าเราได้เป็นผู้ประเคนด้วยตัวของเราเองนะครับเชิญทุกท่านได้น้อมประนมมือได้อนุโมทนาเป็นวาจาสาธุพร้อมกันดังๆสาธุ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 อนุโมทามิกับบุญกินบุญการที่เราทั้งหลายได้ร่วมทำบุญกระทำเบบุญได้ถวายยังเครื่องไตรยธรรมในการร่วมแสดงรับฟังพระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ด้วยอนุภาพแห่งพระสัพพัญญูตัญญาด้วยอนุภาพแห่งพระปริธรรมปวงด้วยอนุภาพแห่งการระลึกถึงพระรัตนตรัยด้วยอนุภาพแห่งความคุณงามความดีของเราท่านทั้งหลายขอโลกทั้งหลายความเศร้าโศกเสียใจความจันไรความทุกข์กายทุกข์ใจความคับแค้นใจทั้งปวงจงสลายไปได้อันรานไฟ
ขอเทวดาที่อารักษายังวัดกับพีนาภูรีท่านเจ้าจงได้ตามเฝ้ารักษาในที่ทุกสถานตลอดการทุกเมื่อมนุษย์กันทุกผู้ในคนนาการะบัดนี้เรียนเชิญทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจพักผ่อนเป็นลำดับไปครับผม ไหว้สานิมนต์พระสงฆ์องค์พระเจ้ารูปปั่นตอนในพร้อมกันแบบพื้นเมืองนะครับยาณาวาวิวาหังปุราปาริติสาภะปรังเอวะเมวะอิโตตินังเปอุปังกัมปันติอิสิตังปาติตันตุยนังสัมมิจันโตสัพเพปุเรนโตสังฆปะจันโตโสยถานิโตติระโสยถาสัพพิติโยโจสัมปะโลโกวินัสสตุมาเตภวันกัลรโยภวะอภิปาทานังสิริสันนิจังพุทธังโนจันสาโรธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังปะรังสัมปะพุทธานุภาเวนัสสะปะธัมมังเวนัสสะปะสังฆานุภาเวนะพุทธารัตตานังธัมมังนังสังฆารัตตานังตินังรัตตานานังอนุปาจัตุราสิติสาหัสสะสัมมาปันธานุปาเวนะปิจังกันนุปาเวนะสินังสารกานุปาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปปันตาวาสัพเพเตกุลจามสัพเพเตอัปปมังคาราวินัสสันตุอายุวัตตาโภตาโภสิริวัตตังโภยังสังวัตตังโภภาราวันวันนาวันตาโภสุขังวันตาโภโหตุงสัพพังตาทุกขาโรเวลาสุขังสันตุจงปันทาวาอันตารายาปิปินันสันโตจาเตรัสสะดังยังลาภังโสติภาคายังทุกขังภรังสิริอายุจาโภคังโคจิจายันสัมวาสันตวาชาตาอายุวาสิติภวันตุเตภวะตุสัพพมังคารังลักขันปะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสันตังสุติโจเตภวะตุสัพพมังคารังลักขันโตสังเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสันตังภวันโตเตภวะโตสัพพมังคารังละปันโตสัพพเตสังฆานุภาเวนะสัทธาโตติภวันตุเตธรรมยังสาธุกรังกโรมาเสสาธุสาธุสาธุมันจะใช้วันตาปัจจาเมทันเตสัพพังลังปัลลาทังขามะทาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินาคาตังปุญญังไมหังตาตัปังสาธุสาธุอนุโมทามิ วิวาทนาสิริส
สันติจังพุทธปัญญาทิโนยัตตาโลธรรมาวัฏันเตอายุวันโตสุขังปะลัง สาธุกับในนามหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีเจ้าอาวาสพระประธานเจ้าสรีจอมตองในนามท่านอาจารย์เจ้าคุณพระมาราเมธีในนามหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์พร้อมด้วยผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระประธานเจ้าสรีจอมตองเจ้าตนเจ้าองค์พระภิกษุสามเณรเจ้าคณะกรรมการคณะสภาวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมตองเมธีโลกีทุกท่านขอกราบขอบพระคุณในเมตตาครูบาอาจารย์พระมหาเถระเจ้าจุตนเจ้าองค์ที่ได้โปรดเมตตามาจำเริญพระพุทธมนต์สวดมนต์กันในค่ำคืนนี้ขอกราบขอบพระคุณด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งศรัทธาเอาท่านทั้งหลายจะไปฟังลูกไปไหนเด้อเขาจะได้สดับรับฟังยังพระธรรมเทศนาโดยการแห่งสี่กันโดยประมาณในการนี้จะได้สดับรับฟังยังพระธรรมเทศนาอันชื่อว่าพระธรรมจักรกับวัฒนสูตรก่อนและหลังจากนั้นจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาการพุทธาพิเศษปฐมสมโภธิกถาและตำนานพระมหาจินาถาเจ้าสรีจอมทองเป็นลำดับไปศรัทธาเมาในค่ำคืนนี้จะได้อยู่ในกันการตลาดแจ้งเลิกได้อยู่ในกันได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาในกันก่อนตินฟ้าประยกประเลิกลากันก็รับว่าวันเหมือนกันโจผู้วันกันโจผู้วันพระเจ้าไปหลังเนี่ยเอาพระเจ้าเข้าภาษาหน้าองค์จุบูก่อนสัญญาพ่อแม่พี่น้องไว้หลังในคำคืนนี้ได้ปฏิบัติสบายเป็นพุทธบูชาสืบไปลำดับต่อไปนั้นเราจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาขอโอกาสเมตตาศรัทธาพ่อแม่พี่น้องได้เปลี่ยนอิริยาบถสัก5 นาที5 ถึง 10 นาทีถวายขอพระคุณในเมตตาท่านพระครูบาสมจิตนะครับเมตตาแต่มาเป็นองค์เมตตาเราท่านทั้งหลายในคำคืนนี้ครูบาอาจารย์พระมหาเถระอะไรกัน และในคำคืนนี้จะได้มีส่วนเปิดตัวนะครับตลอดบุญพวกพระเจ้านอกจากสดับรับฟังพระธรรมเทศนา4 กันคือธรรมจักรกับวัฒนสูตรพุทธาพิเศษปฐมสมโภธิกถาตำนานพระทักษิณบุรีพระเจ้าได้มาได้ส่วนเปิดเราตลอดจนยังลูกอรุณปัจจนพระสงฆ์จะได้มาสวดดำเนินพระพุทธมนต์แห่งรอบนะครับเป็นตันติยะเดี๋ยวปฐมวานนี่ทุติยวานเราก็จะได้ในภาคการนี้ก็จะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาและหลังจากนั้นเขาบอกฟังพระธรรมเทศนาเปลี่ยนวิทยาบทไปก็จะได้ฟังพระธรรมเทศนาเสร็จแล้วเขาก็จะได้ร่วมกันฟังส่วนเปิดในการส่วนเปิดนั้นก็จะได้เป็นการนำเอาพุทธประวัติขององค์สรีสัมปันโนของพระพุทธเจ้ามาสวดเป็นทำนองขอกราบไหว้สาท่านพระครูบารัชชัยนารินทร์ได้เป็นองค์เทศนาบันพระธรรมเทศนาชื่อว่าธรรมจักรกับวัฒนสูตรขอกราบไหว้สาเมตตาขึ้นในบทธรรมะนะครับในโอกาสนี้และหลังจากนั้นก็จะได้ท่านพระครูพุทธศาสตร์สุปดิษฐ์จะได้จุดเทียนบูชาธรรมนะครับในโอกาสนี้ท่านพระครูพุทธศาสตร์สุปดิษฐ์หรือว่าท่านพระมหาประเสริฐสิริปุญโญเจ้าคณะตำบลในแก้วเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระประธานเจ้าสรีจอมทององค์ดูแลอย่างรักษาอย่างพระบรมธาตุทักษิณโมลีท่านเจ้านะครับในค่ำคืนนี้ครูบาอาจารย์พระมหาเถระ
มันมีหลวงพ่อได้ระบุพระสุวรรณเมธีเจ้าว่าพระบรมเจ้าสรีจอมต้องจะอยู่ติดเก้าตามเป็นสานามอยู่ฟังจะรับฟังพระธรรมเทศนาร่วมกับศรัทธาของหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีจินดาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะกับเจ็ดพระเจ้าว่าพระบรมเจ้าสรีจอมต้องได้อาจารย์เจ้าคุณว่ามารับเวทีก็จะอยู่สดับรับฟังพระธรรมเทศนาที่นี่ก็ตลอดจนแจ้งนะครับศรัทธาเราต้องปฏิบัติไปรับไปห้องฟังพระธรรมเทศนาไปห้องนะครับในขณะที่ท่านพระครูปรัตน์ชัยนรินทร์วัดดงฤาษีเนาะใช่ไหมนะครับท่านอาจารย์ท่านพระครูปรัตน์จะโปรดเมตตาเทศนาธรรมเรียนเชิญท่านพิธาจารย์ศรีดาพิธาจารย์จะได้โอกาสรัตนาธรรมพ่อนานทองพ่อนานอาจารย์นั่นจะได้โอกาสรัตนาธรรมสืบไปเรียนเชิญศรัทธาเอาตั้งหลายได้ยกมือ10 นิ้วน้อมไปบูชาสดับพระธรรมเทศนาสืบไปนักการะปัจนี้เอปานาเกนะกาลัมลัมมังเกนะกาจายัมปันติโตตัมโมมะกังโมเดเสโตธัมมังธัมมังพุทธังปัตตังอะระหะนังสัพโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวังเมสุตังเอกังสัมมัญญังภะคะวะอะระหะสิยังวิหารติอิสิปันตังเอมิกัณัญเยวังเมสุตันติอาทิกังนิตานวัจนังกัมมิตนเวเอวังเมสุตังเมหะเป็นนิตานวัจนังแห่งสุตันติอันแม้อนันตกิจเจ้าตนเป็นธรรมะปัญญิกาเก่าเกละมันตาต้องแห่100 องค์มันมีพระมหากัสสปะทิตาเจ้าเป็นเจ้าเป็นประธานในเมืองยองสังฆยนาธรรมวัดนานบามันเตกะแห่งเจ้าวัดญากัสสปะทิตาเจ้าดิตังธรรมจักรปวัตสนสุตังอัมวะธรรมจักรปวัตนสุตันนีอันเกิดอันจวบแห่งยิวาอนันตจิตเจ้าแห่งใจสดับรับฟังมาแต่พระอุเกลคือว่าการแห่งสัพพัญญูพระพุทธเจ้าด้วยอาการดังนิจจวิสัชนานิเลเอกังสมัยยังมีในกาลขัดนึงคือวันเทศนากาลภังกวาอัมมะสัพพัญญูพระพุทธเจ้าตนนี้ทางจะอันงามก็มาสำราญในป่าอิสิปัตนาพิกัดอัญญวรอันมีที่อันคืออภัญญาแก่เนื้อตั้งหลายอันมีที่ไกลเพียงปรดัสสีธรรมาปได้500 เจ็ดข้างมาดูก็มีเลพระพักโอภังกัวาปัญเจ้าวัคคีเยมิโกอมันเตสิในกาลนั้นพระพุทธเจ้าก็แม้แก่สัมปัญจวัคคีย์หาโตในป่าอิสิปัตนาภิกัดอัญญวันตินั้นวิโดยกรรมวาเปวะเปอันตาภิกเวตุลาภิกขุตั้งหลายโกธาสองภักกาอันนี้แน่คือว่าปมาจิตานับวันปวันสิบแลโกธาอันวันสองมีอันใดตานนั้นจะโยจะยังกับวิสุกัมสุภากาตุโนโภคิยา
สุขอันติดอยู่ในกองกรรมบุญทั้งหลายมันเป็นไปในกิเลสกรรมและวัตถุกรรมทั้งหลายฝูงอันเวรละอักกะอันหอยยอมมโมอันเป็นของแห่งเจ้าการอันเป็นบุรุษจันนาอันบอกองโดยฝูงองค์อริยะอันบอกเป็นพระโยจันนาสัพอันก็มิเลโยจันยังอัตตกิลามัทธาสังขารเรื่องที่ยาอันตะก่อไฟโดยเปลี่ยนนั้นกับตำมือตุญญาตำตาแก่ตนอันใดเป็นดำอันอัญญาดิดีที่ป่วยดำตั้งแลในการนั้นก็ละตุร้อนปล่อยวัดดังไฟไว้โดยที่สังกังสีคือไปแน่และไปลังข้างซ้ายข้างขวาแล้วส่วนวัดโตก็เข้าไปนั่งอยู่ในใต้ในละเวงกองไฟตั้งหลายตรงนั้นแล้วไปบนนั้นก็ร้อนโดยเราสามีหาตีปฏิบัติสารน้ำเต้าลำแต่แก่โตอันนี้บอกเป็นกองปฏิบัติแห่งอริยเจ้าอันกระทำเพื่อเป็นกุลเพื่อเป็นพโยจันนาสัพพันเลเอเตติกาเวอุโภอันเตอนุปักขมามัชฌิมาปฏิปทาตัหาพันเตนาภิสัมพุทธาจังกุกัลนิยานกัลนิอุปาสัมมัญญาอภิญญาญาสัมโพธัญญานิพพานัญญาสัมวันตันติตุกัลาภิกขุตังลายพระตถาคตาปฏิบัติเข้าไปสู่ทรงโกหาอันลาก็คือกามาสุปนิกาตุโยกาและอันตาอิลังมัคคาคือโยกาน้อมรัตถาคตาปฏิบัติดังนี้โยในตั้งการคือบอกสิ่งนับปัญญาญาณนับใจจิตใจพลักขัญญาสัพพัญโยตัญญาน้อมบังเกิดยังตาคือพระญาณลิงหันยังทำตั้งมวลพญาอันดังมูเจงทำตั้งมวลก็เป็นไปเพื่อดำเนินดับเสียยังกิเลสตัณหาตั้งมวลเพื่อบรรลุยิ่งนักคือธนัตญาณเพื่อกระทำนำนิพพานคือเจงนับผู้นั้นแจอัญญเมวะอริโยอัตถังทิโกวะโกสัญญาติธรรมส่วนว่ามัชฌิมาปฏิปทานั้นคือว่าอัตถังที่กรรมะเป็นอันภูนิสิเดโอนั้นจะเลอริยอัตถังที่กรรมะเป็นอันภูนิคือสัมมาทิฏฐิซึ่งสัมมาสังกัปโปซึ่งสัมมาวาจาซึ่งสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวตึงสัมมาปัญญาโวตึงสัมมาสติตึงสัมมาสัมมาทิตึงคือปัญญาอันลิงหันทำตั้งมวลก็คือบังเกิดและยังโปสามีกับเวมัชฌิมาปฏิปทาตุลาภิกขุตั้งหลายส่วนว่ามัชฌิมาปฏิปทาคืออนิจจอัตถังจิกรรมะเป็นภูมิอันราชหาคาตังไตธนังทุยังสัพพัญโยสัญญาณังบังเกิดยังแต่คือพระญาณอันยังทำตั้งมวลอันคือบังเกิดยังแย้มและคือว่าปัญญาอันหูทำตั้งมวลก็เป็นไปเพื่อคือดังละเจตยังกิเลสตัณหาตั้งมวลเพื่อสุเจงยิ่งนักพระพุทธเจ้าได้เทศนาสำเร็จยังมัชฌิมาปฏิปทาตอนนี้แล้วที่นี้จักสำเร็จยังอริยสัจธรรมตั้งสี่จำพวกจิตเตสนาวะอิตังปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังญาติปิทุกขาจะนำปิทุกขามรณะปิทุกขังอภิเยหิสัมปโยโกทุกโขปิเยหิวิปัสโยโกทุกโขยังปิจังนรพั
อันติสัมปิทุกขังสัมกิเลนะปัจจุปัฏฐานะปัญหาปิทุกขาดังนี้เป็นต้นแลพิกเวนุลาภิกขุทั้งหลายส่วนว่าทุกขาอริยสัจจานันติตังโหปะแนมเมื่อมาทำนาจาภูมิสิเดียวแลภูมิใดจาติปิเมตญาปฏิสันติกำเนิดมันเกิดมาแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มาเป็นทุกข์มานับตั้งแต่แรกสัตว์ทั้งหลายเอาปฏิสันติกำเนิดเกิดมาในตอนเมหิยาอันจะใครปัสสันตาจิตดีก็บ่มีสังสัมพันธ์เตียนยอมใจเสวยทุกข์เพื่อว่าป้องกันใจเป็นดังโลกันเตยนาโลกันเลจลาพิเมวัจลาภาวะอัมเภาคำจลาก็มาทุกมาดับเลเมขญาดีอันเกิดมาในตนตัวตั้งมวลก็มาเป็นทุกมาดับเมมรณะภาวะอันจุติตายแต่แม้แห่งขันธ์ทั้งแม่ก็มาเป็นทุกขีญาอันมากออกไปด้วยผู้กันลาตังไงอันจักยังตนเป็นทุกขีญาอันในปัจพระอยากผู้กันลาตังไงอันยำเดินใจแห่งตนก็เป็นทุกเลขาแน่ไม่ได้อันใดเลยบ่ได้ตั้งใจมักก็ว่าเป็นทุกเลที่นั้นจักสำเร็จยังคงทุกตังไงก็หากมีกรรมมานับจักแล้วเทียมพระหลังตอนเตาวันมาทำคือรุ่งก็ว่าเสียงเดียนใดเลยที่ตาทันพระพุทธเจ้าจึงได้แสดงสัพเพยังทุกตังวันนัยอเวปัสสังคิเตนะปัจจุปันหานะปัญหาทุกขาดังนี้แลกิญาอันบังเกิดยังปัญหาตั้งนาคือวันรูปปัญหาเวทนาปัญหาสัญญาปัญหาสังขารปัญหาวิญญาณปัญหาก็มาเป็นทุกข์มาดับแลอิตังโหปะนะภิกขเวทุกขสมุทัยยังอริยสัจยังยะยังตัณหายิโนภวิกานันทิราคังสหกัตตาตัตราตัตราอาภินังทิฏฐิสัญญาทิหังกามตัณหาภวตัณหาวิภาวตัณหาทุกขลาภิกขุทั้งหลายส่วนอันว่าทุกขสมุทัยสัจจะนั้นคือธรรมะจะทั้งหลายผู้นี้สิ่งเดียวแลผู้ใดจะยายังตัณหาส่วนอันว่าตัณหาอันใดเยโนภาวิกาอันมีปกติอันบังเกิดยังปุณภาวะคือว่าวิปากยันตัณหารูปังเป็นทางกองไปโดยนำพาทางการคือกัจจิตจิตดีในธรรมตินานอันบังเกิดปฏิตังมัควะอัญญังตัณหาอันว่าตัณหาอันดีสัญญาทิทังแต่ยังมัควะกัตมาปุงตัญญากรรมตัณหาอันเป็นกรรมกุลธรรมตัณหาคือธรรมตัณหาอันเป็นไปกับโดยสัจจะตาทิฏฐิคือว่าเอาฟังยังโลกอันนี้บอกมันเตียงนักเลวิภาวะตัณหาคือว่าตัณหาอันเป็นไปกับโดยอุเฉททิฏฐิคือโดยเอากรรมโลกอันนี้บอกมิเลอิตังปะติตังโอปัญญภิกขเวตุขะอิโลทังอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหาจะอาเสสะวิลาคาติโลโภจากโกปฏิทิสังโฆโมติระนาเลโยโดราภิกขุทั้งหลายส่วนว่าทุกขันิโรธาอนิจจังสัจจังนั้นคือธรรมะจ้าคงเดียวนี้แลส่วนนักว่าธรรมะจ้าอันใดคือดำน้ำเพียงแล้วอย่างละกะตัณหาอันนั้นสิ่งเดียวบ่สิสะโลปฏิธรรมะจ้าอันใดเป็นที่คือสาระสิญญาเย
มัจจาอันเป็นเหตุคือตอดระวังเสียแล้วเสียยังกิเลสตัณหาทั้งมวลก็มีแลธรรมัจจาอันเป็นเหตุคือโพธิจากทุกข์ทั้งมวลก็มีแลธรรมัจจาอันใดก็ต้องเสริมป้องอะไรใจป้องในต่างแห่งตั้งมวลก็ดีธรรมัจจาทั้งนั้นหากได้ชื่อว่านิโรธาสัจจะอริยสัจธรรมเก่าคือวันนิพพานสิ่งเดียวเลยอิตังโอปัญหาวิกาเวตุกนิโรธากัมมินีปฏิปันหาอริยสัจจังอาญะเมวะอนิโยอัตถังจิโกมัคโคสวนวัตุลาวิกาเวตุลาวิโกตังไลส่วนนั้นว่าตุกนิโรธากัมมินีปฏิปันหาอริยสัจอย่างนี้คือหากใดอริยอัตถังจิกามัคคะเปทักการภูมินี้สิเดียวเลภูมิดัญจาอริยอัตถังจิกามัคคะนั่นเลคือหากบันไดสัมมาทิฏฐิหนึ่งสัมมาสังกัปโปหนึ่งสัมมาวาจาหนึ่งสัมมากัมมันโตหนึ่งสัมมาอาชีโวหนึ่งสัมมาวายาโมหนึ่งสัมมาสติหนึ่งสัมมาสมาธิหนึ่งพระพุทธเจ้าในเทศนาจำเริญยังอริยสัจจะทำตั้งสี่ด้วยภาการดับนี้แล้วดินนอนพระพุทธเจ้าจะได้แสดงสำเร็จยังญาณปัญญาเป็นไปในสัจธรรมทั้งสี่นั้นคือแห่งมาเป็นน้ำแสงคือว่าสัจญาบังปฏิสัจแนวอิตัมทุกขังอริยสัจจันติเมธิกเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเนสุจัมปุมุตตปาติปัญญามุตตปาติวิญญามุตตปาติอโลโกนิกเวนุลาภิกขุตังไลจักปุมัตตาตาคือปัญญาอันในธรรมยังธรรมทั้งมวลก็เกิดมีแต่ภาวะแห่งเทวดาและพรหมทั้งหลายแล้วก็ขึ้นมาในโลกนี้โดยภาวะแห่งพระพุทธเจ้าก็มีเลขาสังโฆปัจจวาอิมังอุตตะลังอุตตะนิสีในกาลสังพระพุทธเจ้าก็นำเอามายังอุตตะนะอันนี้ว่าอัญญสีวัตตะโพโกรัญโยอัญญสีวัตตะโพโกรัญโยดังนี้ว่าโพธุราชเจ้าโกรัญญาโอเทวะอันเลหิตังอันอันจิวะอัญญาวัตตะโกรัญญาก็เกิดมีเตอัญญาโกรัญญาเป็นหลักเจ้าโดยภาคาดังกล่าวมานิเลโดยเตจาพระพุทธเจ้าตั้งมวลกับว่าในพละยังสัพพัญญูตัญญาเป็นสัพพัญญูพระพุทธเจ้าแล้วก็มาเตียนยอมตีสแนธรรมจักรปวัตตนสูตรนี้ก็ทำตั้งมวลจุโตนจุพระองค์โดยที่กำลังพระโพธิสัตว์เจ้าได้พลังยังสัพพัญญูพระพุทธเจ้าแล้วสัมปติมหาพรหมก็เสด็จลงมาละทนาขอซึ่งพระพุทธเจ้าเพื่ออุทิศแสดงธรรมหากมีวันนั้นเลยอัตถางกาลนั้นพระพุทธเจ้าก็มาเทศนาธรรมจักรปวัตตนสูตรนี้เพื่อเก็บปัญจวัคคีย์หันตนในป่าอิสิปัตตนาวิกัพยาวันตินาในเดือนสิบปีเป็นวันเขาวัดแสวันนั้นเลยวันน้อยแล้วเอามาเทศนาอันมีชื่อว่าธรรมจักรปวัตตนสูตรนี้ลาปัญจวัคคีย์หันตนส่วนว่าโกรัญญาเทลาเจ้าก็ได้เหิมดวงตาวิเศษได้เหิมเขโสตาปฏิภาณโพเนตมหาพรหมดีทักมาก็ได้18 โกฏก็ได้เหิมโส
ฏิหานาอัมตังไลเหตุได้ฟังอย่างธรรมจักกับปวันตันสุตันติอันพระพุทธเจ้าอาทิสแนแม้ก่อนทำตั้งมวลก็มีวันนั้นแล้วทางการหนึ่งผู้ใดน้อยแสงแต่งเกียรติยังธรรมจักกับปวันตันสุตันนี้ก็จะมีปารานิสงส์กว้างมาอักเลก็มีโดยมาการดังกล่าวนี้แหละนะธรรมจักกับปวันตันสุตาอิยะอันเตสนายังธรรมจักกับปวันตันสุตัญญเวกบังตุโสเวสเดอันตมยังสาธุตะลังกะโลมาเสสาธุสาธุสาธุธรรมเทศนาธรรมจักรพวัตนสูตรเทศนาโดยท่านอาจารย์พระครูประหลัดชัยนรินทร์เจ้าวาดวัดดงฤาษีวัดโอ่งตะปูนได้เทศนาจบลงไปอันดับแรกนี้ก็ขอเจริญพรโยมนัทวุฒิอุ่นอกแดงโยมประเคนเอาไปยังเชื่อมได้กระทาแล้วไปกับลมวันไปยังเชื่อมกันลูกเชื่อมเลยเชื่อมได้เลยเชื่อมอะไรไปก็ได้นะแต่ต้นทางคุณยายเราต้องทำมันเอาสังฆทานมาเรียงหมดเลยยะถาวะริวะหาภูราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทิตังเปตะนังอุปกัปปติสิตังปฏิตังหังปิตะเมวะสัมมิตโตสัพเพปุเรนโตสังกปาสันโฆปนังโสยะถามณิโสติวะโสยะถาเจยปุภวังเจยมันตลังเจยสุขีภวังตุเตสัพพิโยตุวะสัพโตสภาโลโกนัสสันตุมาเตภวะตัตตะโยสุขีลิกาสุโขภวะอภิวาทนาสีสันจังคาปัจจัยโนจัตตารโอธรรมาวะหัตถิอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุสาธุพระธรรมเทศนาการธรรมจักรพรรดิสูตรโยงไปเล็กไม้ลอยขึ้นเทศนาโดยท่านอาจารย์พระครูประหลัดชัยนรินทร์เที่ยวพัฒนาเมธีวัดดงฤาษีเมื่อวัดพงศ์ที่วัดตะปูนเทศนาจบไปปลูกต้นสองพุทธพิเศษกับพระนานิมนต์หลวงพ่อพระครูสังวรศิลปิลักษณ์เจ้าวัดวัดทรายมูลในเทศนาเป็นปลูกต้นที่สอง
วันนี้มี3คู่จากพุทธาพิเศษแล้วก็หลวงสมโพธิหลวงสมโพธิแล้วก็ตำนานพระธาตุเจ้าหลวงตองเจ้าตำนานพระเจ้าหลวงตองแล้วก็ส่วนเปิดเรายังมี4-5 ตอนวันนี้เป็นการ5 ตอนสภาก็อยู่เป็นคู่กันไปอันนั้นใครใครนั่งสันนั่งใครใครเองก็เองตั้งหลังนั่นได้คะแนนจะไปโขมเด้อปีแล้วเล่นนอนเฝ้าเจ้าหลวงพ่อหลวงครูสัมพรศิลาพิทักษ์เป็นต่อหลวงพ่อมีเมตตากับคณะสัทธาปั่นทองมาทุกคำหลับตั้งเมื่อกันมาเป็นเนรน้อยทอดเร็วหลวงพ่อเสียงมันโต๊ะเลยนะเอาขนาดนั้นมีปานังเยนาตาลังลังมังเยนาตาตายังปันติโตตัดโนมังกังโอนิสิตุดัมมังดัมมังมุสัตมังปัสสะอาลาธนังตะโลมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุอะหังวันตามิสิลัสสะพุทธังธัมมังสังฆังมังคาราตังพุทธมันเจรัตนัตตยังสัพพะอันตรายโยวินาสันโตอาเสสะโตอะหังอันวะอาวันตาขอน้อมไปพุทโธเสโธอันว่าพระพุทธเจ้าตนหาเสดลำเลิศยิ่งกว่าโลกทั้งสามกับตังนาวโรกุตระธรรมเจ้าเก่าตั้งสาเก่าประการแต่พระอริยสังฆเจ้าตนหาเสดอันเป็นที่เกิดเนื้อนาโพนอาทินายโยอันควรรับเอาอย่างตานักตั้งหลายอันมันทุกและเทวดาตั้งหลายเพื่อพุทธาสาพะคนทั้งหลายตั้งหลายวินาสันตุจงระงับกับหายไปอาเสสะโตด้วยอันมีแต่อยากได้เสกสลองคุณเทจนาด้วยเทจอันบุคคลทั้งหลายน้อมไว้ยังว่าแก้วแก่นไทยทั้ง3 ประการขอบคุณทั้งหลายมวลฝูงนี้จงมารักษาอัมหากังยังบุคคลทั้งหลายอภัยโกโกนเสียจากอบายทั้ง4ยับมีเถิดโยพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าองค์ใดผู้เรศว่าได้บำเพ็ญจาริยา3 ประการลำดับมาบอกกันเต็มแล้วยังตัสสัจจะสัมมาทิงสัพพารัมิโยปะนิพพานโตปะนิพพานตั้งไว้แล้วยังมโนปะนิพพานภาธนาตั้งแรกแต่มาทุกราลาอันบังเปียงเอาแผ่นเอาแม่ออกจากน้ำตั้งแต่นั้นมาหากเป็นมโนอัปปานาจิตอสงไขยคนมาทับนั้นได้เป็นอเวทีพระนาได้ออกปากสีอสงไขยหากยังตันรักพยากรักนัง
อันใดทำนายไว้แล้วว่าจะได้เป็นพระโตนอันแววโปรดศรัทธาจะทุกอาสงไขยสี่ลำดับตามได้บำเพ็ญจริยาสามประการมาบอกการรับเจ้าเต้าได้เสวยปัจจาเป็นภเวสสันตรราชก็มือได้มหาการมาฟังบอกอาจารย์จากนานาได้คือยังปัญจมหาปริจจาหาสิ่งคืออัจฉริกาตามยิ่งสองประการเป็นพระอิรักการสามสิ่งอติวิริยานยิ่งมหาทานอันพาเสริฐการว่าเสียงกำเนิดนั้นเป็นผลคนใดเอาตัวเอาตนไปเกิดชั้นฟ้าทุสิตาอาเป็นเทวราชาตนเลิศแล้วต่อเต้าได้2,000 ปีติดก็มีแล้วการว่าการละถึงสมัยยักการลิตุกคำมาไว้ฝูงเด็กกันนานามวลหมู่ญาติตาก็พากันมาอาราธนาหนอพุทธาตนองค์อาจด้วยบทบาทกถาว่าการโลยันโตมหาวิราอุปชามาตุปุชิยังสัเทวะเกกาลัยันโตปุชิสกามะตังปะตังดังนี้ว่ามหาวิระตุราเจ้าตนมีเพียงอันมากกาลบัดนี้ก็หากเป็นกาละอันควรแล้วอันตนแก้วควรลงไปเกิดเอากำเนิดในเมืองบนกาลยันโตเพื่อยกเอาสัตตาอันจงอยู่ในโลกคือพ้นจากโภคสงสารได้ถึงนิพพานเมืองมิ่งแก้วอันเป็นสุขเลิศแล้วอมตะปักตังอมระนังอันบ่มีเกิดแก่เจ็บตายอย่างนั้นหนอมุนีนายตนวิเศษพระรู้เจเงปัญจวิโลกนะแห่งตนก็รับเอานิมนต์ก็เสด็จลงมาเกิดในท้องนางผู้ประเสริฐสรีมหามายาในเมืองกบิลวัฏปุราชธานีตัสสะมาเสกังถึง10 เดือนคบไว้แล้วมหาปุริสเจ้าก็อาสูรจากท้องแม่ที่ในป่าลุมพินีวันก็บังเกิดอัศจรรย์ยังสัพพตาสัพพนรัง4-6 ประการยามเจ้ายกดิน7 บาทยามแล้วก็เล็งดูเหมือนโลกธาตุจักรวาลตั้งวันก็เบ่งสีหานาฏว่าอัปโพอัสสมิงโลกัสสติอาหังอันวากูนี้ก็หากทำนิมิตยักษ์ใดพ้นจะจักใดเป็นใหญ่กว่าโลกตั้งสามดังพระคันธารัตนาจารย์หากสำแดงไว้แล้วส่วนพระที่ไว้กันอาสูรออกจากท้องแม่แล้วได้5 วันพระพิสารเจ้าก็เบิกบายใส่ชื่อเจ้าว่าสิทธัตถกุมารตามโอตตมะจากกล่าวตามบทบาทบาลีว่าสำเร็จยิ่งเป็นธรากันนอพุทธาจำเริญขึ้นใหญ่อายุใด16 วรรษคนใดเสวยครวาสเจ้าเรือนตลาดต่อเต้าอายุ29 วรรษเอกันติวสังยังมีในวันหนึ่งเจ้าก็เสด็จหันยังนิมิต4 ประการคือหันยังคนแก่คนเฒ่ากำชราหันคนเป็นเปียมิโลกาพยา
หันคนมรณะความวายหันคนนำปวดสมณะจีพามเจ้าก็มาพิจารณาถึงความทุกข์ต่างๆในเบื้องต้นว่าสัตตาทั้งหลายย่อมบ่ลงพ้นไปจากความตายหนอมุกนี้นายโตคุณพาเกิดผ่านแล้วก็เทียบแล้วเทียมจริงเกิดถึงในองค์ก็ล้วนปรุงยางสังขารก็หูแจ้งเจตนาที่ในใจก็ตัดอะไรยังสัมผัสดิทุกสิ่งกับตามลูกรักยิ่งและเทวีแล้วก็เสด็จหนีออกบวชแล้วเจ้าก็รวดปั๊มเป็นธรรมที่ใกล้ฝั่งในน้ำอันโนมากะกรรมตุกกะละกิริยาปั๊มเป็นเพียนยังอันตุกยากนานาได้โหวาสาของบ่สำเร็จได้ยังบ่พ้นจากการทุกข์ไม่คือปัญจมารอย่างนั้นหนอโพธิญาณก็รับเข้ามาทุกปัญญาอันนางสุจาดาหากคือเป็นตามในวันคืน15 ค่ำวันวิสาขบูชาเจ้าก็เสวยเข้ามาทุกปัญญาแล้วคุณฝั่งแม่น้ำเนรัญชราก็ตอดยังทลายข้ามลงสู่แม่น้ำเนรัญชราแล้วอย่างนั้นก็มีพรามเอายากาศมาไหวพระมุนีนายก็รับเอายาคาแผ่นกำมือก็เสด็จไปสู่ยังต้นไม้สรีมหาโพธิ์อันเป็นใจยักษ์มังกรลักก็เอายาคาปูแล้วเจ้าก็นั่งปักปันแนงเจอเหนือตั้งแก้วก็อธิษฐานตั้งต้นใหม่พิจารณาไว้ในใจลำพึงไปว่าอันใจแห่งข้าก็จะพ้นยึดอย่างอาสวะปาปะธรรมตั้งมวลการว่ายังบ่พ้นกูก็บ่มาเสียยังปั่นลังการกูก็จะบ่ลุกไปจากที่นายแล้วคนลำพึงไปถึงปัญจยการยามนั้นยานทั้งสามก็พาโกเกิดคือพบเป็นนิวานุสติญาณดวงเลิศอันของแผ่วระลึกถึงจากเกิดแล้วคอยไปหลังก็หันยังสภาวะธรรมหลายสิ่งเก่าคุมแล้วจริงเป็นปัญจขันธ์แล้วรำเบิงหันยังสภาวะอันวิศวะภาจิตจริงเป็นอาจิตจิตจริงพ้นจากความหลงอันเป็นเหตุเพื่อรักและจำเจตนาในนามผู้นั้นได้ส่วนจะตุปัจจยญาณคือแหกมาได้ญาณอันตนเจ้าหันสัตตโลกเปลี่ยนไหวตายเกิดเอาปฏิสนธิกำเนิดตามยถากรรมอันห่างกับตามมือเป็นไปอันมีอาวิชญาตัณหาอุปาทานอานุสัยคือเป็นเหตุรับรู้เจตแห่งสภาวะธรรมอันบังเกิดนำมาจุมนุมกันเป็นนามรูปแล้วไปลุงก็กัดแก้วอันตรธานไปอันวัญญาณดวงสายนิยมกำจัดเสียยังอานุสัยกิเลสอันอ่อนละเอียดสุขุมานเพื่อเข้าใจผิดในอาการได้หลงไหลคือเป็นไปตามขันธ์วิบากนั่นแหละส่วนอาสวะขยักยานดวงสามนั้นเล่าคือแหกมาได้ก็รับรู้หันยังสภาวะอันหมดเสียงแห่งอวิชชาและตัณหาตามตั้งอัตถกถา
จานเจ้าหากกล่าวไว้คือหากมันได้ขันพระอายัตนะขาดเป็นดังสายโซ่ขาดเกี่ยวย้องวันกันไปในยันหนึ่งดังสายใยอันอยากยุ่งบ่งหูเขาบ่งหูไปจริงกฎหมายเรียกว่าปฏิจจสมุปทานนั่นแหละอิตังญาณังอันวัญญาณดวงผาเสดอันนั้นใจเป็นเหตุตระรับได้ยังกิเลสล่วงพ้นเหตุแห่งปัญจมารที่แท้คือแหกมาได้พระปัญญาญาณอันเลิศแล้วอันพระดงแก้วหากเล็งหันยังอริยสัจธรรมทั้งสี่โดยโสตปฏิปรัชญาณโดยปัจเจเวคณะญาณทุกขตญาณทุกขสัจจะเป็นต้นอันจักล่วงพ้นจากป่าประธรรมเจ้าสิทธัตถะได้ปั๊มเป็นตุกรกิริยากรรมเมินมาได้โหวาสาหะเตรียมตานจิงใจทรัสรู้ยังสัพพัญญูตัญญาณสกสวาได้ล่วงอำนาจแห่งปัญจมารแล้วจิงได้นั่งเต้นเกี่ยวฝันนังการแต่เก่าไม้โพธิญาณต้นตนอาเสดปัญจญาณกาเลิศตัดยังป่าปัตตามได้ชื่อว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธโสภควาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นอรหังตนอันไกลจากกิเลสพ้นจากเขตโมหะธรรมได้เสวยวิมุตติธรรมอันประเสริฐคือสุขอันล้ำเลิศพ้นเสียจากกิเลสาสวะอันเสี่ยงวาระเวลา7 วันแล้วพระตุนแก้วก็มาพิจารณายังปฏิจจสมุปบาทก็ได้พ้นเสียจากพ่วงบาทแห่งตัณหาแล้วเปลี่ยนยังอุทานคาถาว่าอเนกญาติสังสารังด้วยญาณดวงใดผู้ข้าทั้งหลายขอโอกาสพระธนาญาณดวงนั้นจงเข้ามาปฏิบัตินายพระทักษิณาโมริทัตเจ้าสลีจอมกองแห่งนี้กระต่อเต้าแห่พันพวสานเจตโสภควาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นสัมมาสัมพุทโธตนตรัสรู้ใจธรรม5 ประการคือว่าสังขาระใหญ่ยักษ์วิลาละใหญ่ยักษ์ลักษณะใหญ่ยักษ์ปัญญติใหญ่ยักษ์นิพพานะใหญ่ยักษ์ด้วยตนด้วยดีด้วยญาณดวงวิเศษได้ตรัสรู้แจ้งเจตยังพระธรรมเป็นอนันตายิ่งเปล่งยังวัจนะบทว่าสัมมาสัมพุทโธคือแหกมาได้สังอุปสัตตะเป็นพุทธนาพุทธธาตุเป็นพระรู้คือปัจจัยสาวิภัตตินำไปเป็นโอเป็นรูปโอเป็นสัมมาสัมพุทโธและนาอันว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ตรงอยู่ร่มไม้มหาโพธิ์ได้7 วันแล้วพระตนแก้วก็ตั้งชื่อว่าอานิมิตเจติยะก็เสด็จจากที่หันไว้สู่จังกะมังกราต่อเต้า7 วันพระก็ไปสู่ยังรัตนกรังเรือนแก้ว7 วันแล้วก็เสด็จไปสู่ยังสัตตะหังอันใหม่ก็นั่งอยู่ใต้ร่มไม้อัชปรนิโคทราได้เทศนาภายโพธิยังพามขันมาตุนอ่าง
ด้วยจิตเจตพระกฐรัตน์บอกเหตุที่เป็นสมณธรรมการว่าลวงได้ยามวาระเจ็ดแล้วพระตนแก้วก็สะเทไปสู่ยังที่อยู่จิกะมุรังใต้ร่มไม้อันมีจิงไก่มุจจรินสระอันตั้งอยู่ที่สะหุนอาคะแนนแห่งต้นไม้สรีมหาโพรุขาตาก็มาพิจารณาถึงกองทางยามนั้นก็เกิดเป็นผลทำโตมาบอกขาดที่นั้นพญานาคราชอันอยู่ในสระมุจจรินพอมาเลิกฟังปานพบงามบ่ฮือฝนตกผูกองค์คำที่พาเจ้ากระราบต่อเต้าได้7 วันพระตนแก้วก็เสด็จไปสู่ยังที่อยู่ร่มไม้พฤกษสัจญาอันมีทิสภาทักษินาต้นโพธิรุกขากเทศนาธรรมแก่พุทธภักริกะอานิจโยแล้วพระพุทโธก็มารำเพิงยังพระธรรมเทศนาอันลึกแลทรงพบมันเป็นธรรมอันยากนักหนาหัวจักคงมีผู้มาหูและเข้าใจนั้นได้อาเตสิตุงพระก็บอกให้จับเทศนาธรรมโอสัตตายามนั้นสัมปติมหาพงษ์หูเหตุจริงเสด็จลงมาอาราธนาเทศนาธรรมโอโลนำสักการโอคาสงสารพระปฏิสนาพรหมวิหารธรรม4ดังกล่าวไว้คือหากมาได้เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสอนยังสัตตาอันแลโยธรรมโมอันว่าพระธรรมดวงใดอันพาสืบพระธรรมโมอันว่าพระธรรมดวงนั้นที่พันโตจงมาสถิตอยู่ในมหาจิตนาทัตเจ้าตักกินาโมริทัสรีจอมตองแห่งนี้พระราชต่อเต้าหาปันภวัสสาหูตุจุงมีเจตโสภะกวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นสุขโตตนเสด็จไปสู่ที่ดีคือพระนิพพานอันปัสสาวะดับเสียยังจะเกิดจราพิยาทิมรณะภควาอันว่าพระพุทธเจ้าตนมีญาณองค์อาจมีรังสีโสโภภา6 ประการตนมีตรงญาณอันเลิศแล้วพระตนแก้วก็เทศนาธรรมจักรปวัตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ตั้งอันอยู่ที่ป่าอิสิวัตนะมาริกตยวานอันเป็นปัทมเตเยนะญาเนนะด้วยญาณดวงใดตั้งญาณังอันว่าญาณดวงนั้นจงมาสถิตอยู่ในมหาจินนาคเจ้าตักกินาโมริทัสลีกาพัทธจอมกองแห่งนี้พระราชต่อเต้าหาปันภวัสสะเพที่ไว้เป็นที่พุทธาแก่คนและเทวดาทั้งหลายจงมีเจตโสภะวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นโลกวิทูตนพระรู้แจ้งแล้วซึ่งโลกทั้ง3คือสังขารโลกตัตตโลกโภกัสสโลกด้วยญาณดวงวิเศษดังสัทธนิเตศแห่งบทบาทปาลีว่าสังขารปัจจเยหิเรหุรูเปหิโล
เกดังนิโยสภาวอันว่าสภาวะธรรมอันใดอันก็มันบทเตียงรูปเปหิหากงูความเหี่ยงไปมาสังขารปัจจัยเยด้วยปัจจัยตั้งหลายมาโตแต่งตาเก้าแห่งกองคำอิทธิตัสสมาหิดังอันโสสภาวอันว่าสภาวะธรรมอันนั้นโลกุจริงใดชื่อว่าโลกและรู้จะหากเป็นบทแนววิภักอาทุกหากเป็นไปอัตถะความตรัสรู้แจ้งภุปัสสรณะเจนังบุญนาจิตปิจิเจ็ดแห่งรุจจะอาทุกเป็นโอเป็นกะเอาวิภักอาทุกเป็นกูจริงได้รูปเป็นโสกะวิทูและนาโสกะวิทูอันว่าพระพุทธเจ้าตนตรัสรู้แจ้งถึงโลกทั้งสามตรงสรีโสภากายะอันงามเรื่องโรดเตสนาภายโปรดอนุปุพิกถาสาโกลาพุทธาลูกมหาเศรษฐีคือว่าวิมาลาสัพพะคุณนาธิกะวัปปะติกับตังสันหายเพื่อได้ถึงธรรมวิเศษมีพระเพทวญาณดวงใดตั้งญาณังอันว่าญาณดวงนั้นจงมาตั้งอยู่ในพระมหาจินาภาตักจินาโมริภาสรีจอมตองแห่งนี้ตราต่อเต้าหาปันภวักษาจุงจักนีเด็ดโสวะกวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นปุริสธรรมสารถีเป็นต้นตรัสรู้ดังนายสารถีผู้ฉลาดสอนยังมาสินทุวราคือหูเยื่องกองเดปุริสธรรมสารถีเป็นสัพพันเดเอาออกมาจากยังเก้ารามาพะพาตุปิกะหะตามรัฐศาสตร์ว่าปุริสธรรมโมเทเตนโตพระองค์ก็เทศนาธรรมากตัมบัมเปงสั่งสอนยังชาตินสามพี่น้องอันอยู่ในแห่งห้องรุเวลาเสนานิคมพระพุทธโอโคดมหูเจงเจจริงสำแดงปาฏิหาริย์เป็นอาริเป็นเหตุคืออัศจรรย์ได้ปอปันฝ่าย503บทเศษอันเป็นต้นเหตุรักเสียงยังเป็นประเสริฐขอบวชในศาสนาพระมุนีตนประเสริฐลวดบังเกิดปรหันตะเลิศเกียงคานได้ถึงเนรปานเมืองวินแก้วอันสิวิไลเยหิพุเนหิโดยติจักคุณทั้งหลายปุ่งได้เตปุณนาอันว่าคุณทั้งหลายปุ่งนั้นติทันทุกจงมาจงตั้งอยู่ในพระมหาจินาภาตักจินะโมลีสลีจอมตองแห่งนี้กราบต่อเต้าหาพันอวสานเจตโยโสภาควาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นสัพพะเทวมนุษย์สานังตนเป็นครูแก่คนและเทวดาทั้งหลายกัตถวาพระพุทธเจ้าเสด็จไปแล้วราชกหาปุรังยังเมืองราชกหานครตีสนาสั่งสอนเกศเจ้ามังคทาราด้วยกัลยาณบาตกถาอันงามเพื่อแก้กรรมงามปฏิญญาด้วยสีจักยานธรรมดวงใดดวงวิเศษโสธรรมโมอันว่าธรรมดวงนั้นติพันโต
จงเข้ามาตั้งอยู่ในพระมหากินนาทานตักกินนาโมรีสลีจอมทองแห่งนี้กราบต่อเต้าแห่งบรรพวัสานเด็ดเตอโสมกวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นพุทธโกตนทรัสรู้ยังอริยสัจธรรมทั้งสี่ทรัสรู้แจ้งที่แห่งความลุ่งเหมือนดังผู้กันนักผงหลับตื่นมีสติสัมปชัญญะยืนอยู่ทุกวันยามแรงแต่พระองค์ได้ทรัพยาสัพพัญญูได้เป็นครูแก่ตนอันแก้วเป็นพระนกแก้วสั่งสอนสัตตโลกเทศนาพูดสัพพะสัตตาได้45 วรรษาปิณธนาพระองค์ได้ประกาศพุทธศาสนาแก่เวนยานิกรเป็นนิรันดรก็ได้สาสั่งสอนผู้ริสัจจะยิ่งใหญ่ได้ปฏิบัติธรรมเป็นอุปธรรมภควาอุกัฏฐะอันสูงโสดพระองค์ก็อนุญาตเพื่อบวชเป็นภิกขุภิกขุณีแล้วตั้งวินัยมีบัญญัติไว้รักษายังกิริยามารยาทส่วนผู้อยู่ในคารวะก็คือบำเพ็ญรักษายังปัญจศีลาแห่แปดคือกฎแปดกตรรมสุจริตกรรมบ่มือกตรรมต่างบาปอันบ่สุภาพปริสุทธาได้ชื่อว่าจตุปริสุทธาทั้งสี่คือหูแจ้งที่แห่งการกระทำบุญคือกุศลมูลมาเมินมานับแต่แหกใจ45 ภวษาอันพระองค์รัสถานิไว้ก็จับได้เข้าสู่พระนิพพานก็ได้เสด็จสู่เมืองปุจินาราเมืองบอกว่างในระหว่างไม้รังตังคูอันมีอยู่ในสวนอุทยานแห่งกรมมลกษัตริราในวันวิสาขมาตุรณะมีในวาระที่วันอังการะยามเจ้าพระพุทธเจ้าได้อุตสาหะมีพระมหากรุณาเทศนาธรรมภายโปรดเพื่อแก่สุภธรรมปริภาชกะแล้วอันว่าพระนกแก้วอนุญาตเพื่อบวชในศาสนาลวดได้ถึงอรหันตาตนวิเศษพระอัฏฐกถาจารย์กล่าวเป็นนิเทศไว้ในสุมังกรวิตาสินีอัฏฐกถาทีฆนิกายเป็นอเนกปริยายหลายลากันพระองค์หากเสด็จเข้าสู่ดับขันธ์พระปรินิพพานอันวงสามมรกษัตริย์ราพอกันมากระทำเลิกสาทรงสักการก็อันตรธาตุภายแผ่หากเหลือแต่สาเริกภาพเจ้าอันพระมนัจจาจือโอนักพามบูชราก็มาเป็นประพาสได้8 พนานแล้วก็มาฮือแก่กษัตริย์ราในอาณารัฐประเทศมีเจ้าจอมเกศจาตสัตตรูเป็นเขาเป็นประธานกับตังปริวารเจ้าเมืองน้อยเมืองใหญ่ตั้งหลายได้เอารักษาดิริกธาตุปฏิทางไว้เป็นที่ไว้และสักการะบูชาแก่คนและเทวดาทั้งหลายทาวิตาอานิตาปายุนันเล่าภาษาดิริกธาตุเจ้าก็ได้หายแผ่ไปรอดไปถึงแก่ประเทศราชไปไว้ผู้ทิศาเขาทั้งหลายผู้
จึงได้พากันมาสร้างเจดีย์ไว้สี่ประเภทคือพระธาตุเจดีย์ปริโภคเจดีย์ธรรมเจดีย์อุเทสิกเจดีย์ดังขาโคตมีพระรามต่อเต้าในกาลปัตติยีกุณาอันว่าคุณทั้งหลายคงได้ใจสังอาทุกนังอันว่าคุณแห่งพระจินนาถเจ้าทั้งหลายติดพันตุขอโอกาสราธนาเข้ามาอยู่ในพระมหาจินนาถตักกินาโมรีพาทัสรีจอมตองแห่งนี้กราบต่อเต้าหาบังพวัสลาโอ้ได้อยู่เด็ดเตอโยมุนินโทอันว่าพระพุทธเจ้าตนเป็นใหญ่กว่านักปราชญ์อาจารย์เจ้าทั้งหลายพระคนใดบำเพ็ญสมบานมันได้สาวอสงไขยเป็นคณะคนใดพ้นจากอำนาจแห่งปัญจมารก็ได้ถึงอย่างตัสสะญาณสิบสิ่งเวสารัตญาณยิ่งแห่งประการยังสัพพัญญูตัญญาณังอันวัญญาณทั้งหลายคงได้ตั้งอันว่าสัพพัญญูตายังอันวัญญาณทั้งหลายคงนั่งติดทำตุขอจุงมาตั้งอยู่ในพระมหาจินนาถเจ้าตักกินะโมริสลียอมตองแห่งนี้กราบต่อเต้างาบันพวัสสาเตเตมีกิจเรื่องรับใจยาภาพแผ่หมู่มารทั้งหลายทั้งมวลคุณเมื่อพระพุทธเจ้าทั้งหลายทรมานสำเร็จปาฏิหาริย์จุงมาภายโพธิ์ผู้กาทั้งหลายได้สักการะบูชากราบต่อเต้าหาวันอวสานจุงจักมีเดชนะโมนะมุตตะหาตุขอรัตนายังคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธาตุเจ้าคุณพระพุทธปัจเจ้าอันมีตัวเต้าผืนแผ่นปัทวีกับทางอันมีบนฝักฟ้าจุรมณีสรีกิจแก้วผู้กาทั้งหลายขออารัธนาจุพระองค์พุทโธปัตตะนังกินาตุปุณณมหันตาอันมีประมาณเต้าเม็ดหัวกว้างเม็ดมีวันณรัศมีใสสว่างดังญาติคำแดงจับนับสิ่งแข่งมีโปแห่อันบุกาทั้งหลายขออารัธนาตันตุลามัชชิมาแม่ใหญ่น้อยเต้าเม็ดเขาสารหักนาพักขนักนาแม่ว่าเพียบดังแก้วปภาพุทธกาสโวเต้าเม็ดผักกาดมีวันนันจากงานขาวก่อนผู้ข้าบ่อยยกก่อนดอกบ่อยยอก่อนนกน้องไฟผู้จะอธิคุณนัสสะวิจัยโยอันว่ากระดูกเบื้องแห่งศิลปะบุพาอภักกาอันว่ากระดูกดำมีอันยังบ่มั่งรีตั้งอยู่ชั้นดีจัตุโรชันตาอันว่าเกี่ยวปานมีบอสีผู้กาขอกัดที่ไว้วันตาชักกะโตลักษาสิทธิแห่งพระจิตนาคาเจ้าอันมีมาเต้า12,800อยู่คงบนอันตะลงไว้มี2คือโบสถ์อันพระหัตถ์ตั้งไว้ภายโบสถ์แก่สัตตาผู้กาทั้งหลายขออาราธนายังคุณมหาจิตนาถเจ้าจุดโดนจุงมาตั้งอยู่ในพระมหาจินนาถเจ้าตักกินาโมริราสลีจอมตองแห่งนี้ตราต่อเต้าหาพันภวัสสาเด็ดเตอ
นาธรรมพายโปรดนำสักการโภคส่งสารได้ถึงนิพพานเพียงแก้วได้ปิดจิตแล้วแก่มโนในเตโวอันว่าเทวมุตเทวดาอินทราพรหมยมรารับตังมนุษย์สัจจะรับตังทุกจุงมารักษายังพระพุทธรูปเจ้ากับตังพระมหาอินาถเจ้ากับอินาโมลีทาสรีจอมตองแห่งนี้ไหว้เป็นที่ไหว้และสักการะปุจจาธราต่อเท่าแห่พันพวัตสามเจ็ดเตออะหังวันตาคาสัพพตาอะหังวันตาตุระโกอะหังวันตาวิภาตุโยอะหังวันตามิสัพพะโตตั้งได้เทศนามาก็มีโดยว่าการดังกล่าวมานี้แลนะนิติตังกิยาสังวันนาวิเศษยาองเอกยังพระธรรมเทศนาพุทธาวิเศษเทศนาในพิธีอบรมสมโภชเสกซ้อมย้อมยกยังพระมหาอินาภาเจ้าตักกินาโมรีสังลีเจ้าตองแห่งนี้ก็บางกองตองเรศดี หันตมยังสาธุกาลังตโนมาเสสาธุสาธุสาธุ พระธรรมเทศนาพุทธาวิเศษเทศนาโดยหลวงพ่อพระครูสังวรศิลาภิรักษ์เจ้าวัดวัดสายมูลได้เทศนาจบลงไปภายหลังพระราชทานก็พอจะเดินก่อนสิบตำรวจโทนักกรมโนเป็นตัวแทนรายการได้ประเคนกับจัดเต้นหลวงพ่อพระครูสังวรศิลาภิรักษ์ศรัทธาผู้ใดจะเตือนกันจะก็เข้าไปหาที่พ่อได้เลยยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาพลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิสิตังปฏิตังตุมหังอิปะเมวะสมิตตุสเปปุเรตุสังกปาจันโทปันนรโสยถามณิโชติลโสยถาเอวังหุนตุสัมปติสามิทีนะอัจฉริวันนี้ก็มาเป็นวันดีสติสุภมังคลาอันผาเสดดำเลิศยิ่งกว่าวันในยามทั้งหลายปฏิมามีสมณะสตาและบุรุษสตาเราเจ้าข้าทั้งหลายก็ได้พร้อมใจกันน้อมนำมาซึ่งเขาต่อไม่ลำเทียนมาบูชาฟังพระธรรมเทศนาพุทธาภิเษกหนึ่งโปกเจ้าแต่นั้นก็ได้น้อมนำมาซึ่งเจตุปัจจัยไขยวัตถุทานเพื่อขยทานมาถวายเป็นการเทศการธรรมในค่ำคืนนี้ด้วยอานิสงส์ผลบุญกุศลอันเกิดจากการตั้งอกตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาอานิสงส์อันเกิดจากการถวายจตุปัจจัยไขยวัตถุทานเครื่องขยทานทั้งหลายอันเป็นการเทศการธรรมในค่ำคืนนี้สมณะสตาและบุรุษสตาเราเจ้าข้าทั้งหลายได้อึดการแล้วก็ขอจงเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบุญเป็นกุศลได้กับย้อนมาปกปักรักษายังสมณะสตาและบุรุษสตาเราเจ้าข้าทั้งหลายก็ขอได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขในพระบวรพุทธศาสนาก็ขอทุกท่านจงมีอายุวันนาสุขภาละ
คิดปรารถนาสิ่งใดๆอันเป็นไปในทางชอบธรรมก็ขอสมดังธรรมคำปรารถนาของสมณศรัทธาและมุรศรัทธาจุเยี่ยมชุปการนั้นจงจะมีสมดังบทบาทบาลีว่าสัพพิติโยปิวัจจันตุสัพพะโลกโภวินาสันตุมาเตภวะตนตารายโยสุขีทีคายุโภภวะอภิวาอานัสสิริสานิจังมุทาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง สาธุสาธุสาธุตีกลองจังเด่นได้ตีอ่ะเด็กแหลมภาวนาธรรมเทศนาพุทธวิเศษได้จบลงไปปุกต่อไปผมสมโภธิกถาเทศนาโดยอาจารย์กาสมชายตินโลเจ้าวาดวัดพุทธเวรุวันบันโฮงตระกูลในเทศนาธรรมกลุ่มนี้มีการส่งหมายขอโทษเข้าผมอ่านผิดทุกทีว่ามีการส่งหมายทุกตินทโลในอ่านสมชายมีการส่งหมายทุกตินทโลบันพุทธเวรุวันนิมนต์ครับผมนิมนต์ครับพรมนตะกี้เนี่ยวัดทรายมูลนี่ถ้าเป็นบอกไฟนี่แผดบอกไฟวังดินตุกได้ไหมครับต่อไปนี่การจัดส่งหมายดินโลนั่นทุกพอวางหมายคือหลังที่ต่อแบ่งที่ดีโอเคนะจะโอเคไหมครับเดวานังเยนะกะลังลัมมังเยนะกัสสยังบันติโตตัมโนมะกังมุติสิตุงธัมมังธัมมามุตตัมมังปัจจังอรหานังกะโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะหังวันตามิสีลัสสะพุทธคุณนังธัมมคุณนังสังฆคุณนังมังกาละโมตัมมังนิโสโนสัพพะกะโตโลกาโนกัมปังอุปาทายามิโสภะคะวาอันบาสะปัญโยพระพุทธเจ้าวะโตท่าเจิดลำเนิดยิ่งกว่าโลกโลกาตอนทันใดทาลาภะยาสัพพัญโยตัญญาอันจะโปรดแก่สัตว์โลกสงสารก็ได้ฟังเป็นมายังบารมี30ทัพเจ้าก็ได้ทวนเตียวไปมาในวัฏสงสารหาลาต่อเต้ามาเถิดจากอันเป็นพระยาเวสันตาราอันใดมหาตามหานาคือได้สาราลูกเมียต้องเอาของราชาสัมปติเป็นตันผ่านดินแดนแผ่นดินดันต่อมาสะนันวันไปมาสามุดกงกาพวนเกือกจะเรียวตีป้องพวนหัวนางปองสายองเก่าเป็นคนพอลูกเจ้าก่อนนี้ออกบวชทำเป็นทำนายป่า
อันเจอว่าอิมาปันกันบาเสียงอายุแห่งตนต่อใดเอาตนมาเกิดในจันทร์วาเลตาวาสิตาและนาทีนันเทวะอุเทวดาตั้งอินตาพรหมโยมมาลาตั้งหลายอันตั้งอยู่ในหมื่นโลกจักรวาลก็มารับสุ่มจุมนุมกันอันมีตามหาพรหมเป็นเก้าเป็นปาทันก็ปากันไปสู่เศษทุกปีมันอาจจะแห่งปุริสัจเจ้าแล้วก็ปากันไวยโนปกยองก็กล่าวคำอาราธนาวาสัมปติสังวิทาปารมีโยเสสัตโตจนาสาเนนาอัตตโนสัมโพธิปาปุนาติสันติมหาปุริสัจเจ้าตนมีเปลี่ยนมากนากันบาปารมีตั้งขันติตัดก็ได้ความเป็นแล้วอันหนึ่งเจ้ากูให้เธอได้เป็นติจังที่เปิงแก่โลกทั้งสามผู้ข้าทั้งหลายขออาราธนาเมื่อเกิดในโลกใจสมดังในพวกเป่าขันบอกเล่าคือการตาโลกหนุ่มเท่าได้ตื่นมาดูกินน้ำใจได้ชื่นบรู้แก่เขาจะลาก็คือมหาเมตตาขอเจ้าโกลงมาเกิดทั้งคนแต่เธอที่นั้นมหาปุริสัจเจ้าก็มาพิจารณาเล่นยันยังอาการต่างๆนาทีอันลงมาเกิดก่อนจะพาเกิดเพียงใดมีตนบาสัมปติสมฤทธิเป็นปีมีเขาของเงินคำมนต์ตั้งหลายก็รู้กีรู้เกียรติจากคำเป็นตั้งหาหนึ่งจงปูดปีก็มียังฟ้าฝนพังตกลงมาทุ่งเย็นบ้านเมืองจำเริญไปด้วยข้าวน้ำโภชนาอาหารบ้านเมืองน้อยใหญ่ก็เต็มไปด้วยคนและแม่ไก่อันเติงลาหากันอันหนึ่งก็เล็กดูยังนับคุณพ่อแม่แห่งตนอันจะลงมาเกิดแบบหัวละมวลสีทักต่อไปด้วยสัมมาทิฏฐิอันหนึ่งอายุแห่งคนหากว่ายืนยาวตั้ง100 ปีตั้งแต่ปีตั้งอันพระพุทธเจ้าก็ลงมาเกิดละแลก็ด้วยเหตุใดจาภูมิพายะเปิงรู้แดดเตอในละคนมีอายุแม้ดังคันปากปากองแห่งคนตั้งหลายอันนี้แน่นาว่าจะโลสัจจะคำตั้งที่แจ้งนำเขาโอตารุสังเวชใจเต้ามัวเมาอยู่ด้วยกันมากิเลสตัณหาเหตุวาจาราทานยาติโมหะนาโกอาโกแก่คนตั้งหลายเตือเพื่ออันแลเป็นพระพุทธเจ้าจับสำแดงยังอริยสัจจะคำตั้งสี่อันเขาก็เข้าใจยังสงสัยว่าอันใดเป็นอนิจจังอันใดเป็นทุกขังอันใดเป็นอนัตตานัจจาเหตุว่าอายุของเขามันยืนนานก็รู้แก่เขาจะลาทุกขาก็บอกปรากฏแก่เขาสัพพะก็เตือนอันแลเหตุดังอันพระพุทธเจ้าจะลงมาเกิดก็เล่นโดยังอาการต่างๆและได้เล่นโดแม่แห่งตนกันว่าลงมาเอาปฏิตนกำเนิดได้10 เดือนหัวหลังวันแล้วกันว่าข้าสูดออกมาได้เจ็ดวันผู้เป็นแม่แห่งตนก็จะใจไปดังอันแลพระพุทธเจ้าก็ได้รู้อาการแม่ตนแล้วได้รู้จักภาวะแห่งคนต่างหลายดังอันแล้วเหตุดังอันจะลงมาเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและกันว่าพิจารณาได้รู้ยังอาการต่างๆดังนี้ก็รับ
ปะไอเจ้าทั้งหลายและนางนะที่นั้นนาเทพเจ้าทั้งหลายก็รู้ว่าเจ้ารับกรรมอาราธนาแล้วก็ปาก่อนอำลาคืนสู่ยังที่อยู่ไปมันนั้นแลที่นั้นนะจับเจ้าก็ได้ดูดีจากกันฟ้ามาสู่โลกกลางเมืองคนเอาปาฏิโสนกำเนิดในท้องนางภูผาเกิดคือว่าสัตรีมหามายาอากาเทวีแห่งปัญญาสัตรีสุโธตนามหาราชานันและนาตาเทวีอันวานาสัตรีมหามายาก็ในวัดอาลาดบาได้พันยังจักเกือบแก้วกันนางได้ตาลงพระพาแล้วได้ที่เดือนก็พระตูดพุทธาในวนาในป่าไม้ลงดินนี้ในวันวิสาขมาแผ่ว่าเป็นวันพุธสิบห้าค่ำเดือนเป็นยามเมื่อมหาสัตว์เจ้าเกิดมาก็มีเทวภูตเทวดาเมหินตาพงโยมมาราตะไลก็มาไว้น้องกองยำปูจากเการักษาอยู่บ่ขาดที่นำพระญาสัตรีสุโธทันนาผู้เป็นพ่อก็เดิมโมโมโอลาจารย์ไทยใส่ยืนน้ำขันมหาสัจเจ้าวาสิธรรมะกุมารนั่นแลล่ำดับนั้นไปนาน้ำอันว่าได้เจ็ดวันนางสัตรีมหามายาอันเป็นพันนาก็เข้าสู่โอละนากันวันนอพุทธาติวัยมีอายุได้16 ปีก็ได้สวยราชสัมปติเป็นทัญญาคือได้อุตราชาวิเศษกับนางยโสธราเอกาติวัดตังยังมีในวันหนึ่งใส่ราศีใบสิทธัตถะผู้มันเสด็จไปสวนบุญญาณดอกไม้ก็มันใจเทพทูตตั้งอันมีตั้งตีตั้งเตียวคือคนแก่คนเจ็บคนตายและนับปวดกันว่ามาสู่จังที่อยู่แห่งตนแล้วกันว่ากันขึ้นมาหลอดต่อขึ้นใจปลอดไปมาพิจารณาคนที่ก็พันที่ตามธรรมว่าคนเราเกิดมามีทุกข์ไม่เดือดเป็นไปเกิดแก่เจ็บตายความพัดพรากมันก็พ้นจากสงสารพระตะลงยานคุณใหญ่ก็จับมาใส่ยาโมดังนาสะนมอันนอนผารมรับอยู่โทษแห่โรกิตนมีอาการต่างๆนานาก็มียังความสัตย์เป็นใจพิจารณาไปวันที่ก็อันเป็นที่ของสุขตั้งมวลก็อันสมควรที่จะออกไปบวชบำเพ็ญธรรมก็ไปกำกับรัตนาบาทคือได้แห่งแม่กันขากาแล้วก็ขารบบัจจักไปบวชนั่นแหละคาถารัตสียาการเกินนำมาลอดนางนัดน้อยยันโตทาลาโกภาสุตมุตตาโนเนาวะอาจาปุริสัจเจ้ากันยิ่งใจว่ากันโกไปดูยังลูกกูว่าตัวดีดังอังทิยาอันว่ากูไปผ่านยังลูกน้อยและนางดอกซอยยโสธาลาคนเต่าเอาเชือกมามัดแรงมาปลูกยังพอดังเอาฟอกมาปลูกตอกดังเอาฟอกมาทุกทีที่ยาอันฝันบวชนั้นตัวยาน้ำนาอุปามาดังอันเทียบดังลาหูมากังบังบนท่านจันอันแย้งไปตัวโลกาและมืดไปและอุปามาก็เป็นดังอันและกันวารัติยาพรลุ่มเจ้าก็มุงที่ยังแม่ทวงอาจมีฉันนาอามาตอยไปเถิงแม่น้ำสายแม่กวางมีชื่อว่าอนุปานาติก็โกพระโมลีแล้วก็เธอพันนวดเป็นลังสีอยู่ป่าปรัชญานั่นแหละหนึ่งมหาสัจจาว
ก็ได้ฝันว่ามีตนว่าทำเป็นหมู่มาไต่อยู่ยายุยายาฝันว่ามีโลภะอาปินมายอมติสาตังสีก็มาตีจิตไตมโนน้องไปและกับกายเป็นข่าวไปเจ้าพระนิ่งในคือตอนยังกับฝันว่ากูมาวันนี้จะได้เป็นพระแต่บทแต่จาที่นั้นนะมหาสัจเจ้าก็ได้บำเพ็ญอย่างทุกกาวิริยาในโอวัตตะและอย่างนั้นนะทุกญาณก็ได้เอามาดูบาจะมาไปเป็นตามในวันออกสิงหาคมเดือนวิสาขเจ้าก็ได้ฉันเข้ามาดูบาจะแล้วสัจจะที่ฐานลอยนัดลอยคำลงไปยังแม่น้ำในลันจะลาวากูมาบำเพ็ญออกวัดคือผ่านวัดปากนี้กันบาจะได้เป็นพระพุทธเจ้าและดังมันว่าทักลอยคำไปที่จุงลอยไปตามกันแต่น้ำแดดเติบวางอ่อนแล้วก็เอาทักลอยคำลอยไปในแม่น้ำในลันจะลาอ่อนทักลอยคำพันนี้แทนก็ได้ควรนำขึ้นไปนั่นแหละอาคารในการละนั้นเราแม่สัตว์เจ้าได้รู้แล้วว่าตนจะได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่ดังอันก็จะเป็นไปสู่ยังที่เก่าไม่สัรีมหาโพธิ์นั้นมีกิ่งกันสักขานาภาคนักเจ้าไปนั่งปืนไม้นันจาที่นันนาเทวพุทธเทวดาตองหินตาโลมโยมนาลาปุถแหกน้ำปุ่งพันพันพับปากอยากการตองลายก่อนนำเอาดอกไม้ก่อนหักมาลาอบหอมมาปูจามหาตามเจ้าหนักนาตีนอนยังมีกลางโบหนึ่งบีจือว่าโตที่ชักรามก็ได้เอายังแย่คาเขียวแปดกับมือมาใส่เป็นตามมาตะลุกยังก็รับเอาคาเขียวแล้วก็เอามาปูนั่งก็ได้ก้อยเกิดเป็นแต่งแก้วตูงได้เป็ดตกออกมารับมาหาสัจเจ้าแล้วตอนนั่งไปหน้าไปผลวันออกจังก็มาพิจารณาเดินปอนเจ้าเวขายังนั้นเป็นโบราณจารีตแห่งพระพุทธเจ้าวันมาพาลอนโลเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ก่อนนั้นแลตอนสัมมีข้าในฐานะนั้นยังมีเสนามันปะปอยมันได้อยู่บนอากาศกันมันหันมาหาสัจเจ้าออกมาบวชมันก็ไม่โกรธกับขี่ก็ไปปฏิเงินกล่าวว่าตุลาเจ้าที่ทานผู้มาตั้งอย่าได้ไปบวชเติมยังแห่งเจ็ดวันไปนาเจ้าก็จะใจเป็นเจ้าการจักรวรรดิราชนั่นแลเมื่อนั้นมหาสัจเจ้าก็บอกรับเอากรรมมันนั้นสักกรรมเอาว่ายินดีเธอทันจะบวชสิ่งเดียวอันว่าอาญาการบุญใจแบบนั้นมันไปต่อยตามมหาสัจเจ้าอยู่ใจเมื่อมหาสัจเจ้ากันทำเปลี่ยนให้โอวัตตาเสนามันเฝ้าเมืองนั้นก็เบื่อในก็นี้คืนไปยังที่หูของมันนั่นแหละนะก็พระพยาบาลดีไปนะเต่าใดมันก็มีใจลำเปิงมหาสัจเจ้าวางสิทธัตถ์กุมารหนีไปบวชบามือได้เป็นพระพุทธเจ้าวันนั้นกูก็ต่อยตับต่อยโมวัดตานั้นก็เบื่อในก็บ่ได้ทาลอนพัญญาสัพเพื่อฟังอันแล้วบัดนี้จะเป็นฉันได้จากกันมันพันนิจใจดังนี้แล้วก็รีบหามายังมายังพระพุทธเจ้ามาต่อรู้แลสัญยังมหาสัจเจ้าได้รับรู้ได้นางอยู่เงินเต็มแก้วฝันลับกันเสนามันต่อกล่าวว่ารู้ราเจ้าสิพาปัญหาเต็มแก้วอันนี้แห่งบ่ใจเป็นของดีวิเศษแต่คำใด
ตามจงหนีไปเร็วรีบเสดการบอกควรนาดวงอำนาจแห่งตนกูได้แทนนาอันว่าเต้นแก้วอันนี้ก็อาควรแก่พัญญาเจ้ากูตนเร็วตันอย่ามานั่งอยู่เติมที่นอนมหาสัจเจ้าปอปากปอดยาก็ต้องฟังอยู่ตามปกตินั่นแหละนาที่นอนเตนามันบูได้แบบไปก็ยิงฝนไม่โกธามันก็สัญญาเป่าลองสานันตองดินดันบาเสนามันหมดหมู่เข้ามาสู่จุมนุมกันอาวุธไปมันเครื่องคามันควรตึงสะพึกกว่ามากนอปัญญามันนำหน้าเสนากว่ากับลาเปสะบวนยาวเลยสิชองโยจนาอันมาขนาคาติตองโยจนามีขอบฟ้าจากกวาลเป็นแดนไปบนก็ได้เก้าแสนไปต่างก็ไม่จะไปรบอาบเกณฑ์ขนาดน้องแต่งแก้วบัลลังก์การแห่งพระจะลงยานที่ไว้นั่นแหละยามนั้นเตปะพุทธเทวดาได้รับความเดือดร้อนมากเธอก็เจ้าว่ามีมาแห่กับเจ้าตดเทวมันจับมาอาญามานั่นแหละนาก็เปยักษ์ขากุมพันธาโคตามาเตตาตาในกาลานนเตนามันตัลายวนโหกปากอดเทราวิคือมีรูปอันหันลายวนอันเปิงหัวแบบรัดมือถือหอกดาบหน้ามอยมีปืนไฟและกงธนูปากอดโคตนนกองดินดานจุกหมู่มันหนักเตาก็มาแบบทรงมหาสัจเจ้าเพื่อจับกระทำลายหักการต่างๆนานาอันว่าสัตราอาวุธทั้งหลายมอนป้องอาจต้องไก่ถูกต้องมหาสัจเจ้าสัตสันเลมาลาพิปฏิที่นอนปัญญามันโตพ้นจากขอขึ้นขีจังกาวันย่อยอันมีผิวไว้ว่าที่รำดุแห่งขักราอันสูงได้640 โยชน์กันนักมันยืนเหนือคอจังกว่าปัญญามันสูงได้3,000 บาทในลามิดมีมือได้ปันมือถืออาวุธเครื่องพาของทุกอันก็ไปสู่ยังที่โยมาอาสัจเจ้าเพื่อวัดให้กระตับใส่นั่นแหละต้องโตปันธรรมาลานาอาสามอนตะโตอุปาริมาตังมาคาบุเคหันวาเกิงหาอาวุธตั้งหลายนอนปัญญามันหาปุ่งตัดเข้ามานอนไม่คือถูกพระพุทธเจ้าก็ตั้งกับใจเป็นดอกไม้มาบูชาพระพุทธเจ้าแต่อันว่าปัญญามันกับตังปฏิบัติตั้งหลายอันอยากใจล้มอยู่ได้ตอนพระพุทธเจ้านั่งอยู่กันดอกบัวมีกงจักแวดล้อมอุปหาเป็นดังพระจักรีรั้วแม่พระพุทธเจ้าพอได้เห็นคำเสนามันสักคันแลที่นั่นพระพุทธเจ้าก็คณิใจว่าดังนี้อันว่ากูมาบวชแล้วได้เป็นพระพุทธเจ้าดังนี้ก็ด้วยบารมีมาแต่ก่อนบางหลังกูก็ขาดเพียรทำบารมี30 ตอนและบางเมื่อก่อนก็ได้เป็นพญาเวสสันตระได้เมื่อมาหาการนอนใหญ่เกิดหาได้คือลูกคือเมียเป็นตันก็ได้พบเป่าเกินเทวดาอินตาโพมาลูกโพตันนาจากนางวันนั้นต่อดีวันนี้ดวงมาเป็นสักขีวิญญาณแก่เอาเตออันบาเต้นแก้วก็ได้มาขับแปรขัดโจรยังผู้ขาลาผู้ใดคนหนึ่งก็มีและแต่แก้วอันนี้หากเกิดมาด้วยบุญสมบัติแห่งเราแต่แลในเมื่อพระพุทธเจ้าได้ลำเปิงตัดนั้นว่าแผ่นดินก็แห่งโกดดำดุจจักมีวิญญาณก็เมื่อนานก็มีนางหนุ่มเนาผู้หนึ่งมีรูปอันงามมากนักก็แผ่กุบุญออกมา
จากเมื่อหน้าแผ่นดินแล้วแห่งโอนั้นก็กล่าวว่าดังนี้ดูราเจ้าตนมีบุญสมปรารถนาอันว่าน้องอยากอันเจ้าไปเลือตานเสริมวัดปูไทยก็ดียอมตกทงนาถูกหัวคาตุกขาดีที่และวันเจ้าไปรู้ดังอ่านข้าก็จะสำแดงเดินโลและขันจะให้นาแม่นางรอละนี้ก็จะปืนบิดมายังไว้ปมแห่งตอนนั้นแลตาตาได้จากชาติอันอัศจรรย์ก็เกิดมีมากนักคือว่าที่ไปปมนั้นก็มีน้ำไหลออกมาเป็นตามแม่น้ำคงกากบางใหญ่มีหินก้อนใจสามานเต่าปูต้อยก็กิ่งมาตักน้ำมาตัดจัดมาวัดเอาหมู่มันต่างหลายใจเต่าลงก้มไงไตเสียงแรงมันบาดจากอาญาพอมันตัวมันก็ไตงาซับดินอยู่นั่นแหละที่นั่นพญามันบูใช้บาก็ตอนพัดอาปวดใจมานับต่อมานกน้อมไว้พระพุทธเจ้ามันก็กล่าวว่านะโมเตปุริสาสัจจานะโมปุริสาสุตตะมังเทวะกัสสะนินันติเตปุติปุกะเรโตภาสะภะทุวังมาราภิกขุนานิทุวังอนุสะเยสัยยุตินาทิเลติตาจิตติโพหิสัตโตปัจจายติดักเทวาคาแก่เจ้าตนมีบุญสมปานมันแบบรับเจ้าได้ทางวัดเป็นผู้ก่อโลกสงสารคนกิเลสสมานมันอยากจะกังวลมีต้นกล้ากิเลสสมานขันธมันสังขารมันเทวพุทธมันเทวธรรมันมัจจุราชมันสัพพมันตะมวลเจ้าก็ได้ปากแต่แล้วที่มีกองตาร่วมปนแม่น้ำตอนใหญ่มีต้นว่ากามาโลโอคาติทิโอกาคาวิจาโอคากังลายเสียงตุพันอันแล้วไปจะมันทั้งหลายพร้อมด้วยพระดีบันเตนะแบบก็มาก่อนมาคอยน้องปกยอมพระพุทธเจ้าแล้วก็จะอำลาขึ้นตัวยังที่อยู่ไฟมันนั่นแต่นาตาสามีขันเนในขณะนอนเล่ากันว่าพญามันแบบเศร้านี่ไปแล้วลำสีโยมันบานลำสามีแห่งพระพุทธเจ้าก็ลุ่งเรืองงามแบบนับเป็นลำคงกับแก้วมีวันนักแดงงามไปตัวโลกใต้เมืองโพนโลดไปเถิดไปบนขอบฟ้าจักกาวางปล่อยสุติและนาตีนันเตวะพุทธเทวนาอินตาพรหมทั้งหลายก็พบเป่าเตือนกันหมดหมู่เข้ามาสู่พระตถาเอาของปูจามีตนบาดจอบตุงดอกไม้ของน้ำมันติดน้ำมาสักการะปูจามหาสัพเจ้าแล้วก็กล่าวของกันว่าใจยันมังกันลาใจโยมังรังหังโอตุเทกายังสวัสดีใจโยกัดมีมหาสัพพุทธเจ้าได้กลับไปแล้วยังหมู่แมนสัพพะมันตังมวลขอบไปการแก่พระพุทธเจ้าแล้วแลที่นานมหาพรหมก็ถือเข้าชัดมากำบังพระพุทธเจ้าจินตาเทวนาตะไลก็ปาตอนเป่าหอยสังและดินปูจาปูนพระพุทธเจ้าก็เต่าเตนานเต่าจังตุโลกะปาลาตังทีก็ถือเอาดักสรีกำใจเฝ้าอยู่ที่สัตตังทีแล้วเทวนาตะไลกันอยู่หมื่นโลกจักกาวาโนกะหาตังมวลก่อนจักจวนกันมาจุ่มโลกเห็นยังมโหสรตุริยาโดนทีมากนับตั้งแต่ปืนทีพาลาไปเติร์โตมาโลกปูนบอกหาใจก็มีแล้วในเมื่อพระพุทธเจ้าไปแล้วยังหมู่บ้านพระตัดลงยังตกวัดโลยังผู้เป็นดีวัด
สานุสติยังคือว่าใดอ่อนยังพัดแห่อ่อนยังจากนั้นได้เกิดมานานพัดนานในวัดที่มันยังก็ได้อยู่ตั้งแต่แรกเกิดขณะต่อเตาเพิ่งได้หลังแกนแก้วและหาลักหายาอันเป็นที่สุดที่ร้อยและได้โปรดลงหายาในการักปัญญาทั้งหลายสิโอเป็นอาจินแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายกันและได้ระลึกพระตุลมมีตนว่าวิจารจารามรณะได้ละเบิกปัญญาปฏิจจสมุปบาทยักษ์ได้เขาคอยสู่สัมมาปฏิสูมากกว่าร้อยโกนก็นั่งอยู่มันกุงแล้วก็ลุกนั่งไปอยู่ที่หนึ่งเจ้าก็เล่นดูยังแต่งแก้วด้วยแต่อันบอกพับเพียง7 วันก็มีแลน้อยฐานะที่นั่นที่คือบ้านอนิมิตเจดีย์ก็หากมีแก่พระพุทธเจ้าตั้งแต่ทั้งสองนั้นแลในเมื่อพระพุทธเจ้าออกจากที่นั้นแล้วก็มาในละมีดวงผมแก้วไก่จักรวาลเดียวไป7 วันจริงคือวันสัตตานาคนสามแลก่อนพระพุทธเจ้าได้แสดงออกจากดวงผมแก้วแล้วนั่งอยู่จนนอนเทวดาตอนใดเนรมิตขึ้นมาแล้วก็มาวิจารณาอย่างความวิตกาต้องสามและจริงใดคือว่าสัตตาคนที่ก็มีแลที่นั่นพระพุทธเจ้าก็ออกจากเรือนแก้วไปสู่ช่างต้นไม้พุทธจากรินตะก็บังเกิดเป็นฝนเป็นลมแม่น้ำที่นั่นพญานาคก็มาเลิกฟังปานมาพบหัวฟังธรรมยังพระพุทธเจ้าพระเพียง7 วันจิตได้คือว่าสัตตาวันแห่ก็มีแลท่านนั้นไปพระพุทธเจ้าก็จะได้ไปสู่จักที่แต่ไม่อาจารย์บารามีโหดจิตได้คือว่าสัตตาวันอกก็มีแลท่านนั้นพระพุทธเจ้าก็จะได้ไปแต่ไม่ละใจยัดดับคือว่าไม่หวงมันถ้าละใจ7 วันจริงคือว่าสัตตาวัน7ก็มีแลในเมื่อพระพุทธเจ้าได้เป็นสัพพันอยู่แล้วก็ยืนเสียงตันตักตั้ง7 นี้ก็ยังก็ได้ฉันเข้าก่อนตะวันจะเมยวิมุตติเดียวก่อนไปมาลอดตันตักบน8 ครั้งก็มีปัญญาอินทราที่รักเจ้าเอาน้ำด้วยนานและไฟ4 วันไปเป็นตามตอนนั้นก็มีดาวเจอตุโลกกับปาลัตตังสีเอาบาแก้ว4 ลูกท่านให้เป็นตามพระโกอาสิอันบา4 ลูกนั้นหรือเป็นบาลูกเดียวก่อนหมดท่านแลท่านไปมีบอกการต่อคนก็ไม่เอาศัตรูกนศัตรูย่อยมาขึ้นไปเป็นตามที่นั้นพญาอินตาก็สอนเอามาสมองที่มาไปเป็นตามเพื่อได้ทำตนเขาที่นั้นพระพุทธเจ้าจริงใจทำแล้วมันพอการทั้งสองแห่งมาไปวันนั้นแลโสกวาอันวาพระพุทธเจ้าถ้ารู้ด้วยญาณแห่งตนพระโพการทั้งสองที่ตนจะได้ตั้งอยู่ในสารณคมนี้แล้วพระก็จีบเอามือลูกยางผมบนหัวก็ได้เกศา8 เส้นจริงเอามายื่นโปการทั้งสองอันว่าโปการทั้งสองได้เกศาพระพุทธเจ้าก็ไปทบกบยังโกอำลายังที่อยู่แห่งตนนั้นแลสัตตาอันว่าพระพุทธเจ้าก่อนว่าได้ชาลอนวัชชากับความยุสัญญาแล้วก่อนว่าอยู่ขอบวันสันตาวัน7 วันก็มาร่ำเริงยังทำและจารีตแห่งพระพุทธเจ้าดูตนจูบงแต่ก่อนก็ได้รู้ไว้พญาแห่งตนว่าคนไปเทศนายังนำมาจากกับพระมาตานาสูตรเพื่อแก่ตุตาราลักษีและอาลาลักษีเติมว่าอันรักก็รู้ไปโนนว่าลักษีตั้งตองใส่จุติใจไปก่อนหน้าตั้งอันตองคันดินใจว่าคนเจ้าไป
เทศนาแก่ความจะว่าที่ตั้งงานตนนั้นเตออันมีปัญญาคนทันยาทัดที่เจ้าวัปปะมหานามาอัสสาชีตันแลกันบาประคับหิใจสัตว์แล้วก็กระเด็นไปสู่ยังประเทศเขตพระทั้งหลายภูมินั้นที่นั้นนั้นเจ้าพิโมตั้งหลายภูมินั้นกันบัดได้ทอนยอมนะพุทธเจ้ากันเด็ดแต่ก่อยก็กากำจัดไฟบาลีแน่อาวุโสทุลาเจ้าเมาทั้งหลายนงเท้าอ่อนว่าพระสังฆนาโมดมเจ้ากระทำเปลี่ยนวันจากไปสัมปันยุบาอันตอนนี้ต่อลอยบาได้ยังมักกะพาลาอันใจอันดึงสักขันก่อนย่อมขอมีแลเหตุนั้นเราตักไล่ก่อนอย่าไปต้นไปเราเอาตั้งใจก่อนจะรูปเนื้อไปลุนนั่นและนาโสภะกวาอันวาพระพุทธเจ้ายอดว่าก็แห่ใจรวมอยู่อย่างคอยกันจะเป็นพระตั้งหลายอันเราที่จะก่อนตั้งอันกันว่าพระจะได้ไปหลอดที่นั้นอันว่าพิคุเจ้าตั้งหลายภูมินั้นก็ปากันไว้ๆแล้วคบช่างและก็จะทำคอยบาทุลาพระผู้เป็นพระผู้โตทุกการเจ้าตนนี้อายุพัฒนาหันมาว่ากับภาวะพัฒนาทุกแรงอาญาขอได้ดีแก่เจ้าเจริญภาการถึงวิปิญาณนั้นกับความเปลี่ยนอ่อนว่าเจ้าได้ความเปลี่ยนมานั้นก็จะบัวละมวลแล้วตัดใจนั้นจะสัตตาอันว่าเกิดปัญโยพระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าทุกลานเจ้าทั้งหลายอย่าได้มากล่าวซึ่งเอาเติมบันนี้เอาสักขาข้าตาก็แห่งใจชาลอนพัญญาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็การเกิดที่พระเกิดที่ญาอันบังเกิดมาตอนใดความเป็นมานานมีพระมารวาสีอโศกไสไปแสนมาหาก็พลังเกิดจากที่ก็เป็นปัจฉิมาภาวิกาบังกุบังโสยแก่เอาตถาคตแล้วแลที่นานพระพุทธเจ้าก็ทำเอาวิภูสังฆาทั้งหลายภูนั้นไปสู่ป่าอิสิปัตตนาวิขัตตายาวันอันมีในเขตองค์ลังปาลานักสีพระพุทธเจ้าก็ตนสังฆานุงเอาทั้งหลายคือนิสัยจากปากเป็นกรรมได้สู่พระนิพพานอันเป็นธรรมตาธรรมอันที่พรหมแม่นัดนั้นแลรับเด็ดชาวตูโตจำนวนนั้นจือบานิโสสัจจามันประกอบไปด้วยมรรคพลาและสัจธรรมที่จะหาขันธ์ได้โลกาปัญโยอนุตาโลตุทังเมตุขันบอกได้เรียนมาก่อนท่านเด็ดนาตินันมาตังปัจโยพระพุทธเจ้าก่อนได้เทศนายังทำมาจากกับนวัตงานสุดตามตัวมาที่วัดตาอันมีอาการ32,000รักษาวัตนสุดเป็นเสมือนน้ำร้อนเปลี่ยนเป็นน้ำอ่านได้ชื่อว่าธรรมจักรพวัตนสุตตเปลืองอันแรงภาวะพิเศษจากพระนักภวตาธรรมจักเกปุระเทวตามนุษย์เวสุภาควาอันว่าพระพุทธเจ้าประวัติเทศนาไปแล้วยังกำบัดจักรประวัตนสุตอันมีที่นานเทวะมุเทวดาอินตาชมยมมาคาพุทธนำบารมีให้สุวรรณโดยที่ผู้ทั้งหลายไม่มีอัญญากรอัญญาเป็นปากอันมีใจบังจมจืนก็ไปกับก็ไปอันตุรีสาธุการดับปีกองเกิดอย่างนั้นก็มีแลบอกเต่าแต่นานอันว่าแห่งพระสุธาอันนั้นสังขยาวะทยา240,000 โยชน์จันนาก็คงแต่การลองรบสัตว์ไปก็ไปมาเหตุว่าเขา
สีโนลูกหลานมหาสาพุทธองค์การปกครองเกือบเพียงกับตีฟองมากนาอันบาลุกาหัตตังโวันสาอันไปหลอดทุกกรรมทุกไปมีคันสามีแก้มสองชุ่มลำไปตัวโลกาเพียงไฟนั่นแหละนาแม้บาอินตาเทวดาตะแห่งเงินไปทางธรรมจักรเทศนาของพระพุทธเจ้าก็ฝากกันได้ถึงยังทำวิเศษที่พระเวทวโสตาสติตากาอนาคาตังกุกุลสมบัติเป็นตนอันได้ผมยับมาการตาที่การมาแต่ก่อนมีพระหันก็ได้18 กฎก็มีวันนั้นแลที่นันอัญญาโกท่านจะเป็นเจ้าก่อนมาได้ฟังธรรมจากกับปวัตนาสุดแล้วในวันเดือนอาสาฬหะเป็นได้อัญญาธรรมอันวิเศษก็ได้บรรลุเห็นอรหันต์แต่ก่อนหมู่และนาพันนั้นมาหลอดเดือนแลหนึ่งข้ามอันบาเจ้าวัดกิยาว่าพระเห็นใจบรรลุเป็นโสรหันต์แต่ทัศนะเป็นเราเจ้าพระนามาอันสันติเห็นใจผ่านเขาวิเศษได้เชิญอรหันต์แต่อีกแต่สิว่าปัญจวัคคีย์ตังหาเป็นที่ผู้เจ้าแห่งไอ้ตะกดกดหมู่นั่นแหละนากันว่าพระพุทธเจ้าในเทศนาธรรมจักกับปวัตนาสุขการอยู่กับปัญจติไม่มาอิสิปัตตนาพิขังกายวันอันนับเพียงละรูคน4 เดือนก่อนจะลีกไปสอนสนประกาศต้องแก่เจ้าลูกให้รู้ว่ากันนี้อาการกล่าวมานี่แหละสาธุจะเลยได้ฟังยังธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าอันมีชื่อว่าผมทำโพธิกัปปะมันพระพุทธเจ้าโพธมาได้บำเพ็ญมาเป็นที่สุดที่สอยและพลังยังพัฒนาได้เป็นสัพพัญโยตนอาเสริฐว่าโลกสงสารก็มีด้วยอาการที่แต่นาการตัดหายได้ความแล้วจุงจำจือไว้น้อยมากโนดวันวิธีจิตทำใบพิจารณาได้กระทำบำเพ็ญมาดังนี้แล้วปฏิวัติตามไปได้ใจก็จะได้เกิดสุขสัมอาการนี้นิพพานเป็นที่แล้วก็อยากจะได้นาแม้พระพุทธลาผู้ใดมีใจศรัทธาได้สร้างได้เต็มได้เขียนโดยตัวเองก็ดีได้จังตั้งเขียนก็ดีได้นำมาฟังก็ที่ในไทยเป็นตันไปแน่ก็ดีได้บุญทักคนบุญไปหาคนตายไปแน่ก็ดีก็จังได้มีพลังที่ส่งความบากแผลนากันมาในใจจากเมืองคนยอมเอายังตนไปเกิดดีพระเกิดเกษมสักรีได้สุขสักสรีจึงจอยบ่ได้ตู้ตั้งคอยงันได้มูหลังตัดแห่งหมดหมู่อันมันนั่งอยู่ฟังธรรมพระพุทธเจ้าโยมเตียมแท้แต่ที่ข้าผูกชงกายจะได้มาไกลทุกคอยลอยจังลอยตั้งมันคอยบุกปากอย่ามาฝากในตนสปางกับโน้นไหลลาจูงได้นี่ขายต่อยดีทอดตะดีเตียมเตายุหนุ่มเทายิงใจแดดเตอตานเอ้ยเนพิตังขีญาสองรัชนาวิเศษแค่มองเหตุมายังพระองค์สัมโพธิกาถาอ่อนย่ออ่อนแควก็บังโคนโสเลสเนดัมยังสาธุกรังกโลมาเสสาธุสาธุสาธุ
พระธรรมเทศนาชื่อว่าขนมสัมโพธิกถาเทศนาโดยท่านบริการสมานชุตินโลเจ้าวัดวัดฟุตเวรุวันหนองเทียนหรือบ้านหงวัดปูนเทศนาจบลงไปตามเทศนาบทนี้ก็ขอเชิญในนามถึงคุณหลวงพ่อคุณพระสุวรรณเมธีได้เจริญพรตัวแทนรัตถาญาติโยมสิริทิพย์รับธรรมพัฒน์ยงหลินจากร้านคุณลินมิสลาเจ้าราชได้อยู่กับเข้าประเคนเล่นอยู่กับอยู่ไหมอยู่ประเคนกันเทศหน่อยโยมแก้วแล้วก็โยมตักบุญคุณบอกแดงร่วมต้นถวายด้วยกันเสื่อมไปโยมดีจะเพิ่มไปหลวงพ่อก็ได้นะเดี๋ยวรอประธานโมทนาสาธุใครอยู่ใกล้หลังคานั้นก็บัดบอลแล้วแบบจับหลังคาไม่ซ้ำรอยตรงไหนครับเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเสร็จยัดขาแบบ ยะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตหินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนโตสังฆปะจันโตปนะระโสยะถามณิโตติรักโสยะถาอิทังโวเอวะโตตุสัพพะทิชามิอิปินาอภิอุปะอุปานันจตันเนอัมมังกะอิกาเตสนาตาเนกายะวัฏุตตาเนสัพปริวารัตาเนนะหะเอจยะสาหานังสัพพะโลกิยะโลกุตตะระสัมมาสัมปตินังนิพพานังปัจเจโตปุถุโบโสยะติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเวนะนังปูชาจัตตาอุกาลาอลัญจาติโคตินะปะรินังตุเมปุจจังปัสสุตังอานัปปะกันติจะยะจิติทานังละภังสุติปัฏฐยังสุขังอารังสิริอายุจาวันโนจะโกภะทิจังสวาสตาวัสสัจจาอายุจักชีวะสิติภวันเตกัมมังกัมมรณะของท่านเจ้ามหาสมณสังฆาและปัตตาที่โดยการสันได้ดุสมนังกัมมังกัมรันจักจีสัพพิจิโยวัตโตสัพพะโลโกวินัสตุมาเตนวัฏวันราดุสุขีติขายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจังมุขะปัญญาอิโนจัตตาโลธรรมะปัปปันติอายุวันโนสุขังภะสาธุสาธุสาธุมาดีเลย
พระธรรมเทศนาผู้ต่อไปนั้นก็จะเป็นพระธรรมเทศนาตำนานพระบรมธาตุเจ้าเสด็จจำลองครั้งเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ปรินิพพานแล้วก็ได้ตั้งแต่กรรมการจีนทัตเจ้าพระสถิตสการอานามอนไว้ลำตองพระลาปัจจุบันที่เขาได้สักการะบูชาธรรมธรรมเทศนาผู้เอกก็แสดงพระธรรมเทศนาโดยท่านพระครูพุทธศาสตร์สุปฏิผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระบรรทัดเจ้าเสด็จจำลองวรวิหารเจ้าคณะตำบลดอยแก้วที่เป็นภูมิเทศนาธรรมตำแหน่งพระบรมธาตุเจ้าสืบต่อไปนะครับเรือร้องเดินดนตรีเดินต้นสปอร์ตนะครับศรัทธาของคุณใจฟองตำแหน่งพระบรมธาตุเจ้าเสร็จแล้วก็มันจะมีการสวดเปิดที่ลำดับต่อไปนะครับแล้วลงเดินดนตรีหนึ่งจากวงกุฎแล้วแหละต้นสปอร์ตม้วนเหมือนเดิมอิบามองเยนะกะลองลองมองเยนะกะสยังปันติโตกังโนมากังอุติสิตุงธัมมังธัมมามุตตมังวัจยังลาธนังกะโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะนะมะเมติโลกะโมนิโลหะกุเตปัตติตังโพจิตังสัพพะโลเกหิกิติมันตังมโนภะลังมะหังอันวะกานามามิก็ไว้นุปกโดยความตั้งสันติโลกะโมลิงนิโลภะกัสสะภะคะวะโตตะกินาโมลิยังหะยองวะกังวะแห่งพระพุทธเจ้าโลหะกุเตอันล้ำเลิศกว่าโลกตั้งสัพพติติตังมะภะภะคะวะโตอันติฐานะพันเลติตังมันตังอยู่ด้วยกำลังอธิษฐานแห่งพระพุทธเจ้าโลหะกุเตพุทธนิเหลือดอยจอมตองตังกาลเนหันมีในวังอังกาลนาตังกอดติติมันตังอันลือยารักบุญมักนางมันโนหันลังมันหัดนำเอาใจใส่สัทธายินดีปิติปะโมติโลกนางแห่งโลกทั้งสามสัพพะโลเกหิปูจิตังอันโลกตังวันหักวันปูจานามิสาวันเตวันเตวัสเสนาโดยสาปัตตะแห่งอามิสาปูจาสัพพตาในกาลตุเมื่อแลโยกาลาสัพโพลิงสันตังหลายเหล่านี้จึงว่าติสัมมาเตนันเป็นศิษาแห่งปัญญาโมกัลลีพุทธิสารเห็นเจ้าตนนั้นหักเป็นศิษานุศิษาพลัมพลาสืบมาเทพมาแห่งกันสัมปาทิเจ้าเป็นตุนมาแลติติเราจักจังยัมติสาจาลิยาติสาทันแนสันหานและวัดเทสังแห่งดอยจอมตองด้วยสันติในยักษ์อันยออันแฝงวิวัฒน์กาโดยวิทาลนายามันวังแต่พระโพธิสัตว์เจ้าได้เป็นปัญญามาแห่งพุทธศาสนาในเมืองพุทธาวันที่ราชธานีตลาดเดินหัวหลับมวลแห่งพุทธศาสนาดังนั้น ดีวันยักษ์กินยันใส่ในโพธิกาคือว่าใบล้าง
นดับอันดับแน่พันนี้จะมีประมาณเท่ากับกีสมันตาปัสสาลิกาวินัยปัสสะละนาดิลิจะแลที่นี่เราจะกล่าวยังสิ่งมีตนว่าที่สังก่อนแดงน้อยจอมตองอันนี้ตั้งอยู่ในมุริมาที่สังบุญวันออกแห่งเมืองภูสีนาลายไก่ประมาณวันใดสามจิตอยู่จันนาอาณาที่น้องยังมีเมืองอันนึงชื่อว่ามหาคังกัลลังกัดับก่อนงานเป็นที่สุวันออกแห่งเมืองพุทธาวันที่บาจันทันเองงานเป็นที่สุแห่งพระมหาสุขเป็นที่อยู่แห่งพระมหากุฏัสนาลาญาณัจจแลโดยจอมต้องตั้งไปอยู่ไปหอลาดีแห่งเมืองมาแห่งอังกาลันดับก่อนนั้นน้ำไก่ประมาณวันแดงแห่งลอยบานยังมีแม่น้ำพันหนึ่งชื่อว่าลำมิงกันดับที่ลอยมาแต่อุตรดิตถ์เจ้าเนื้อเมื่อไก่ติ่งดอยจอมทองบุญวันออกไปประมาณวันใด15 วันก็ไหลไปสู่ที่สามุทรไตถึงบางแง่สามุทรบุญแหล่งนายังมีแม่น้ำพันหนึ่งเราชื่อว่าสักการนาดีไหลมาแต่ดอยงานหนึ่งชื่อว่าอังคาสักการะอันมีที่สามุทรวันตุกแห่งเมืองมหาดังกัลลังดับก่อนมาไก่ติดดอยจอมทองอุดวันตุกไก่ประมาณวันได้300 บาทก็ไหลไปประสบน้ำแม่ลำมีไก่ติดดอยจอมทองประมาณวันได้2,000 วันโดยจอมทองนั้นมันตั้งอยู่ในราวป่าอันนึงเป็นที่เดินเดชสันนิแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายงานคือป่าในลูกนี้จุตนดีลีจะแหลกแน่สัตตาแห่งโดยจอมทองนั้นมีสุขสันต์ปิดดังลำเต่าตอมส่งลำดับดีงามนับไปบนหลับเปียกเลียงงามนุจันดังกินบรรทุกำปลาสีนาอานันไปติดบังอาสนะแห่งปัญญาอิตานั้นแหละนะโดยจอมตองนั้นสูงกว่าพื้นบางพื้นแนวพระบานพระแดงแม้ว่าแรงปัญญาคำกันลังละตุนอยู่สะเวยลาสัมปันติในเมืองทำกันลังละตินานพวกมีงานนาติยามักนังก็อยู่รักษาพ้นตั้งหลายงานปิโยธาแห่งตนนั้นอยู่สองตลาดทางน้ำแม่ลำมิงและแม่น้ำสักการนาดีนั่นแหละบ้านเป็ดมือขับบุญนันติสาดิกันหาสมันตาเป็นต้นแต่กันลานี้ไปเมื่อนาเราจะกล่าวยังพระปนาการแห่งพระพุทธเจ้าแห่งเราก่อนแล้วพระยามาแห่อังกันลาดาตุนันอยู่สวยกันจะสัมปันติพระมันดังบังดาลิกาลาจาปรัญญาตุนันพระบอกไปด้วยบุญสุปานกตาดิการมักนับเย็นยอมตั้งผู้ฟังข่าวสารนั้นดีมีตนว่าพุทโธอุปันโนเทพกาดังลายงานยาละเดินไปมาเตียนยอมบอกอาสายยังมีในการนับปากลื่นปัญญาได้ยินเล่าสารแห่งบอกกาดังลายงานมาแต่เมืองลาจากกาดับก่อนฟังพระพุทธเจ้าคือมาในโลกนี้ว่าอันแลวันนั้นพระเจ้าก็มีปิติยินดีมากนักก็มือเสื้อผ้าพระปัตตาดังลายเก็บก็กาดังลายมากนักแล้วพระเจ้าก็ดีใจจงยืนยินดีปิติขันดีใจว่าจะที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายเทียมยกนำเบาสักนำเสียงยังโอตาสุนสานเตจริงแลปัญญาจริงอาทิตานเอาสินหาแล้วเลิกอ่านจุลีตั้งคำมองหอยแน่สะพอดีสะบุญเดือดาวญาจังลาดักแนว่าดำ
ดีกาแห่งพระพุทธเจ้าตนประกอบไปด้วยมหากรุณาอันมากในวันภูนี้มาเจ้าผู้กาใครคือการแก่ภิกษุสังฆทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานแต่จริงแล้วขอพระพุทธเจ้าตนประกอบไว้โดยมหากรุณาจุงมาสังฆะแก่ผู้ข้าคือได้ปักเป็นยังตานับาลมีเบื้องเป็นปัจจัยแก่สัพพัญญูตัญญาแก่ข้าแต่เถิดพระญาวาสันติแล้วคืนนั้นยังไงลุ่งพระพุทธเจ้าก็มีมหากรุณาเขายังสั่งสมาบัติออกจากสั่งสมาบัติแล้วก็เล่งดูเวไนยสัตว์โดยพุทธญาณพุทธญาณก็หันพระญามาแห่อังคาลายาอันประกอบไปด้วยสัตนาไปนุตาแก่หมู่เป็นผู้สังฆาดังอันในคืนนั้นจะไปลุ่งฟอเวลาการอันควรเข้าบินเกบัตดังอันพระพุทธเจ้าพวกแม่นอตือพระแม่มุกกันลานาขิงเจ้ากับโวยนาลาอันตาเจ้าตั้งสี่ตนตั้งวันเป็นแม่ตุนแล้ววงมือไปสั่งแต่แม่ปัญญาแม่อังกลาจางแลในวัยที่คืนนั้นจะไปลุกประยาแม่อังกลาจางก็ฝันผ่านว่าราชาองค์ธรรมะตัวบินมาโดยหลวงอากาศแล้วลงในสนามวังหลวงแห่งพญาที่นั่นแล้วพระญาสะดุ้งตื่นแล้วก็มีใจจงชื่นยินดีมากนักดีใจว่าในวันพรุ่งนี้แม้ชื่อดังลือจากวันนี้พระพุทธเจ้าก็จะมาสั่งจากแม่ปูจะแล้วกันตื่นนานลูกแล้วพระญาก็บอกข่าวสารแก่เจ้าคนรักต่างหลายคือรีบตกแต่งตำดายังเข้าน้ำปูจะแน่แห่งใบซื้อท่าจนตุนพระญาพวกนี้อังการสาลีนะอันจำได้แล้วพระเจ้าผัดดาไปในเครื่องอลังการดังวนอยู่ในสลีโมฆะลงรวงไว้แน่สะพกของตาอันยับมาแห่งพระพุทธเจ้ามาแล้วในกาลวันนั้นพระยาก็พุ่งลิงดูลิงแลพออลาพันตาเจ้าตั้งแห่ตุนมีประมาแห่มุกกาลาณดินเจ้าปิดประทานเธอเอาบาดโดยมือเธอเอามาโดยตนเองแล้วคอยสเด็จมาโดยวังอากาศแล้วลงในสนามวังหลวงแห่งพญาอันและน้ำพญาเลงอันประมาแห่มุกกาลาณดินเจ้าแล้วบ่รู้ใส่ใจว่าเป็นพระพุทธเจ้าพญาก็ยินดีมากนักก็ลงไปต้อนไปรับเอาแล้วป้งกาเทพปตาเห็นพระแม่มุกกาลานะเด็กเจ้ากล่าวว่าพันเตพระกวาคาแดงสัพพัญญูพระพุทธเจ้ามาสั่งกันแก่ผู้กาทั้งหลายปิดสนิทินักและนาพนันพระแม่มุกกาลานะเด็กเจ้าพวกกล่าวว่าดูกรามาเจ้าการนี้เราปัจจัยพระพุทธเจ้าพญากาวาเจ้ากูปัจจัยพระพุทธเจ้าดังอันเจ้ากูมีชื่อดังลือจานวันนั้นพระแม่มุกกาลานะดินเจ้ากาวาดูกราปะแหลาจะเราเป็นสาวกคือวาสาวกแห่งพระพุทธเจ้าก่อนได้เรานี้ชื่อว่ามุกกาลานะดังนี้วันนี้พระพุทธเจ้าคือเรามาสั่งแต่แม่ปัญญาก่อนได้จะแลนาปัญญาได้ยินคำนั้นแล้วก็แลกว่ามีจิตใจยินดีมากทักที่มูลคืนสู่ลุงหลวงแล้วพระกาอลังอันตาเจ้าตั้งแห่ตุนนึกอิ่มด้วยเขาน้ำผูจะแน่แห่นันรันนี่แล้วปัญญาก็สมาทานเอาสิ่งแปดแล้วขอฟังธรรมเทศนาพระมหามุกกาลาณดินเจ้ากล่าวกันตามกันว่ากตังวัตตานังอุโบตนาวัตตังกิแล้วขอกตังวัตตานังอุโบตนาเตสัตตายังตัสสะวิหารจตังสิประการ
เก็บราชายังปัญญาตั้งอยู่ในจันทราชยังนำที่ประการแล้วก็สั่งปัญญาโดยสัมภารนาวูงานวสุขาวูธามากาลาจะจุงมีสุขตวะอันแล้วก็เสด็จไปสู่อาการกับโดยงานละอันตาเจ้าตั้งสี่ตนแล้วก็ลงอยู่เหนือดอยงานนึกชื่อว่าอังคาสักกาลาเหตุว่าดอยงานนั้นปิดที่ปัญญามาอังกาลาจะไปกับตำสักการะปูจามีไปวันโตเวียงวังมาแห่อังกาลาจะดาบอนที่นั่นแล้วพระมาแห่พวกกาลาท่านเจ้ากินเล็กแลขอเล็กดูปัสเสกเก็บปังเมืองพระญามาแห่อังกาลาดาลาจานอนพระมาแห่พวกกาลาท่านเจ้าจิตยังอยากกันหน่วยงานละหันตาเจ้าตั้งให้สี่ตนว่าตักดีดูกันและแห่บุโสเจ้าตั้งตั้งลายบ้านเมืองอันดีบิดดีสุขสิบสำลาดีมากนักแต่คนต่างหลายอยู่ในประเทศเขตบ้านเมืองที่นี้มีป่าประกับมันหยาบยาดาลุนมากนักต่างหากโพดทั้งหลายอยู่นั้นอยู่ที่นี้บ่อนจังเลยเขาก็แหกสิบหายไปมันมากนักแลนาบาปกับมันนั้นก็แหกปลาโพดแก่กรรมคุณทั้งหลายที่พยาดาทั้งหลายต่างบาปกรรมแห่งตนเขาอันแลเรื่องนี้ก็เป็นจารีตแห่งบ้านแห่งเมืองอันนี้มาแต่วัดธรรมกับดีจะแหล่งแห่งการน้ำเมื่อแดงประจำใจจุกเย็นสุขสิ่งสำลังชื่นใจบ้านใจของผู้กองวางของเกี้ยวแห่งคุณต่างหลายบอกขาดสายคืนจะแลประการนึกปฏิกิริยาความที่นี้ก็ยังจับพวกเลือกด้วยเจ้าสมณพราหมณ์ต่างหลายอยู่กับตำสมณพราหมณ์ก็แอบจับสบายด้วยจัตุปัจจัยทั้งสี่ก็มีอันแลนาอึมจะแลนากำบังแหมุกกลาสักดิ่งเจ้าเก่าก็ดีแล้วก็เอากาลาหันตาเจ้าตั้งสี่ตนเมืองตุเมืองลาจังกะแค่ดับตอนพึงเวทุวันนางอาลามไว้พระพุทธเจ้ากล่าวบอกอีกอันตนได้สอนพระญามาแองกาลาดาลายังอันแหลกนาแก่พระพุทธเจ้าอยู่ประการนั้นก็มีแลลำดับแต่นั้นไว้ปัญญามาแห่งอังกาลจาก็อยู่ในตัสสาราชกรรมสิบประการอยู่แม้หมดมือนานเท่าใดมักไปทันพระพุทธเจ้าแม่นับปีในวันนึกยังพอถึงอุโบสถสิ้นเดือนคือว่าวิสาขคือว่าเดือน8 ปีพุธวันนึกปัญญาประจำพระเดือนตุลนึกบัวลีสุดแล้วกระทำสบายพาไว้ในบ้านคำนึกแล้วก็แต่งแปลงยังเข้าตอกดอกไม้เพื่อไล่ลาตาด้วยดวงจันทร์ตั้งลายเริ่มประดับผ้าตาดีงามแล้วก็บ่ายตาก็หายไปในที่สักคนเดือเลิกอามยุลีตั้งขมอมแล้วกล่าวให้ญาจราคณาวดังนี้พันเตเดชะปัญโยพระพุทธเจ้าตนพระก็ไปโดยมหากรุณาแห่งอันมาภูการมักไปยืนตามแก่พระพุทธเจ้าและผู้ภิกษุสังฆาต่างหลายจะแลนาขอพระพุทธเจ้ามีมหากรุณามาสั่งแก่แม้ยังผู้การในวันผู้พระเจ้านี้แต่เตือนกันว่าพระพุทธเจ้ามาสั่งแก่แม้ผู้การตามละผู้การดังอันคาพยังไรป้องเป็นยังตานาปาลมีเพื่อเงือเป็นสัพพัญญูตัญญาแก่การในงานนาการตาการอันจับมาไปนาเสมอวันดำพระพุทธเจ้ามีจะแล
ในระหว่างที่อื่นนั้นจะไกลลูกแล้วปัญญามาแก่กันกาลาญาก็ปันหันปัญญาเกือบตัวหนึ่งงานประดับปัจจาไปโดยเครื่องอลังการทั้งมวลนั่นเป็นมาแห่มังกันละอันงามมีช้างตั้งหลายใน500 ตัวเป็นบริวารก็มาแต่อุตรดิตถ์คนเนื้อโดยดวงอากาศแล้วก็ลงยืนอยู่ในเหนือขมอมดอยจอมต้องไปหัวนั้นก็ฝันอันว่าเจ้าเมืองต่างหลายมีมือถือเครื่องสักการะบูชาทั้งหลายมาพูดจาอย่างช้างเกือบตัวนั้นยันแลนาปัญญาคือแล้วก็งานดูด้วยปัญญาแห่งตุนวันในวันก่อนนี้ฟันอันวาราเจ้าหูคำนาตัวบินมาโดยดวงอากาศแล้วลงในสนามรวมแล้วกูก็พันว่ากูตื่นขึ้นมากันว่าลูกเจ้าแนวนาลาหันตาเจ้าตั้งงานตุนก็มาแต่จริงแหละนาในคืนนี้กันว่ากูวันหันบาดยามเกือบตัวนี้บาดนี้ก็สวรรค์ว่าจากเกือบตัวนี้ก็คือว่าตุนรับพุทธเจ้าแก่กูแต่จริงแหละนาอันจักมากับด้วยงานละหันตาประมาณวันใน500 ตุนจักมาลุงยืนอยู่ยอดดอยจอมตองไปบนนั้นจะแลนาสันดานที่นั้นก็ควรแก่พระพุทธเจ้าแท้จริงแลนากันว่าคืนนั้นยังไกลลูกแล้วปัญญาของมือตีของนั้นตาเปรีพบแต่เจ้าเมืองทั้งหลายนั่นเป็นนาเตจาแห่งตุนว่าดังนี้วันทุกกาลาเพื่อนตั้งหลายในวันพวกที่พระพุทธเจ้าจักมาสั่งกันหาเราจะแลนาด้านตั้งหลายจุงปุ่นไปงานยังสับตั้งหลายมีตุนว่าเขาแน้ำปูจะแห่งเขาตอกดอกไม้ก็สังกาละปูจาตามกำลังแห่งตุนแล้วตั้งหลายจุกไปจุกนุมกันแต่เตือส่วนว่าปัญญาบางแห่งอังกาลาจาว่าแต่งยังเพื่อสักการะปูจาอันควรปูจาพระพุทธเจ้ามากนักแลนาในวันอุโบสถเดือนวิสาขปีนันกันนานุแนวปัญญาประจำตาภูมิบัวลิสุดแนวของบังคับคือพ่อว่าน้อยแห่งตุนมีมือถือยังเข้าน้ำปูยันแห่งตั้งหลายอันควรแก่การเดินตามพระพุทธเจ้าแล้วก็ไปอยู่ที่สามุนวิสานแห่งดอยจอมตองอันนั้นปัญญาก็จริงกันเย็นจาแล้วก็จริงออกจากเวียงบางแห่งอังกาลักำลังกันละนะนำตอนนั้นไปแล้วก็ตั้งอยู่ในที่สามุนไตอีสานน้อยนึงแห่งดอยจอมตองที่นั้นอันแลนาตาหน้าที่นั้นยังมีไม้ข้าเจ้าตุนนึงและไม้มะขามหนุ่มต้นหนึ่งปัญญาก็ตั้งอยู่ใต้นุ่มไม้ทั้ง2 ต้นนั้นแล้วก็คือแต่งแปลงที่พระพุทธเจ้ายังไม่ยืนอยู่เอาวินนิบาตตัด2 แนวแห่งตุนนั้นแล้วมาจุมนุมมายังโคนทั้งหลายทั้งมวลนึกมาเป็นหมู่นึกหมู่เดียวพร้อมกันแล้วพระญาก็เล็งดูตรีงานการนั้นจักมาแห่งพระพุทธเจ้าในร้ายที่อื่นนั้นจักไกลลูกแนวพระพุทธเจ้าก็เข้าสั่งสมาบัติออกจากสั่งสมาบัติแล้วก็เล็งดูเวไนยสานโดยปุตตาจากพุทธญาณก็หันพระญามาแห่งอังคลาจาตั้งปณิธาภาณนาเพื่อจะคือเป็นพระพุทธเจ้าในอันแนอัตตะการนั้นจะมาไปนาพระพุทธเจ้าก็จะไปช่วยสุมปานแห่งปรัชญาคือในคืนนั้นจะลุ่งแล้วพระพุทธเจ้าก็ละหันตาเจ้าตั้งหลายมีประมาณ100 จุด
พระพุทธเจ้าเธอเอาบาดด้วยมือถือเอาผ้าด้วยตุนนิดเดียวพระพุทธเจ้ารู้ว่าตัวจอมตองพันดีงานปิดดังทัศนาดิดีงานวิสิปิติปัญญาปัจจรแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านเกิดมาในโลกนี้จุตนดีดีจันแลนาดังอันพระพุทธเจ้าเสด็จจากเวียงเวรุวันนะอภาเสด็จจากเวรุวันนะอาลามโดยดวงอากาศกับด้วยอรหันตเจ้าทั้ง500 ตุนแล้วก็ยืนอยู่ใจตามกลางดอยที่นำกันและแต่งานละอันตาเจ้าตั้ง500 ตุนก็แวดล้อมยืนอยู่เป็นบริวารพระพุทธเจ้ามันและแต่ในขณะนั้นปัญญามาแห่งมังคลาจาและสีนางมากังบดีสิทธิพระเขาเจ้าบ้านเจ้าเมืองต่างหลายก็เล่นมาต้อนมาลอบพระพุทธเจ้ามากนักแล้วคนตั้งหลายก็แต่งกุมกราบไหว้พุทธทั้งหลายก็ต่างกุมกราบไหว้พระพุทธเจ้าด้วยติเต้ามาแข่งแล้วตัวสุนพระตุนพญามาแข่งอังตะลัญญาบอกภูเขายังบุญตุนพวกเขาลาธนาพระพุทธเจ้าเฟื่องรับเอาวิญญาบาตแต่งตุนนั่นแหละนะในกาลนั้นพระพุทธเจ้ายังสักสืบยกยอยังแผ่นแดนที่นั้นแก่ปัญญาดังอันก่อนที่สันแดนดังนี้ว่าทุกกาลาแม่ลาจะสันทานที่นี้เป็นที่วิเศษเป็นมหาบังกาลแผ่นแดนอันมายังมาจอดแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านเกิดมาในโลกนี้อยู่ตนดีจันและนาร้าวฟ้าอันนี้เป็นที่เตียวเทสันติแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั้นเกิดมาในโลกนี้ไปสั่งการสั่งสอนวันนาสัตทั้งหลายแต่เด็กมาแห่สมุทรลาภจึงสังวิเตงาพุนจันและนาอันนี้มันยังไม่จบใช่ทางด้านดีเป็นดีมายังมาจอดแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายสัมมาพุทธยังปัญญาสัตทั้งหลายแต่เด็กปิเตงาทางด้านดีเป็นดีสุขสิทธิ์สัมดานาจาริยังจำเดินสดสดีเกี่ยวกับปัญญาเสนาอัมปาเจ้าบ้านเจ้าเมืองต่างหลายเจ้าสมณะพราหมณ์ต่างหลายผู้มีบุญสมปานเกิดอาธิการมาแต่ก่อนแต่จริงแล้วนะพระพุทธเจ้าเจ็ดอย่างกับด้วยกระดังอันตพระพุทธเจ้าเจ็ดอย่างกับด้วยปัญญาอักขลัญญาเท่านั้นแล้วปฏิสันดาเกดังอันตเจ้าตั้ง500 ตุนว่าดังนี้พิกเวนุราเมพุทั้งหลายในเมืองพัตตาคาตาดิบานไปแล้วนาจนว่าตั้งว่ากิสานาคือว่าตักกินาโมลิกาแห่งพระพุทธเจ้าพัตตาคาตาองค์นึกใหญ่มีพระมารเต้าดุปาคาตันลูกไปในเวรน้อยยังจะเตรียมด้วยกับแม่ปัญญามีพระมารเต้าสุวรรณปิดดูคือวันตองน้ำคำมันนับได้30นั่นแหละนะกับด้วยพาถูกดำมีกำวาที่ต่อกันนั้นจักสันเด่นตกไปหน่อยนึกนั่นแล้วเป็นสังแจงกับหาดจ้อยตั้งวันแห่ง5 องค์ตั้งวันเป็น7 องค์ยังมาตั้งอยู่ในกาณที่นี้จะแลนาดูกาลพิภูตั้งหลายธาตุภูริกัมปาแห่งพระพุทธเจ้าผู้งานล่วงแล้วกับธาตุย่อยตั้ง5 องค์ตั้งวันกับดูกำมีกัมวาที่ติดต่อกันพันแล้วย่อมมาตั้งอยู่ในฐานะที่นี้อยู่ตนดีจะแลนาดูกาลพิภูทั้งหลายในกาลเมื่อปัตตาคาตา
นิพพานไปแล้วจักไว้ศาสนาแก่ท่านทั้งหลายพึงเจริญนาตานาติเนก็จักลุ่งเรืองมากนักหนาไปตัวสักกันลาจุมบุญวิตังวันในกาลอันมีเจตข้าบุญเจริญนาเต้าปัญญาปุงมีบุญสมบัติกาตาติการมีนาคตาติมีงามนาติจามัตตาภาพสักการะจุมบุตรวิปัจจักมาลุศาสนาพระพุทธมาเจ้าปัตตาภาคตาในกาภานาตินีจักลุ่งเรืองหมื่นเจริญนาตั้งแรกแต่พระตถาคตานิพพานไปแล้วได้218 ปีก็จักลุ่งเรืองอันมีพระญาตนหนึ่งชื่อว่าพระญาสลีธรรมาสุกราชาจะเป็นธรรมิกาลาจาภาพสักการะจุมบุตรวิตังวันในสักการะจุมบุตรวิตังวันยักได้มาแปลงบุมังกะอันปืนได้ยอดต่อยสลีจอมตอตีนีเลิศมากนักหนาแล้วก็ด้วยคำตั้งวันดานาตีนีเป็นตีอังกาธนาแห่งปัญญาหสุกะธรรมิกาลาจาแห่งหนึ่งหมื่นเจริญนาแลกแต่พระตถาคตานิพพานไปแล้วได้ปันไปปีก็จักลุ่งเรืองอันที่หนึ่งได้2 ปันไปปีก็จักลุ่งเรืองอันที่หนึ่งได้4 ปันไปปีก็จักลุ่งเรืองอันที่หนึ่งได้4 ปันไป500 ปีก็จักลุ่งเรืองอันที่หนึ่งพันและนาได้4 ปันไป700 ปีก็จักลุ่งเรืองอันที่หนึ่งได้4 ปันไป750 ปีก็จักลุ่งเรืองอันที่หนึ่งหมื่นเจริญนาตานาตินีก็จักลุ่งเรืองเจ็ดข้าตัวประการดังพระตถาคตเทศนาเก้ามานี้หมื่นเจริญนาเรื่องที่ใดก็จักพาไปยังสักการะจุมบุตรวิตังวันเท้าปัญญาจนได้มีงามนาเตจาดิเดอนุภาวะภาพยังสักการะจุมบุตรวิตังวันก็จักมาในติดีจักได้มาเลิกศาสนาในกาณติดีเงินลุ่งเรืองอยู่ประการจุติหมื่นเจริญนาในคณะดันพระพุทธเจ้ายังพ้นต่ำน้อยปล่อยยังชื่อสีนางอามาเจ้าสมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้มีบุญสมบัติก็จับมาช่วยกันจูตกะศาสนาในกาณตินีคือลูกเรืองในคณะกันตะการนั้นจับมาไปแน่ดำวิภาคในยังอันกว้างมากนักหนายังมีเทวดา2 ตนหนึ่งชื่อว่ากุลุปิตโลตนหนึ่งชื่อว่ากุลุมาตาเทวดาเพื่อนอยู่รักษายังโดยจอมตอมที่นี้กับด้วยพญานาคทั้ง2 ตนหนึ่งชื่อว่าอังคัตันตานาคราชาตนหนึ่งชื่อว่านาคสัมภาสานาคราชามันอยู่รักษายังยอดดอยจอมตอมไปพื้นดอยที่นี้ต่างตนตั้งภูมิก็ออกมาพร้อมกันแล้วกับด้วยญาติสาปริวารทั้งหลายมากนักหนาเข้ามาขอฟังยังสารนาบุญถึงจูตนมันแล้วก็ขออาญาแห่งพระพุทธเจ้าเพื่อจักอยู่รักษายังตานาติเดวะภูคาตังหลายขอรักษายังตานาติเดว่ามือเป็นตีสาดลันนาแก่พ้นแต่สัตว์ทั้งหลายภูมิใจบามันจับมาเบียดเบียนลาวีกันดำในฐานะตินีมึงจะแลเมื่อนอนสัพพัญญูพระพุทธเจ้าก็มืออนุญาตโอกาสแก่เทวดาและพญานาคผู้นั้นมือรักษาคณะตินังและปนังปัญญามาแห่งกาลจาก่นิมนต์พระพุทธเจ้าเพื่อรับเอาบิณฑบาตในตนนั่นแลพระพุทธเจ้ากับ
กับด้วยอลพันตาเจ้าตั้ง500 ตุนกว่ากาดไปจากลอยจอมตองไปสู่อุตรางที่สร้างบนเรือในไกลยอดดอยสลีจอมตองอันเรือไกลยอดดอยจอมตองที่นั้นพระมหาวันเดียวเลขดูบาทมากว่าเจ็ดสัตว์ก่อนดิงไป2 ทีคือว่าพระพุทธเจ้าไปสู่ตินั้นพระยามาแห่ทางตลาดยาเธอแต่งแปลงไว้ยังตัด2 นาทีตุนอันแล้วพระพุทธเจ้าอยู่ในที่นั้นกับด้วยอรหันตเจ้าตั้ง500 ตุนก็รับเอาเข้าบิณฑบาตแห่งเจ้าเมืองทั้งหลายมีพญามหาอังกาลาจาเป็นประธานกับโดยเป็นพญาเป็นประธานนั้นแหละนาตานาที่นั้นเป็นที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายหากเกิดมาในโลกนี้จุตนได้ยืนมาอยู่รับเอาบิณฑบาตแห่งเก้าพญาโยตนพระยากกลาจากที่นั้นแล้วที่เขาบิณฑบาตนั้นแล้วก็ขึ้นมาสู่ยังยอดดอยจอมตองแล้วก็หลีกดูยังที่สันเขาที่สร้างหุ่นวันตุกด้วยเดือแก่งยอดดอยจอมตองอันตุนลงแม่ว่าที่นั้นแล้วก็แปลงยายืนอยู่กว่าตีไก่ประงานว่า37 ไม้สาวมาสั่งเข้าในกาณที่นั้นมาแล้วกับตังอาระหันตาเจ้าตัง500 ตุนและนาคาณที่นั้นเป็นที่สั่งเข้าแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านเกิดมาในโลกนี้อยู่ทนดีจะแลนากันแล้วยังกิจจาอันสั่งเข้าแล้วพระพุทธเจ้าก็เนื้อรัศธรรมเทศนาแก่เจ้าเป็นผู้สังฆาทั้งหลายด้วยในยามบาลีว่าอัปปมาตาโนตาภิกขเวดังนี้ในกาลเมื่อนานประญามหาอังกาลาจากับวิสินานามะเจ้าบ้านเจ้าเมืองทั้งหลายก็ฟังยังรัศธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าเพื่อนยินดีมากนับแต่แล้วก็ราชนาว่าดังนี้เล่นในการลานี้ไปวันแรกผู้พาตามหลายขอพระพุทธเจ้าปัญหาสังกังอาคุณนาแก่ผู้พาตามหลายแด่เติมในการลาวันนั้นพระพุทธเจ้าก็สันเทศไปสู่งานการกับด้วยอรหันตเจ้าตั้ง500 ตุนไปก็ได้ไปลงอยู่ยอดดอยอังกาสักกาลาและนาพระพุทธเจ้าก็แผ่นาปเตนาเตตอกนาเนนิตูยังปุ่มเมืองมาแม้อังกาลตานครกำด้วยเจ้าภิกขุสังฆะทั้งหลายก็จำเลยซึ่งอรหันตเจ้าตั้ง500 ตุนว่าดังนี้ทุกกาลาท่านภิกขุทั้งหลายจันนาโพธิติสุภาษิตชื่นใจบานด้วยของผู้ของวานของเกี้ยวของกินทั้งหลายเห็นปัญญาสัจจังลายมากนักและแน่ในงานแน่การตั้งการนำจับแม่ไปแน่ยังสุภาษิตจำแรงแน่ไว้เนี่ยอุ่นละลายปอดใจแก่โพตั้งหลายหนึ่งจะแรงแน่อุ่นตั้งหลายปุ่มใดมีใจปากหยาบยาตาลุมมากนักอันอยู่ในดานาที่นี้บ่หอนจักจำเนินแต่พระพุทธไว้ป่าประคำแห่งเขาและแน่บุญทั้งหลายผู้ใดอยู่ในแต่แน่ที่นี้เขตบ้านเมืองที่ดีประกอบไปด้วยศีล58และประกอบไปด้วยกุศลธรรมวันนี้มีนักอ่านบุญทั้งหลายผู้นั้นก็ย่อมมีความบุญที่จำเนินมากนักแต่จริงและแน่อันนี้ก็เป็นจารีตประเวณีแห่งบ้านแห่งเมืองมาแห่งอังกาลานครที่ดีมาและนาพระพุทธเจ้ากล่าวตามนั้นแล้วก็เสน
ตุไปกระสูงวัดตาจากกะดาบอนทับด้วยละพันตาเจ้าตั้งแห่ร้อยตุนบาวันนอนแหลงนาเทวดาทั้งหลายงานอยู่รักษายังยอดดอยงามกาสักกาลาที่นั้นได้ยินคำพันพระพุทธเจ้าบอกกล่าวว่าจันทร์โพธินีแห่ไปยังอุนตลายบ่ได้เทวดาจิงรีบมาบอกแก่บุญทั้งหลายอันอยู่ในละแวกเอติดอยที่นั้นว่าดังนี้ดูกราเจ้าบ้านเจ้าเมืองทั้งหลายเอ่ยพระพุทธเจ้าโพธรรมเจ้าแห่งเรานี้ยันจากกับด้วยสาวกแห่งตนว่าบ้านเมืองเราที่นี้ก็จะอยู่สุขสิ่งสำลักเจยบานเมื่อนักแน่แห่พยาบุญทั้งหลายบ่ได้มีจะแลนาในกาลเมื่อนำบุญทั้งหลายภูมิที่อยู่ไกลละแวกดินดอยที่นั้นสิ่งใส่เจอจันทร์โพธินันพันแหล่งแห่มาถึงกาลวันนี้จะแหล่งนาในกาลเมื่อเจ้าเมืองทั้งหลายมีพยามาแห่งอังคลาจะเป็นประธานก็มีความจุกชื่นยินดีมานับแล้วพวกเอากันเล่นดูที่ย้อนดอยจอมตอกที่นั่นมีสลีดูงามมากนักแต่ลูกเรืองลายมีรัศมีเตจาแห่งพระพุทธเจ้าอรหันตเจ้าตั้งแห่น้อยตนเขาจึงได้ใส่ชื่อว่าหน่วยงานนั้นชื่อว่าแลกแต่นี้ไปมันแน่เราตั้งหลายจุดเรียกว่าหน่วยงานนี้ชื่อว่าสลีจอมตองคือว่าแลกแต่นี้ไปมันแน่หน่วยงานนั้นชื่อว่าสลีจอมตองกาลปันดึงกาลปันสีจะแลแนวันนั้นปัญญามาแห่งอังคาลาจาจิตแบกยังสลาไว้ที่สามแห่งคือวันยอดดอยสลีจอมตองดังที่พระพุทธเจ้ามายืนอยู่วันที่นั้นที่หนึ่งที่พระพุทธเจ้ารับเอาเขาบินที่บ้านนั้นที่หนึ่งที่งานพระพุทธเจ้าสั่งเขามันที่หนึ่งเป็นสามแห่งเป็นตุนนาเต้งอาแมงกาลามาไปมันแห่ปัญญามาแห่งังกาลาจาจริงบางคำบอกว่าน้อยแห่งตุนปุนแห่สิบขาปุนเดินแต่งแปลงยังพักตาศาลาแต่งไว้ยังเข้าแนมปูจันแห่แห่แห่คือตั้งบ้านอยู่รักษาพิจารณาดูเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาในนาที่นี้แหละนะลำดับแต่กาลานิไปเมื่อนาดังอันใดชื่อว่าปัตตกาลคามตั้งบูงานกาวบันนาพ่อผู้ว่ามาถึงกาลวันนี้จะแลแน่ถึงกาลอย่างนี้เป็นต้นแต่กาลนี้ไปพระพุทธเจ้าผลิตอยู่งานการนั้นควรแล้วคือก็มาสู่ยังยอดดอยสลีจอมตองที่ได้มาสู่ยังยอดดอยสลีจอมตองดีตามสมมาลนาบูหาตามบูหาว่าบ้านพวกหัวบัวนาดังอันถึงกาลปฏิมาเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าได้ดูอาการนั้นควรแล้วก็เอามาสู่ยังยอดดอยสลีจอมตองเพื่อมาสั่งการให้คุณนาแก่ฟังงานสักทั้งหลายมีปัญญามาแห่งอังคาลาจาบินบาดาลในกาลอันควรบอกอาใจจะแลนาลาข้าพระพุทธเจ้าเสด็จเดินมาแจกเทสันติในจุนปุติปังคาของงาน
ด้วยปากกายางบาดแล้วก็มาถึงยังยอดดอยสลีจอมตองที่นันลาคาบออกมาแต่เมืองสาวัตถีลาคาบออกมาแต่เมืองลายากาต่างกอนลาคาบออกมาแต่เมืองลุงซาลาคาบก็มาจากเมืองลุงสาวัตถีมาลอดมาถึงยังยอดดอยสลีจอมตองที่นี่ก็มีในกาลวันนั้นแหละนะกาลมานากันดังจะยังมองอาการกาลมานาการแห่งพระพุทธเจ้าก็สาธิตไปเต้านี้ก่อนแหละนะที่นี่เราจักอยากทำโดยเมืองดิบานแห่งพระพุทธเจ้าเราถ้าพันละปัตตาตั้งไว้ในยอดดอยสลีจอมตองที่ดีดูกาลาสัพปุริสัตทั้งหลายในกาลมันเมืองพระพุทธเจ้ามาพูดปัญญานังกัลดาในกาลเมื่อปัญญามาแห่งอังกัลจาที่คุณพระพุทธเจ้ามาเพื่อคือเอาบินนิบาตมาสักการะบูชาวิเศษทั้งหลายต่างๆแล้วยินดีมากนักยิ่งแปลงยังเจติญะลำหนึ่งกันแล้วด้วยคำว่าดับปัตตางันประจิตด้วยแก้วเจ็ดประการแล้วจิตตั้งไว้ยังปูดแก้วอินทร์ดินดวงหนึ่งอันควรการในแสนคำในยอดเจติยคำมันดำกันในยอดดอยสลีจอมตองนั้นแล้วก็งานที่ทานว่าดังนี้ในเมื่อพระพุทธเจ้าทั้งหลายในเมื่อพระพุทธเจ้าที่ปางไปแล้วตักกินาโมลีธาตุจงว่ากำวางแห่งพระพุทธเจ้าก็จุงมาตั้งอยู่ในกุฏแก้วอินทร์เองนั้นตั้งใหญ่ยอดดอยจีติยะคำนี้แต่เตือวังอันแล้วพระญาก็สักการะบูชาในจิตติยคำด้วยเครื่องสักการะบูชาแล้วก็แบ่งยังลงลังนึกไปแล้วในที่สะอุดวันออกแห่งจิตติยคำนั้นแล้วตั้งยังก็ควรหาสิขัดบุญบังคับว่าต้านต่างลายจงรักษายังจิตติยคำตนนี้หลังนี้เงื่อนดีจุงบูชาโดยปฏิดอกไม้ต้นไม้ลาตาจุวันแต่งเดินเมื่อใดพระพุทธเจ้าเสด็จมาในฐานะที่นี้ดังอันตั้งทั้งหลายจุงแต่งแปลงยังเข้าน้ำปูจะแนงต่างๆแล้วคือแก่ภิกขุสังฆาทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานแต่ตือพระญามาแห่งอังคลาจารเจ้าตรงนั้นแล้วก็มีจาตุรงค์การศีนาต่างหลายเป็นบริวารก็เมื่อสุบานแห่งตนก็อยู่เสวยลาจสัมปันนีเหมือนพระพังดังจักรวรรดิลาจาตั้งอยู่นั่นละเพียงแต่โยมแห่งตนก็ได้ไปเกิดในสวรรค์เทวโลกก็มีวันนั้นแหละนะในกาลเมื่อพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วในเมืองปุสีนาลาวันนั้นโตนะพามปันธาแห่งพระพุทธเจ้า16เมืองดังอันตักกินาโพลีธาตุก็ตกอยู่ในส่วนธาตุแห่งเมืองปุสีนาลายวันนั้นแหละนะเมื่อนั้นพระมาแห่งกันสัมมาทิเจ้าเป็นประธานในฐานะที่นั้นจริงแก้วกับเจ้าเมืองปุสีนาลายว่าดังนี้ดูกาลาตั้งทั้งหลายส่วนวัดตักกินาโมลีธาตุแห่งพระพุทธเจ้าแห่งเรานี้ก็ตกอยู่ในส่วนธาตุแห่งท่านทั้งหลายยังมีในกาลครั้งหนึ่งวันนั้นพระพุทธเจ้าแห่งเราก็ไปรับเขาบิณฑบาตแห่งพระญาตนหนึ่งชื่อว่ามาแห่งอังคลาจาอันอยู่ในเมือง
อันหนึ่งจึงว่าอังกาลกะวันนั้นพระพุทธเจ้ากล่าวว่าดังนี้อันวันยอดดอยสลีจอมตองที่นั้นเป็นที่ตั้งแห่งตักกินาโมเลธาตุแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายอันเกิดมาในโลกนี้จุตนดีนีส่วนพระตักกินาโมเลธาตุแห่งพระพุทธเจ้าปัจจนาตั้งอยู่ในดอยสลีจอมตองดีนีว่าอันแลนาวันนั้นพระเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าก็เมื่อสู่เวรุวันแดงอลามวันนั้นแหละนะในเมื่อพระเจ้ามาแห่งอังกาลัญญาได้ยินคำสอนแห่งพระพุทธเจ้าก็ยินดีมากนักกว่าสร้างแปลงยังจีที่ยักษ์คำลังนึ่งอันสูงได้18 ศอกไว้ในยอดดอยท่านที่นั่นที่ดังอ่านสั้นตั้งหลายจุงเอาตักกินาโมลีธาตุแห่งพระพุทธเจ้ามาคือแก่เราแต่เดินในกาลเมื่อนั้นเจ้าเมืองกุสินาลายตั้งหลายกล่าวว่าเจ้าผู้จุงเอาไปเตว่าอันก็คือตักกินาโมลีธาตุแก่พระมหากัสสปะถึงเจ้ามาแล้วเมื่อแห่งกันสัมปะติเจ้าบังเอาธาตุแห่งพระพุทธเจ้าตั้งไว้ในป่าคือไหวแดงสะพกเมืองมาแห่งอังกาลตะตะกอนแล้วราชแนวดังนี้หาพองค์พระสืบล้ำเลิศมากนักหนาจุงสันนิมันตั้งอยู่ในเจดีย์ยักษ์ธรรมมันตั้งอยู่ในยอดดอยสลีจอมตองอันอยู่ตั้งอยู่ในภูมิเมืองอังกาลนครโดยกำลังงานที่ดันแห่งพระพุทธเจ้าแต่เกิดในกาลเมื่อนั้นส่วนวัตกินาโมลีธาตุแห่งพระพุทธเจ้าก็เสด็จขึ้นสู่อากาศดังเงาโดยงานนุภาวางานที่ตามแห่งพระพุทธเจ้าแล้วก็เป่งออกอย่างรัศมีงานชาวบัวที่สุดดังบันดาลาอาจารย์นั้นติเป็นงานบัวละมวลงานขึ้นมาสู่อากาศเมื่อเสด็จสุธิการตัวที่สร้างตั้งมวลก็ด้วยอาการกระทำยังปฏิภาลิญญาอาจาริญญามากนักแล้วก็ตั้งอยู่ในโกแก้วอินทานินนั้นตั้งไว้ในยอดดอยจีติยักษ์คำในยอดดอยสลีจอมตองมันอยู่ในภูเมืองมาแห่งอังกาลดานครวันนั้นแหละนะแผ่นดินก็มาไหววันก่อนมานักแด่พร้อมกาละอันมาตั้งอยู่ดังพระมหาสาลีลิกธาตุเจ้าห้าฝนดันเป็นที่ก็ตกลงในตั้งกลางวันเลยสักต่างหลายมาแต่ดอนตุกต้องตุกใบปูจาบมหาสาลีลิกธาตุเจ้าก็มีวันนั้นแหละตัวลิญญาตุนีที่ตั้งลายก็ล้อมกว่าจำในงานการกางเงามีข้าตั้งลายงานเกิดมาแล้วก็ลงมามากนักแล้วลมมันอ่อนก็ปัดกันหักมาแรงงานน้องสายบางพมาแม่พาเมืองเรืองรอนจูกำจูบายเทพพยาดาต่างลายก็สาธุการมานักแล้วรักษามีพระพุทธเจ้าองค์พระสื่อข่าวเบาบัวเลสูนปราดุจจันทร์ลักษมีพระจันทร์นำพระสื่อก็ปรากฏ
ในอากาศทวนติสาทั้งวันก็มีวันนั้นแหละนะดูกาลังสัพพุริสันทั้งหลายแต่แรกแต่กาลังนิพพานไปแล้วแห่งพระพุทธเจ้าได้218 ปีเท้าปัญญาจนนึ่งมีปัญญาสลีอสุตัมมิกาลาจาตุนปินปะตามตัมมิกาลาจาอาจยังสักลาจุงปูริตังวันจักมาปินปะทานก็เข้ามาสู่ยังยอดดอยเจดีย์ยักษ์คำสลีจอมตองด้วยงานนุภาวาแห่งพระยาอินทานั้นแหละนะเทพยังอาทั้งหลายด้วยงานนุภาวาแห่งงานละหันตาเจ้าทั้งหลายก็มีงานแหละนะพระยาอินและวิสุกัมเทวบุตรปัญญานาคอลหันตาเท้าปัญญาทั้งหลายมากนักนาพร้อมกันเป็นยังกูแห่ในพื้นดอยสลีจอมตองอันแล้วนะท่านเป็นที่มาจอดมาย่ำแห่งพระพุทธเจ้าอันเกิดมาในโลกนี้เงอเป็นอยู่บางกักอันแล้วด้วยคำตั้งมวลเลิกนักแลอุบังกักอันนั้นใหญ่ประมาณนั้นเป็นที่ตั้งกันนะปุติแห่งพระพุทธเจ้าแห่งเราในป่าจีตะวันนะอลังนั้นแล้วก็คือวิสุกัมเทวบุตรเตลังมิสัตุกังอันหนึ่งอันสูงสันดานเป็นดังเขาสิเนรุลาปัปปันแต่อันสูงได้6 ศอกตั้งไว้ในตั้งกลางกูแห่คำนั้นแล้วเต้าพญาทั้งหลายและอรหันตาเจ้าทั้งหลายจิตแบ่งยังพุทธลูกทั้งหลายงานด้วยแล้วด้วยเงินและด้วยคำด้วยตองทั้งหลายต่างๆนานาตามใจมักแห่งบุญแล้วก็ตั้งแวดล้อมสนุกฟังมันเป็นพักยืนเจ้า2 ตนแล้วด้วยตองทิพย์ตนหนึ่งรับในแสนตองตนหนึ่งตั้งไว้บนเนืองหอยแนมเมืองบนเนืองตนหนึ่งตั้งไว้บนใต้หอยแนมเมืองบนใต้ดูพนังเจ้า2 ตนนั้นแล้วด้วยคำและด้วยตองแดงนับในแสนคำตนหนึ่งตั้งไว้บนวันออกหอยแนมเมืองบนวันออกตนหนึ่งตั้งไว้บนวันโต๊ะหอยแนมเมื่ออุ่นวันโตทั้งนางเจ้าปัญญานาคลาจาต่างหลายต่างตุนต่างบุญหนึ่งแบ่งตุลิญญาตุนที่เป็นตุนวางของบ้านปีวัดแววจำมอนจ่อน้อยตุ้มใจตั้งสั่งบันดาลาตั้งจ่อน้อยและตุ้มใจพร้อมจูงานย้อมด้วยคำตั้งมวลมีเครื่องปัดดังปัดดามีอยู่ประการต่างไว้ตั้งสีดานแห่งสตุกรรมมันนั้นเต้าปัญญาทั้งหลายคือหลอกยังลูกตนนั้นต่างลายงานแล้วโดยแลนตุกตุลิงยาจนที่เทียบนางคับนางฟอนและบุตรต่างหลายถูกรักษาอยู่คนพรท่านยอมด้วยเงินและด้วยตองต่างๆแล้วก็หลอกยังลูกยับแล้วตนนึกมีมือถือสลีกันใจ8 คนคือยักษ์ผูกนำอยู่เฝ้าสีแจงสีดาน4 คนรักษาปากประตูมังกักอันนั้นวันนั้นปัญญาสุกัดอเมกาลาจาจิเขาขับอุแก้ววัชิลาเป็นแล้วกลวยนำคำกาด้วยอันก้านับในน้ำปันหนึ่งและนามาตั้งไว้เหนืออาสนาคำแล้วเทปดาปัญญานาเต้าปัญญาอรหันตาเจ้าตั้งหลายและเจ้าสมณพราหมณ์ตั้งหลายกันว่าใดวันนักขัตฤกษ์อันเป็นใจยามังกลาแล้วก็สลองพระอุคำไตว่าเปิดพระเนตรแล้วก็จะลองสุวรรณสาธุปุญญาสักการะพระมังสาลีลิกาตาแห่งพระพุทธเจ้าเป็นบุญมังโอสโลอุดมมากนักหนาได้7 วันแล้วก็งานที่ฐานนึกทานจอมว่าคำว่าแห่งพระพุทธเจ้าอันใหญ่เต้าขัดอยู่มากกันตาน
ลูกภายในลูกหน่อยประการหนึ่งเตาวันลูกผู้วันเด็กประการหนึ่งเตาวันกะหาปัญญาเป็นตูคือวันต้องน้ำคำมันนับในตามสี่กันนำพระมังแอสาลีลิกาตาเจ้าเสด็จเข้าสู่ยังที่อยู่กับผู้แก้ววัชิลาแล้วอานิทานาถูกดังนี้กำความมีพระมารตาว่าเขาสั่งพักเป็นซ้ำแจงมีสีดำติดหน่อยนึงนันเต้าเม็ดพันประกาศลางติดปูจาเจ้ากูอยู่รักษามาอยู่ในโกดแก้ววันจิลาแล้วก็งานนิทานขาดเจ้าตั้งเจ็ดพระองค์เข้าอยู่ในข้าผู้แก้ววัชิลาแล้วก็งานที่ฐานข้าผู้แก้ววัชิลาพวงนั้นเดินเข้าสู่ในสัตว์กรรมนั้นแล้วดาววิญญาณเทพยาดาววยานาพลังอันตาเจ้าทั้งหลายพร้อมกันนิมนต์พระมหาสาลีลิกาธาตุประดับนี้ว่าการแห่งพระมหาสาลีลิกาธาตุเจ้าพระพุทธเจ้าเมื่อยังพอละมานวันนั้นก็แผ่งานที่ฐานเจ้ากูไว้ในดานาตินีในอนาคตการนั้นยักมาไปนานีแม้ว่าคุณและเทพยดานาผู้ใดผู้หนึ่งจะเอาเจ้าโกไปในดานาติใดติหนึ่งดังอันบุคคาทั้งหลายก็ขอพระมหาสาลีลิกาธาตุเจ้าอย่าได้ไปในดานาตินั้นแต่เตือนกันว่าไปแล้วก็หยุดกลับขึ้นมาอยู่ในดานาตินี้กาลาพันบัวลำวันแห่งพุทธศาสนาดังอันถ้าฟังพระวาจาเป็นที่ไว้นกสักการะบูชาแท้จริงแลนะเป็นที่ไว้และบูชาแห่งคนและเทวดาพญานาคสีนาอัปปาสัมมนาพรามทั้งหลายแด่ตือส่วนว่าปัญญาสุขธรรมวิกาลังยาของงานที่ทางตรงนี้แล้วว่าข้าแต่พระมหาสาลีลิกาธาตุเจ้าในงานนาคตการนั้นจะมาไปนาเท้าปัญญาตุนใดมีบุญสุปานมาก็ตั้งสักการะบูชายังพระมหาสาลีลิกาธาตุเจ้าในหน่วยสาลีจอมตองที่นี้ดับอันจุคือเท้าปัญญาตุนนั้นมีเตชะอนุภาวาสามือดังคาตนชื่อว่ามาสุกาดัมมิกาลาจานีแด่ตือตาแด่พระมหาสาลีลิกาธาตุเจ้าในการนั้นเมื่อเต้าปัญญาตนอยู่สวยลาจะสัมปติในเมืองที่นี้มีผู้สมบัติเสมอดังคาชื่อว่าสุกาดัมมิกาลาจานีดังนี้ก็ดีเจ้าสัมมานาพรามทั้งหลายมีสุปฏิปันโนในพุทธศาสนาดีมีในกาลเมื่อใดดังอันตุสาขอนิมนต์พระมหาสาลีลิกาธาตุเจ้าแสดงนอกจากสนุกรรมมันนี้แล้วแสดงยังเอติลิติงานุภาวะแก่บุญและเทวดาสัมปนาพรามทั้งหลายเป็นนัจจาริญญาในพุทธศาสนาอันมากกว่าในศาสนาพระพุทธเจ้าลุ่งเรืองต่อเต้าแห่ปันพระวาสานี้แด่เกิดในการลาวันใดเท้าปัญญาตุนใดอยู่สวยลาจะสัมปติในเมืองที่นี้ประกอบไปโดยสุปฏิปันนาดังอันบอกประกอบไปด้วยกุศลแก้วทั้งสามประการเต้าประกอบไปด้วยงานกุศลกรรมการยับยั้งการลุนในสันตลางแห่งปุตตังหลายมีดังอันตุคาขอพระมหาสาลีลิกาธาตุเจ้าจงอยู่ในสาธุกรรมแห่งตุคาอย่าได้ออกมาแต่เตือนตุคา
เดชพระมหาสาลีลิกาข้าเจ้าอย่าได้สำแดงแก่ผู้ใดผู้หนึ่งแด่เตือข้าแห่งพระมหาสาลีลิกาข้าเจ้าแม่นว่าศาสนาพระโคตมะเจ้าแห่งเราตั้งอยู่ตลาดต่อเตางาบังพระวาสาบัวละมวลแล้วถ้าพระพุทธเจ้าไปลองกันเป็นแปดแต่งหนึ่งแต่งเดียวกันนิพพานไปกว่าดีสุวรรณสัพพุพังและเครื่องกิยาบูชาทั้งหลายมวลผู้นี้ทั้งวันกว่าดีกว่าอย่าได้เงินสิบหายแต่กลับไปสักได้สักอันแด่เธอสุวรรณสัพพุวันนี้จุงตั้งอยู่ทลาดหนึ่งกาลากันเกิดมาแห่งพระพุทธเจ้าในโลกนี้แห่งอริยเมตไตรโพธิสัตว์เจ้าแด่เธอจงเมื่ออริยเมตไตรเจ้ายกยังสัตว์ผู้วันนี้แห่งถูกทางออกสำแดงแก่คนทั้งหลายสัตว์โลกทั้งหลายเมื่อได้กระทำสักการะบูชานานพระมารวันใน7 วันเสมอดังเมื่อพระพุทธเจ้ายังทรมานยกมายังทรมานยกยังเจติยาสุวัฏนาเจติยาพระพุทธเจ้ากัสสปะออกสำแดงแก่บุญและเทพยดาทั้งหลายเพื่อได้กระทำสักการะบูชานานพระมารวันใน7 วันแด่เธอแม้นว่าคนและเทวดาทั้งหลายดาวพญานาคพูดทั้งหลายผูกพันกันนับพระราศีที่พญาทรผู้ใดผู้หนึ่งจะเอาเจ้าผู้ไปในฐานะที่ใดผู้ใดจะมารีบมาแม้ไปเสียดังพันจุงอย่างใดกระทำใดแด่เธอกันว่าสุกัดมิกลาจาติทางเท่านี้แล้วเทพยดานาพวกอรหันตเจ้าต่างหลายต่างภูมิต่างภูมิต่างตุนก็เอาก็ไปเอาหิมปานในเอาหินในเอาไปเอาหินในป่าหิมปานและมางาสมุทรบุญมันดังแวดล้อมยังสุวรรณสาธุธรรมในยอดดอยสลีจอมตองที่นี้ใน7 จันทร์เพื่อผู้รักษาบ่มือสัตว์ทั้งหลายกระทำมูลทั้งหลายเบียดเบียนกระทำลายนั่นแล้วยังก็สมาคมพร้อมเปลี่ยนกันแล้วพอบังคับมือเทพยดาทั้งสองตนและพญานาคทั้งสองตนดังพระพุทธเจ้าเมื่อยังทรมานก็มืออนุญาตคือเขาอยู่รักษาเป็นประธานในบุญวันออกแล้ววันเย็นยากับโดยเรียกเขาเทพยาคือเทพบุตรเอาเทวบุตรทั้ง3 ตนแดมเล่าตนหนึ่งชื่อว่ารักกิโตตนหนึ่งชื่อว่ากามปะโลตนหนึ่งชื่อว่าใจยะภูโมเทวบุตรทั้ง3 ตนนี้มีเทติกานุปาวันยาสาบาลิบันทั้งหลายมากนักหนาแล้วลำเทวบุตรทั้ง3 ตนนี้เทวบุตรตนหนึ่งชื่อว่าสุรกิโตเมื่ออยู่รักษายังติสาหุนไตงานาเทวบุตรตนหนึ่งชื่อว่ากามปะโลเธออยู่รักษาที่สาหุนวันโตภานาเทวบุตรตนชื่อว่าใจยะภูโมเธออยู่รักษายังติสาหุนเนือแห่งสุวรรณสัพพุธรรมนีคือโอกาสคำสอนว่าดังนี้ดูกาลาเจ้าตั้งทั้งหลายจุกสัมมังกาสมโภธามานาพร้อมเพียงกันจะได้วิวาทกิจอย่างกันจงอยู่รักษาอย่างพระมหาสารีริกธาตุเจ้าแห่งเรานั่นละถึงบังก็วาสาอย่างในพระมาสังสารในอนาคตการไปนานีตั้งหลายจุงเล็งดูอย่างยุตายุติงานควรและออกควร
โดยรักการนึกว่าจุ่มดูเต้าปัญญาเสนามาฝากเจ้าบ้านเจ้าเมืองสมณะพรามทั้งหลายผู้รับออกไปโดยบุญสุปานสุปฏิปันโนดีในการละเมื่อนำเจ้าปัญญาคงอยู่เสวยราชการในบ้านในเมืองดีรับออกไปโดยบุญสุปานดีจ้าดีนานุปาวารับออกไปโดยบุญสลางันดีลูกจักคุณนาเป็นพลังดังนาอะไรเจ้ามีในเมื่อใดตั้งตั้งลายโยมกับเข้าหัวใจแห่งบรรดาสัตว์ทั้งหลายคือรู้ว่าพระมหาสารีริกธาตุเจ้ามีในการนาดีในการละเมื่อควรจะแลนาเมื่อใดเจ้าสมณะพราหมณ์ทั้งหลายพระบอกไปโดยสุปฏิปันโนดังอันต้านทั้งหลายจุงกับเอาหัวใจคุณทั้งหลายลูกเรืองในการละอันควรจะแลนาเพียว่าเจ้าสมณะพราหมณ์ทั้งหลายยังพระออกไปด้วยทุปฏิปันนะดังอันนี้ดังอันเต้าปัญญาเสนางมาจากบ้านจากเมืองทั้งหลายบอกกันตำยังพุทธสลามดังอันวันดีดังอันตั้งทั้งหลายจุงอย่าได้สำแดงยังพระมหาสารีริกธาตุคือแก่พุทธลาผู้ใดผู้นึกอย่างคือใดพาโพธในฐานะที่นี้แต่ที่ละควรแลนายกาลาเมื่อไปนาเทพยดาพยานาคผู้มันอยู่รักษาพระมหาสารีริกธาตุเจ้ากันว่าอันนาการนำประมาณรับออกไปโดยทุปฏิปันโนในพุทธศาสนาแห่งเจ้าสมณะพราหมณ์ทั้งหลายดาวปัญญาเสนานำมาเจ้าบ้านเจ้าเมืองทั้งหลายในกาลอันเมื่อใดดังงานเทพยดาทั้งหลายแลนาพุทธนั้นอยู่รักษาก็ย่อมนิมนต์พระมหาพระเจ้าเสด็จลงไปอยู่ในสุวรรณสัตถุธรรมในพื้นยอดดอยสาลีจอมทองที่นำบอกคือพระโพธิ์อันนั้นประมาณวันละ7 วันก็มี8 วันก็มีลังค่าก็คือพระโพธิ์อันนั้นประมาณว่า3 เดือนก็มีว่าคือพระโพธิ์อันประมาณว่าวัสสา2 วัสสา3 วัสสา4 วัสสา5 วัสสา6 วัสสา7 วัสสาตั้งกาลอันประมาณแห่งบุคลาปุณตั้งหลายมาตลาดถึงกาลบัดนี้แต่จริงแล้วเมื่อใดบุคลาปุณในพุทธศาสนาไปนอกศาสนาแต่พระมารบ่ได้ย่อมกลับออกไปโดยปฏิงานยามในพุทธศาสนาดังงานเทพยดานาพุทธทั้งหลายการอยู่รักษาอย่างพระมหาสารีริกธาตุเจ้าย่อมนิมนต์พระมหาสารีริกธาตุเจ้าออกมาจากสุวรรณสัตถุธรรมตั้งไว้ภายนอกเพื่อคุณและเทวดาทั้งหลายไว้งบยำสักการะบูชาในการนั้นแหละนาดังนั้นเมื่อน้ำเต้าพญาก็บังคับว่าดังนี้เราเมื่อใดดานาตินีได้เกี่ยวว่าสลีจอมตองกระยับให้เสียดังอันต้านทั้งหลายก็จุงเรียกว่าสลีจอมตองติโลกะโภลีกว่ามันแลนาในขณะนั้นเทพยดานาพุทธภูมินำไว้อยู่รักษาพระมคำสอนแห่งอรหันตาเต้าปัญญาทั้งหลายมีนักสุกาตัมมิกาลาจาปิประธานบวารสาธุดังนี้ทุกขาทั้งหลายก็จำรักษาอย่างพระมหาสารีริกธาตุเจ้าในฐานะที่ดีตามคำสอนแห่งเจ้าผู้ทั้งหลาย
ผู้มีคุณสมบัติมากนักแลดังนั้นลาเอกอายุแห่งผู้ข้าตั้งหลายเต้นจิตแหลมแล้วก็ได้โอนตั้งหลายภูมิแห่งกามแหกแม่ก็ตำมันแดงละตาเปลี่ยนเตียงอิสาลาวีในดานาตินีผู้ข้าตั้งหลายก็แหกยับอาภพต่างกรรมมันคุณตั้งหลายแหกกระทำปากมาผมตั้งหลายภูมิใดเทพยดานาคุณตั้งหลายภูมินั้นกล่าวกรรมเท่านั้นแล้วตั้งตนตั้งตนนั้นอยู่ไปรักษาในดานาที่อยู่มันเป็นที่อยู่แห่งตนนั้นแหละนาตั้งเลขแต่กาลานั้นไปวันอาเทพยดาพญาพุทธตั้งหลายนาคตั้งหลายอันอยู่รักษายังประมางาสาลีลิกะนาคเจ้าย่อมกระทำเมื่อเป็นคนตลายแก่คนทั้งหลายผู้ไปกระทำมันนาราตาเปลี่ยนกระทำหลายในฐานะที่นี้นั้นประการหนึ่งคนทั้งหลายผู้ใดบ่เชื่อบ่ใส่ในพระมหาสาลีลิกะนาคเจ้าดังนั้นเขาก็กระทำเมื่อเป็นคนทลายแก่คนทั้งหลายผู้มากันตามนั้นพลาถึงกาลาบัดนี้และนามวันนั้นเต้าปัญญาทั้งหลายมีอาสุตธรรมมีกาลยาปิดประทานต่างตนต่างคนก็ฟังยังมาดีดีผู้ฟังมันใหญ่ในดานาที่นำมานักแลในติสาตังแปลงแห่งแปลงล้อมห้อมยอดดอยสาลีจอมตองทุกคำทุกใบในใกล้พระบางวันแห่ง50 บาท100 บาท200 บาท300 บาท400 บาท500 บาทพระบางบปังวามางานิติภูมิคำมันใหญ่มีพระบางวัน101ภูมิฟุตตังกาดิติภูมิคำมันดอยงานเต้าปัญญาเจ้าบ้านเจ้าเมืองเสนางามมากกังบดีสิทธิพระข่าวนักบุญต่างหลายบอกอาจกันนั้นแน่นับได้เธอล้วนพวงมากนักแน่เต้าปัญญาต่างหลายกันว่าฟังยังดีที่ต่างหลายในฐานะที่นั้นแล้วก็งานที่ต่างมาต่างนี้ในงานแน่กัตตาการนั้นจักแม่ไปแน่เต้าปัญญาตุนใดมีบุญสมบัติเป็นธรรมมีกาลาจาภาพังกลาจุนภูปิตังมวลเสมอดังแสงสุกาตัมมีกาลาจานี้ดังอันมีดังอันจุงเรายังนิติต่างหลายงานนี้ออกลำดับไปด้วยมาดีดีกุมคำมันใหญ่ออกแล้วจุงเรายังพุทธกาลที่ออกไปเลิกศาสนาประมาณสาลีลิกราชเจ้าในยอดดอยสาลีจอมตองที่โลกะโมลีนี้แต่เกิดมานานเต้าปัญญาทั้งหลายจะเอายังดีออกแล้วว่าจุงเอาออกสร้างกาละอันลุกเรืองพาโคจุติจุตามบรรพพุทธเจ้าอาตำน้อยไว้นั้นจะแลนาจันว่าเจ้าวัญญาทั้งหลายกล่าวตั้งมวลผู้นั้นแล้วโดยดังว่ามานี้แล้วกระทำสักการะบูชานั้นไว้นกพบยามโดยอันใจมักแห่งตนต่างตนก็ไว้ยังอันบินบาวอัลลาลิกางันอยู่อุปถาปมังอาสาลีลิกราชเจ้าตั้งอินาโมลีนาเจ้าในดานาติเนต่างตนต่างคนก็เมื่อสู่บ้านสู่เมืองแห่งเขาก็มีวันนั้นแลละอันตาเจ้าทั้งหลายก็เมื่อสู่ที่อยู่แห่งเขาวันนั้นเทพยดาพญานาคทั้งหลายมีพญาอินทาอิลาจาเป็นประธานก็เมื่อสู่เทวโลกเป็นที่อยู่แห่งเขาวันนั้นและนาตำนั้นจารีแห่งพระมหาสาลีลิกาธาทักกินาโอลียังมีในดอยสาลีจอมตองที่นี่เหล่านี้
จุวาติสามาแหเดนัเป็นศิษาแห่งมาแหโมกกะเลมุติสาตินเจ้าแแฝงออกไว้ด้วยสัพเพไตรยะโดยประการดังนี้แล้วพิวัตยักษ์ยาด้วยเวทาและในยาอันฟังอยู่ประการตั้งแต่เมื่อโพธิสัตว์เจ้าได้เป็นปัญญามาแห่ตุตัสสนาจักรวัติราชามานับมันเมืองมาแห่เมืองมาแห่อังกาลดานครที่นี้เป็นแดนที่สุดแห่งเมืองพุทธาวัติราชธานีเป็นที่อยู่แห่งปัญญามหาตุตัสสนาจักรวัติลานั่นแหละนาตำนั้นจารีพิวัตยักษ์สำแดงยังอาทิตย์ไปด้วยนิเทศและสำแดงอันชื่อจำนามปัญญาติบุษษาแห่งดาวปัญญาเสนาธรรมจังบดีเศรษฐีบางดาวนักบุญเจ้าบางเจ้าเมืองเจ้าสมณะพาผู้มีบุญสมปานัญยักษ์มาช่วยกันโจตกะศาสนาผู้ลุ่งเรืองในศาสนาพระมหาสารีลิกาตาเจ้าตักกินาโอเลในน้อยสักดีจอมตองดีโลกโมเลนั้นบอกเสสโลดังอันตำนั้นพันนี้จับเดีพระมารเต้าใหญ่เต้าพังปีสัมมันตะปัสสาติกาวินัยยะปะกะลนาดีดีเจเลนาที่นี่เราจะกล่าวโดยสังเขปในยะอันยองอันแฝงก็มีโดยพระการดังกล่าวมานี้แต่จริงแล้วยิติสิริโลมาพุตตาปปติโลกะโอเลธาตุกัฏฐาสมันตาติญาณัญจายังตำนั้นจาลิตักขินาโอเลธาตุอยู่ในดอยสลีจอมตอติโลกะโอเลก็บังบมสมเลสเนอันนมยังสาธุกลังกโลมาเสสาธุสาธุสาธุต่อไปก็ขอเรียนเชิญตัวแทนเข้าถวายจะเริ่มจัตตาวาลิวะอาภุลาภริปุเรนติสาคลังเทวเมวิโตทินังเปตนังอุปกปจิจิตังปฏิตังตุมังคิปังเมวิสมิเจตุสัพเพเจนตุสังฆปาจันโตปะระโสยะถามิโชติระโสยะถาติกาตาคัมญิก็เป็นปฏิจิติวิเศษเอกประมาณมีเจ้าสมณะสังฆาหลวงพ่อท่านเจ้าคุณมาสุวรรณเมธีได้เป็นเก้าของพระพุทธหลวงพ่อท่านเจ้าคุณมาศรีสิบาจารย์พระพุทธวิจิตรที่ยานุรักษ์
บาอาจารย์พระภิกษุสามเณรเจ้าทุกดวงดวงลงบนแห่งมองไปนอกไม่มีผู้ประหลาดสัมพันธ์ทั้งเฝ้าผู้เฝ้ามีใจได้เจาธรรมเทศนาเทวะนานๆพระบรมสารีริกธาตุจักรินาโมลีข้าเจ้าสนิทยมตองติโลภโมลีในติกายพระมันดีก็บริภูมิดังรัวหลังมวลแล้วกุศลโมบุญตานทั้งหลายมุขุมดีกองลิสาภายแผ่ไปหายังอดีตเจ้าวัดตนโมไปไว้แผ่ไปหายังติเจดาการรักษาวัดสวาเทพยดารักษายังพระพระเจ้าสีหยดตองพิภูสามเณรเจ้าในผลงานที่ปลายไปคณะกรรมการวัดผู้ใหญ่วัดที่นนท์ไทยต้องภายในจากไปขอกุศลโมบุญตานนี้ไปพบยงยังไงตายจากที่อยากภาคจากที่ตู้ไม่ได้สิ้นสุดแต่ดีๆคือสปาวฟังนำมาสู่นำอยู่ถึงมือตะวันเมื่อเราเป็นปันหักต่อหน้าไม่ไกลสุพิสัยไม่ต้องความเจริญเต็มใต้ไม่สิฟ้าตัวไม่ได้นำกุศลบุญตาไปจุดจ่อต่อไปถึงตาระดับเจ้าเป็นของใหญ่ต่อไปไปแบบเสื้อแบบผ้าไปเรามาลงบูชาเป็นความทิพย์นำทิพย์สิบประการให้ร่างกายเข้าถึงตัวและจงดีกันแท้ดียินดีโยมรับจันทุสัพโรโมวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายภูภวังทิวาคณสีริสันติจังพุทธาปัจจยโยยะตาโลภมาวันติอายุวโนสุขังปะตัง สาสาสามาแล้ว
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กัมมาปุญญาอานาตาอันตนาตานันตาลาอันตาตานานันนานันตันตานันตาลาสังกายานิติวิจิกิจชาสิราปะตาปารามาชาโยจันนานาปาริโยโสตาปาเดมากัญญาลาลาลานาอันตาตานาตานันตาลาตาตานานันนานันตันตานันตาลาโสตาปาเดปาลาญาลาลาลานาอันตาตานันตานันตาตาลาสังกิตาปาเมมังกะยาลาลาลานาอันตาตานาตานันตาลาอันตาตานานันนานันตันตานันตาลาสังกิตาปาเมปัลลัญญาลาลาลานาอันตาตานาตานันตาลาอันตาตานาอันนันนานันตันตานันตาลาอานาปาเมมังกัญญาลาลาลานาอันตาตานาตานันตาลาอันตาตานานันนา
Bye.
ละกองเสียงกลองเสียงแสงกองละกองเสียงกลองเสียงแสงกองละกองเสือมาเสือกองเสียงเสียงเสือมาเสือกองเสียง เสียงดังไปพลละโอละแม่ไปพลกันละพลกันละแม่ไปพลโดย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 บังกินรวยทำดีบังกันจีโอนกาเลี้ยวฟังเลี้ยวฟังละบังเหียงหูฟังเลี้ยวฟังละบังเหียงหูละมันนาคุณปาดีจันปาดีจันปาดีจันแล้วก็จันฟังสวดเบิกวันสีโสดาปานิเดองค์พระมุนีอยู่ในปาเตตินาดียละมันนาคุณปาดียาปาดียาปาดีทางอันแล้ววังกาพุทธศาสนาได้เข้าสู่เมืองไทยเดิมทีมีพระโสดาเถระพระพุทธราเถระอรหันตานำพุทธศาสนาเข้าสู่เมืองไทยพุทธศาสนาพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้รักษาพุทธศาสนาขอให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายอยู่สุขสบายอยู่อยู่คนข
สี
นอยู่แต่ใจใจล้วนผิดบาปอะไรใจก่อนว่าเจ้าสิทานี้นอว่าเจ้าสิทานี้นอนกัดกะกรรมอดจองบอกพระกองตามนั้นแล้วว่าแต่งแก้วอันนี้นะว่าแต่งแก้วอันนี้นะเป็นของเรามันเพียงรักในรู้เสียงตามโดยอย่างนั้นการลิคงวันเสียงก้องทางว่าเป็นแต่งแก้วปัญญามันเป็นสักขีและปีญาร้องสาสูหนูอินตาพรหมหอยอยู่ลวดป้ายปางนี้ละแต่สนเดชพระบุตรีตนประเสริฐอากาวันเกิดอยู่องค์เดียวพันแผ่แลเล้วก็หันไปอยู่ไกลปิวองค์พระที่วัดเวงวอนใจแลนักในฐานะปัตตาบ่มีกันยังสักคุณาการเตือนร้องแสงรับรองเกี่ยวไปมันว่าอดทนเตือนนะว่าอดทนเตือน
เดินนาคันเดินเจยใจไก่ผู้ทรงตัวใจก็มา ปัญญิตาปัญญิตาปัจจงแผ่แล้วพระอันแผ่วปะมาลาได้ชื่อว่าสาธาเป็นครูไตรโลกนำสัตว์บางคนจากโอกาสงสาร เข้าสู่นิพพานเสียงโสดขอได้สัตตาโลกอาเนกันจิตตังสาสนาอาคันพระวาสานิวันไปเพื่อเป็นไม่ตายสองทางไปก็ยังรุ่งเรืองรัตน์ สายขอสาวเรื่องเลือดดำเอาเลือดจียงจีควรเราการรักษาศีลเมตตาภาวนาไปใจจะไปก็เตียงว่า จากปันไดรับอ่อนเวียนแก้วย้อนมาปามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆมันตัพเพบันเตวันตามิธัมมังเมโตสังฆมันตัพเพบันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆมันตัพเพวันตามิปโรอุปัจจายัญจานิเยสัพพังเมโตสังฆมันตัพเพวันเตวันตามิกัมมัฏฐานังเมโตสังฆมันตัพเพวันเตวันตามิอารัมเมวัตตสิทายังสัพพังเมโตสังฆเมวันเตวันตามิเตติยังสัพพังสัพพังอเนสุปัญจิติตาสาริรักันตุมหาโพธิตุกะปังสังกาลังสังกานะภะโตเกวะโตเกรัมภะโตเกตัมปุจิเตลังกาสาริรักันตุโยเกสัตตันตุโยวาระอันตาทันตุโยเตติยังปันทังปุติราสิเตสาเสธัมภะกันเตสัพเพสังฆาคเจติทะหังวันตามิสัพพะโส
มิปันเทสัพพังอัปปะระตังปัปปะตะเมปันเทมยาคัตตังปุญญังสามินาอัตโตโพธิสัพพังวิดาคัตตังปุญญังไมหังหาตะพังสาธุสาธุอนุโมทามิ แต่ส่วนโดยอบรมสมบูรณ์เป็นประทับที่นั่งโดยท่าเจ้าสีจอมจอมจะเสียไปแล้วขอเชิญขอเจ้ากำลังเลิศช่วยยกสัญญาณในทุกปัจจัยไทยธรรมไปเข้าถวายนะครับขอผู้แทนเข้าถวายเลิศขอตัวแทนเข้าถวายนะครับนั่งใจบุกง่ายเชิญเลยนะครับแม่ชีโยคีผู้ปฏิบัติธรรมผู้ปฏิบัติธรรมก็มาวันนั้นต้องเรียกกันใกล้ๆตอนเข้าของยัตถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคตังเอวะเทวะอิโตตินังเตตานังอุตตปฏิปิจิตังปฏิตังทุมหังอิปะเมวะสัมจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปะจันโทปนรสโสยถามณิโชติระโสยถาเทวาจันโตสัพพะโรโควินาศตุมาเตปวัตวันโยสุขิติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจจังพุทธังยิโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังรัตนตยานุภาเวนรัตนาตยเตจะสาธุปัพพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายานาสันตุอาเสสะโตชัยสิทธิกันังลาภังโสนภาพยังสุภา
สัตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคังลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสทาสุติภวันตุเตภวตุสัพพลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสทาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคังลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทาสุติภวันตุเต สาธุสาธุสาธุอิตังกานากัมมังนิพพานาปัญจโยโหตุโนนิจังอิตังศีลานิพพานาปัญจโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนานิพพานาปัญจโยโหตุโนนิจังยังกินจิกุสาลังกันตัมปังกัมมังสัมเปหิกาเตหิกาตังปุญญังโนกันตุสุนันตุปุนโตเยเทวาสามิงธาเนอาทิกาตาทิกายุกาสาตาหุนตุสัมปาสันตานังอันตานังปาวิหารันตุมาตาปิตาสุขีตาหุนตุดุกาปามุจันตุสัมเพยติกาสุขีตาหุนตุปามุจันตุสัมเพยติกาสุขีตาหุนตุดุกาปามุจันตุสัมเพปิสาสัมเพยตาเปตาสุขีตาหุนตุดุกาปามุจันตุสัมเพนักขันตาสุขีตาหุนตุดุกาปามุจันตุสัมเพเทวาหุนตุดุกาปามุจันตุสัมเพอาจาริยุปัญจยสุขีตาหุนตุดุกาปามุจันตุสัมปาสัมปันตินังสามินจันตุโววันตามิปุตังโตสังฆามาธาเมปันเตวันธามิธรรมังสัมปันเมโตสังฆามาธาเมปันเตวันธามิสังฆังสัมปันเมธรรมธาเมปันเตวันธามิปุรุปัญจาจาริเยสัมปันเมโตสังฆามาธาเมปันเตวันธามิกัมมันตานังโตสังฆามาธาเมปันเตวันธามิอาราเมปันดาสิมายังสัมปันเมโตสังฆามาธาเมปันเตวันธามิเจติยังสัมปังเนสุปฏิติตาสาวิราตาตุมหาโพธิปุตตารูปังสังกาลังสัทธานาคาโลเกเทวาโลเกโลเกชัมพูจิเปลังกาทิเปสาวิราตาตุโยเกสาตาตุโยอันตาธาตุโยเจติยังกันตาตุติงจาตุราสิติสาหาเสลมังกันเตสัมเปสัมปังติยังอาวันทามิสัมมาโสรองกันพี่น้องท่านผู้ทำจุลีท่านนาที่ทำเด็กก็คุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีดอกเตอร์เจ้าอาวาสวัดคณะเจ้าสิจอมตองรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วันตาน้อยพร้อมเพียงกันวันตามีพันเตสัมปังปาราทังธรรมตาเมปันเตมยากาตังปุญญังสามินานุโมจิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังกาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิ จัตตาโลธรรมาวัฏันติอา
พิธีอบรมสมโภชองค์พระที่นั่งบริณานค่ำคืนนี้ก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันพรุ่งนี้วันนี้ละตีสี่มันเลยเที่ยงคืนแล้วตีสี่แล้วพวกเจอกันใหม่วันนี้ตีสี่